ข้อที่ห้าเมื่อสุขภาพดีทุกอย่างมันก็ดีแต่เรื่องเหล่านั้นที่กล่าวไปเมื่อถึงเวลาอันยังก็ไม่สามารถที่จะไปป้องกันมันได้เจ้านายใหญ่โตอยู่อย่างระโหฐานมีบริวารมีเงินทองปัจจัยนักขนาดไหนก็ไม่สามารถแลกซื้อเอาชีวิตไปได้เหมือนอันเครนตกทับรถไฟเนาะเคยถึง30 คน30 ท่านก็จากกันไปถ้าจะถือเป็นเรื่องธรรมดาก็เรื่องธรรมดาถือเป็นเรื่องประมาทก็เรื่องประมาทถือเป็นอุบัติเหตุก็อุบัติเหตุถูกหมดแต่ถ้ามาคิดว่าทุกคนอยากเป็นอย่างนั้นก็ใครไม่อยากเป็นใครไม่อยากเจ็บใครไม่อยากตายคนทั้งหลายก็ไม่อยากให้คนเจ็บตายเช่นเดียวกันแต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เอาเข้าถนนสุดทำละเนี่ยไฟไหม้ที่นั่นที่นี่สงครามก็เย็นไปน้ำท่วมก็เย็นไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างที่ทุกคนคาดไม่ถึงพบหน้ากันเมื่อตอนนั่งกี่เข้าโต๊ะเดียวกันอยู่ตกแมลงมาโทรมาบอกคนนั้นชื่อนั้นตายแล้วเนอะหัวใจเฉียบพลันเนี่ยหมอพิสูจน์ก็ต้องบอกอย่างเงี้ยเพราะมีอาการอย่างโรคฉะนั้นญาติโยมอย่าได้ประมาทเป็นเด็ดขาดอย่าได้ประมาทนะแต่ว่านี่ถึงปัจจุบันนี่ก็24 ชั่วโมงโยมก็บุญนักผู้เจ้าก็มีบุญหลายผ่านกันมานะโยมเนอะจะไปลืมทานเด้อรักษาศีลมันฟังเทศน์ฟังธรรมเจริญเมตตาภาวนาไปมันไหว้พระสวดมนต์ท่านทั้งหลายมันไหว้พระสวดมนต์ปูนแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละมันถึงมาหายไปไหนแต่มาต้องไปตั้งจิตตั้งใจอย่างไหนเกิดมันผิดพลาดจะลำบากในด้านจิตใจของโยมที่อาตมาภาพนำโยมกล่าวนั้นโดยจิตอันบริสุทธิ์แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ในชีวิต24 ชั่วโมงเอารอดมาได้นับว่าเอามีบุญมีกรรมโชคดีแต่ว่านี่ว่าฉันเข้าต้นว่าฉันเป็นฉันยังก็ตึงไปไหนก็อยู่วัดอยู่ว่าวันยังคำนะนั่งบันทึกเสียงธรรมะดังเทศน์ทำอ่านหนังสือเที่ยวไปเที่ยวมาพ่องจนพักผ่อนแล้วมาถึงปัจจุบันอย่าไปลืมเนอะวันที่22เป็นเข้ากรรมที่ปัจจาเทศบาลหนองเกียวเป็นปัจจาของวัดศรัทธาสลีสุพรรณกับบ้านบวกเนาะเกินวันที่22ตุลุงจะไปปะบรรดาพ่อออกไม่ออกญาติโยมเต้าแก่ลุงกำใจยิงเนอะสัก2 ทุ่มหรือ8 โมงเป็นจะเข้ากรรมวันที่21เป็นจะไปออกวันที่24คืนที่23เป็นจะมีแห่ต้นพระป่ากันเป็นจะร่วมบุญร่วมกุศลเขามานึกถึงว่าเขาเจ้าพุทธเรื่องศรัทธาในบุญเนี่ยเพิ่นถึงบัดละเพิ่นถึงบัดทิ้งเพิ่นถึงทำบุญเพิ่นถึงหือทานเพราะทุกคนก็ถือว่าการหือนั้นมันมีความสุขถึงผู้รับถึงผู้ให้และมีผลทั้งชาตินี้และชาติหน้าฉะนั้นเอาจึงหือทานกันการรักษาศีลนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีทำให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขญาติโยมดังที่ธรรมภาพ
ได้นำเอานิสงส์อาการรักษาศีลมามาจาญาติโยมท่านทั้งหลายได้รับฟังกันศีลนี้โยมทั้งหลายเมื่อเขาจะตายก็มีสติดีอันนี้มันเป็นอานิสงส์เฉพาะตัวถ้าทุกคนมีศีลเนี่ยมันจะมีสติเพราะมันจิตมันไม่ได้ทำบาปไม่ได้ทำกรรมความชั่วมีแต่คุณงามความดีจิตใจมันสดใสสะอาดใจมันก็เลยบักกระวนกระวายบักเกิดกรรมนิมิตอันร้ายปรากฏดังที่เคยยกตัวอย่างญาติโยมฟังเดี๋ยวนี้การอยู่ในสังคมมันก็ได้รับอานิสงส์ประเทศใดเมืองใดหมู่บ้านใดตำบลใดประชาชนพลเมืองทั้งหลายถ้ามีศีลมีธรรมอยู่ในจิตในใจก็จะเกิดความสมัครสมานสามัคคีเกิดความกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบ้านใดบ่มีศีลมีธรรมก็แตกแยกกันกูว่ามึงว่ากูทำร้ายมึงทำร้ายกูอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันเป็นคนเห็นแก่ตัวบ่มีเมตตาธรรมบ่มีกรุณาธรรมบ่สงสารไผญาติโยมงานการก็บ่ช่วยกันบ่ช่วยกันทำเพราะเขาเรียกว่าคนมันไร้ถึงศีลไร้ถึงธรรมใจเรื่องของเขามันเรื่องของเขาเรื่องของวัดกูไปเกี่ยวเรื่องของบ้านตุก็มาเอานี่นะก็เลยเป็นสิ่งที่แตกแยกกันไปแตกแยกกันไปฉะนั้นถ้ามีศีลมีธรรมอยู่ในใจเนี่ยมันจะทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีนอกนั้นคนบดีคนอันธพาลคนที่มีสันดานบดีนั่นน่ะท่านประชาชนทั้งหลายเป็นคนใจบุญเพิ่นมีแต่ศีลเพิ่นมีแต่ธรรมคนอันธพาลก็เลยมีภัยคบค้าสมาคมตัวเพราะเหตุใดญาติโยมมันคิดถึงความผิดของมันที่มีศีลมีธรรมเกิดความละอายเขินใจขึ้นมันก็เลยบ่อาจที่จะมาคบค้าสมาคมกับคนที่เป็นดีแต่คนดีมีศีลธรรมก็บ่ได้เป็นคนพาลท่านทั้งหลายบางครั้งคนพาลอาจจะกลับใจเป็นพลเมืองที่ดีได้เป็นคนที่มีศีลมีธรรมได้นอกจากนั้นศีลธรรมจะทำให้ความก้าวร้าวเบียดเบียนซึ่งกันและกันในหมู่ชนหมู่คณะมันจะบ่มีเพราะทุกคนตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรมบ่ทำร้ายกันบ่โอ้บ่อวดกันบ่โลภบ่โกงกันบ่มีกิ๊กเป็นคนที่มีสัจจะวาจาผู้ไหนเป็นหั่นบ่เอาเล่าเป็นใหญ่ญาติโยมท่านทั้งหลายมันก็อยู่ด้วยกันยังมีความสุขมันจะบ่เบียดเบียนกันจะไปมาแม้แต่โจรผู้ร้ายก็สงบเพราะทุกคนทุกหลังคามีศีลมีธรรมอยู่ในจิตในใจก็เลยกลัวบาปกลัวอกุศลจิตตกอยู่ใต้อำนาจของบาปของกิเลสยอมละลายเลยบ่ทำความชั่วเลยบ่ผิดศีลผิดธรรมมันก็สงบทีนี้ฝนก็ตกจอดตามฤดูกาลเหมือนธรรมหาชาติที่เมืองกลิงกราชฝนบ่ตกน้ำมีเข้ากล้าในนาเหี่ยวแห้งหมดพืชผลต่างๆเหี่ยวแห้งตายแดดหมด
ดินแตกขุกแตกขาบจนที่เรียกว่าพญาเจ้าเมืองเนี่ยบอกให้เจ้าบ้านเจ้าเมืองเป็นอย่างถ้าจะตื่นศีลภาวนา2-3 วันก็เหี่ยวบ่ตกจนครบ7 วันก็บ่ตกเนี่ยใหญ่ญาติโยมก็เลยพาน8 คนออกจากบ้านจากเมืองไปขอเอาช้างเผือกแก้วมงคลจากพระเวสสันดรพระเวสสันดรตานช้างตัวนี้เป็นช้างบุญช้างคู่บารมีกับนอโพธิสัตว์เอาลงไปถึงบ้านถึงเมืองก็เล่นก็ลาดฝนลงมาบะน้ำปลือปนองฉะนั้นศีลนี้อยู่ที่ไหนชุ่มเย็นนะประพฤติปจาอย่างก็ทำฝนตกตามฤดูกาลเข้าการในนาก็งอกงามขึ้นมาดีภัยพิบัติต่างๆมันเกิดจากน้ำท่วมก็ดีลมร้ายก็ดีแผ่นดินไหวก็ดีไฟไหม้ก็ดีโรค5ทั้งหลายก็ดีเพราะว่าโรคติดต่ออย่างต่างๆก็หมดไปหายไปคนทั้งหลายก็มีความสุขความสบายเพราะมีโจรผู้ร้ายมีคนให้เลยอยู่ด้วยกันมีความสุขเพื่อบ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขพ่อแม่พี่น้องนานาชาติที่ใกล้เคียงนั้นก็มาละวิมารบกวนเพราะคนในสังคมประเทศชาติหมู่บ้านนั้นมีความสามัคคีกันแม้แต่พระเจ้าแผ่นดินหรือผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองนั้นก็มีความสุขความสบายเพราะอานิสงส์ของการในประเทศนั้นเป็นคนมีศีลมีธรรมฉะนั้นศีลธรรมเนี่ยญาติโยมนำความสุขเกิดขึ้นต่อส่วนรวมและต่อตัวเองเด้อเอาละตุเจ้าก็ขอฝากไว้แค่นี้อายุวันโนสุขังพระลังพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวที่เกี่ยวกับการรำลึกนึกถึงการสร้างบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุค 2,500 กว่าปีก็มาถึงยุคที่พระพุทธองค์ในพรรษาที่7หลังจากตรัสรู้แล้วก็ขึ้นไปจำพรรษาโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งพุทธมารดาหลังจากประสูติการสิทธัตถราชกุมารได้7 วันก็สวรรคตไปบังเกิดเป็นสันดุสิตเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับชั้นที่4แต่ว่าการขึ้นไปโปรดพุทธมารดาของพระพุทธเจ้าในพรรษาที่7นั้นก็ไปยังธรรมสภาชั้นดาวดึงส์ชั้นที่2หลังจากโปรดพุทธมารดาก็มีวันที่เราเรียกว่าวันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะออกพรรษาแรมค่ำ1 เดือน 11ก็เดินทางกลับจากสวรรค์ทำให้เราได้มีโอกาสเห็นพุทธานุภาพวันพระเจ้าเปิดโลกนะครับเห็นเรียกว่าพรหมเทวดาเห็นมนุษย์เห็นสัตว์อบายแล้วก็มนุษย์เห็นเทวดาเห็นสัตว์อบายแล้วก็สัตว์อบายก็เรียกว่าเห็นใน3 แดนโลกธาตุทั้งสวรรค์พรหมมนุษย์สัตว์อบายทั้งหลายแล้วก็ด้วยพุทธานุภาพของพระพุทธองค์ในวันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะเสด็จกลับสู่เมืองมนุษย์ก็มีพรหมและเทวดาทั้งหลายส่งเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากลับอย่างเมืองมนุษย์ที่สังกัดสนครในอินเดียโบราณปัจจุบันก็มีหลักฐานที่เป็นสังเวชนียสถานในส่วนที่ทำให้เรารำลึกนึกถึงแล้วเกิดธรรมสังเวชที่เมืองสังกัดสนครครับก็ยังปรากฏเป็นหลักฐานอยู่หลังจากที่พระพุทธองค์โปรดพุทธมารดากลับสู่เมืองมนุษย์แล้วพระพุทธองค์ก็เสด็จไปยังกรุงสาวัตถีนะครับท่านผู้ฟังไปประทับที่วัดพระเชตวันมหาวิหารก็เป็นการโปรดพระนางประชาบดีโคตมีเรียกว่าแม่น้านะครับพระนางก็คือน้องแม่
ประชาบดีโคตมี ซึ่งได้บวชเป็นภิกษุณีชื่อว่าพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีพร้อมด้วยภิกษุณี500 รูปนะครับในสมัยนั้นก็เมื่อพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีแม่น้านะครับซึ่งก็เป็นแม่นมนั่นแหละครับต่อจากพุทธมารดาก็หลังจากบวชเป็นภิกษุณีแล้วพร้อมด้วยบริวารของพระมหาประชาบดีโคตมี500 รูปก็เข้าเฝ้าเพื่อฟังธรรมจากพระพุทธองค์ก็ทรงรับสั่งให้พระนันทเถระผู้เป็นผู้ให้โอวาทนะครับให้พระนันทะให้โอวาทหลังจากฟังธรรมจากพระนันทะให้โอวาทจบภิกษุณีทั้ง500ก็ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยอภิญญาทั้ง6นะครับในเวลาต่อมาก็เป็นช่วงที่ออกพรรษาพระพุทธองค์เสด็จประทับที่ศรีสะปาวันใกล้กรุงโกสัมพีครับก็คงถัดมาอีก1 พรรษานั่นนะครับระหว่างนั้นพระสงฆ์ในโคสิตารามเกิดแตกแยกความสามัคคีกันถกเถียงกันด้วยเรื่องเกี่ยวกับพระวินัยหลังจากที่บริวารแตกแยกเป็น2 ฝ่ายก็วินัยธรและธรรมธรนั่นนะครับพระพุทธองค์ก็ตรัสโทษของความแตกแยกเรียกว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับพระวินัยธรก็จะเคร่งครัดในพระวินัยพระธรรมธรนะครับเรียกว่าทะเลาะกันไม่ใช่พระ2 รูปทะเลาะกันเท่านั้นนะครับเทวบุตรเทวดาที่ถือฝ่ายก็ทะเลาะกันไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าทีเดียวเรื่องของพระวินัยนะครับเคร่งครัดไม่เคร่งครัดก็ไม่อยากจะพูดถึงในปัจจุบันว่าเรื่องของนิกายที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาในประเทศไทยนะครับทั้งธรรมยุตตนิกายแล้วก็ธรรมยุติกานิกายหรือมหานิกายก็ถือว่าเป็นพุทธบุตรด้วยกันนะครับจะนิกายไหนมหายานเถรวาทธรรมยุตหรือมหานิกายก็ตามก็เป็นภิกขุภาวะในปัจจุบันทั้ง2 นิกายสำหรับประเทศไทยในปัจจุบันก็ขอให้ปฏิบัติตามพระวินัยแต่ในยุคนั้นทะเลาะกันเมื่อพระธรรมธรและวินัยธรทะเลาะกันบริวารก็แตกแยกกันเป็น2 ฝ่ายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตัดถึงโทษแห่งความแตกแยกความสามัคคีของภิกษุ2 รูปภิกษุ2 ฝ่ายไม่ได้เชื่อฟังพระองค์จึงเสด็จหลีกออกจากกรุงโกสัมพีไปเยี่ยมพระภักคุเถระที่ภารกะโลนการามนะครับภารกะโลนการามในสมัยนั้นเพื่อไปเยี่ยมพระอนุรุทธเถระพระนันทิยเถระและพระกิมพิระเถระที่ปาจีนวังสะทายวันแล้วไปประทับจำพรรษาที่ป่าปาริไรยกะลักขิตวันในสมัยนั้นอยู่ในระหว่างกรุงโกสัมพีกับกรุงสาวัตถีก็เรื่องป่าปาริไรยกะนั้นก็จะมีช้างมีลิงที่เฝ้าดูแลพระพุทธองค์หลังจากพระพุทธองค์ตรัสสอนพระวินัยธรธรรมธรที่ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วไม่เชื่อไม่ฟังก็หลีกเล่นไปอยู่ป่าเรียกว่าป่าลิไลยกะมีลิงคอยดูแลมีช้างคอยดูแลก็ประมาณพรรษาที่12นะครับขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่กรุงเวสาลีพระนางพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีพร้อมด้วยภิกษุณี500 รูปก็เข้ามาทูลลานิพพานเข้าไปซบเสียรลงแทบพระบาทของพระพุทธองค์นะครับพระมหาประชาบดีโคตมีนั้นก็มีความรักพระพุทธเจ้าเหมือนลูกชายแม้จะได้ออกบวชเป็นภิกษุณีแล้วก็รักนะครับมาทูลลาซบเสียรลงแทบพระบาทของพระพุทธเจ้าครับขอพระองค์ได้โปรดกรุณาอดโทษแก่หม่อมฉันด้วยนะครับก็กล่าว
ทูลว่าหม่อมฉันจะไม่ได้เห็นพระองค์อีกแล้วหากโทษใดๆของหม่อมฉันมีอยู่ขอพระองค์ได้โปรดกรุณาอดโทษแก่หม่อมฉันด้วยพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสกับพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีว่าโคตมีคนพาลเหล่าใดสงสัยในการตรัสรู้ธรรมของสัตว์ทั้งหลายเธอจงแสดงฤทธิ์เพื่อให้คนพาลเหล่านั้นละจากความเห็นนั้นเสียพระมหาประชาบดีโคตมีเถรีพร้อมด้วยภิกษุณีทั้งหมดก็ถวายบังคมแล้วได้แสดงปาฏิหาริย์หลายประการด้วยกันตามพระบรมพุทธานุญาตแล้วก็พากันลงจากนภาอากาศหมอบลงแทบพระบาทของพระบรมศาสดากราบทูลว่านี้เป็นการเห็นครั้งสุดท้ายของหม่อมฉันพระเถรีประกาศแก่หมู่สงฆ์แล้วไหว้พระราหุลพระอานนท์พระนันทะแล้วก็ตรัสว่าลูกเอ๋ยพ่อจงรักษาพระพุทธศาสนาไว้แม่เห็นพ่อครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็กลับไปยังสำนักภิกษุณีเพื่อนิพพานพระบรมศาสดาเสด็จไปส่งพระมาตุจฉาแม่น้านะครับพร้อมด้วยภิกษุและหมู่ชนเป็นจำนวนมากจนถึงซุ้มประตูครั้งนั้นก็ได้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องราวที่พระมหาประชาบดีโคตมีเถรีพร้อมด้วยบริวารภิกษุณี500ก็มารานิพพานก็เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดนะครับรานิพพานหลังจากนั้นพระอานนท์ซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้าสุโกธนะซึ่งเป็นพระอนุชาของพระเจ้าสุโธธนะก็เป็นสหชาติเกิดวันเดียวกับพระพุทธองค์ก็ออกบวชพร้อมกับเหล่าสักยะที่อนุปิยะอัมพวันต่อมาก็ได้ฟังธรรมบรรยายของท่านปุณณมันตาลีบุตรเถระในเรื่องคาถาวัตถุ10ประการมีการชักนำภิกษุให้มีความปรารถนาน้อยสันโดษไม่คลุกคลีกับหมู่คณะเหล่านี้เป็นต้นนะครับอานนท์ก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลในสมัยนั้นพอนับการพรรษามาถึงพรรษาที่20นะครับเรานำเล่าโดยย่อๆให้ท่านผู้ฟังผู้มีปัญญาได้เห็นพรรษาที่20นั้นพระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งให้พระอานนท์เป็นพุทธอุปถากเรียกว่าอุปถากประจำพระพุทธองค์เนื่องจากทรงมีพระชนมายุมากแล้วในสมัยนั้นพระอานนท์ทำหน้าที่ทุกอย่างนับตั้งแต่ดูแลน้ำใช้น้ำฉันไม้สีฟันนวดพระหัตถ์พระบาทนวดพระปิสดางหลังนะครับกวาดบริเวณพระคันธกุฎีและเดินตรวจรอบพระคันธกุฎีคืนละ9 ครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสรรเสริญพระอานนท์ว่าเป็นผู้รอบรู้เป็นผู้มีสติปัญญามีธรรมเป็นแบบอย่างมีความมั่นคงและก็เป็นอุปถากที่เลิศในพระศาสนานี้ของพระพุทธองค์โดยความที่เป็นผู้มีสติปัญญารอบรู้หลังจากพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว4 เดือนก็มีการประชุมสงฆ์เพื่อทำสังคายนาพระธรรมพระวินัยเป็นครั้งแรกที่ปากถ้ำสัตบัญญคูหาภูเขาเวภารบรรพตกรุงราชคฤห์ในครั้งแรกนั้นก็เป็นการรวบรวมพระธรรมพระวินัยอันเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ให้เป็นหมวดหมู่ด้วยการรักษาพระศาสนาให้ดำรงยั่งยืนนะครับท่านผู้ฟังก็เป็นประโยชน์สุขแก่สัตว์โลกทั้งหลายสืบไปคณะสงฆ์จึงเลือกให้พระอานนท์เป็นผู้วิสัชนาชี้แจงพระธรรมส่วนพระสูตรและพระอภิธรรมครั้งนั้นพระอานนท์คิดว่าเรายังไม่ได้บรรลุอรหัตผลยังไม่ได้เป็นอรหันต์เป็นพระโสดาบันการเข้าไปสู่ที่ประชุมจึงไม่สมควรก็จึงพยายามภาคเพียรเจริญกายคตาสติกรรมฐานอย่างหนักในคืนนั้น
ถึงเวลาใกล้รุ่งจึงออกจากที่จงกรมเพื่อจะเข้าไปพักผ่อนขณะที่พระอานนท์เอนกายลงศีรษะยังไม่ทันถึงหมอนจิตก็ได้พ้นจากกิเลสทั้งหลายบรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยอภิญญาหกและปฏิสัมภิทาทั้งสี่ในคืนก่อนการสังคายนานั่นเองต่อมาพระเจ้าประเสนที่โกศลเป็นพระธรรมราชาในส่วนที่พระอานนท์ได้เป็นอุปถาพุทธเจ้าแล้วก็เล่าโดยย่อๆมาถึงยุคของพระเจ้าประเสนที่โกศลนะครับท่านผู้ฟังเป็นพระราชาแห่งแคว้นโกศลระหว่างพรรษาที่21ถึง45นั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะประทับอยู่ที่กรุงสาวัตถีแคว้นโกศลนานที่สุดในการบำเพ็ญพุทธกิจเพราะเหตุว่าสาวัตถีนั้นเป็นเมืองสงบสุขเจริญมั่งคั่งภิกษาอาหารสมบูรณ์บริบูรณ์มีไผ่สนมีป่าที่เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรมมีพระราชาที่เลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนามีตระกูลที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ศรัทธาในพระรัตนตรัยพระเจ้าประเสนที่โกศลพระองค์หนึ่งทรงมีความคุ้นเคยกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างมากครั้งหนึ่งก็ได้เข้าเฝ้าทูลถามว่าพระองค์ยังอยู่ในวัยหนุ่มบวชมาได้ไม่นานเหตุใดจึงกล้ากล่าวว่าได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณพระพุทธองค์ตรัสตอบพระเจ้าประเสนที่โกศลว่ามหาบพิตรไม่ควรดูหมิ่นสิ่งต่อไปนี้4ประการคือกษัตริย์ไม่ควรดูหมิ่นว่ายังทรงพเยาว์นะครับข้อที่2งูไม่ควรดูหมิ่นว่าตัวเล็กข้อที่3ไฟไม่ควรดูหมิ่นว่ากองเล็กข้อที่4ภิกษุไม่ควรดูหมิ่นว่าเพิ่งบวชใหม่ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ซีดีธรรมบรรยายชุดตามพระใหม่ไปเรียนธรรมโดยพระพรหมคุณาภรณ์ปอ.ประยุตโตวัดยานเวศกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมบรรยายแก่พระนวกะรุ่นพรรษา 2539 ตอนที่ 7 เรื่องตัวมีชื่อว่าเป็นพระแต่ถ้าไม่ปฏิบัติให้ถูกก็แค่คือกันกับหมอผีเมื่อวานนี้ก็คุยกันมาถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพระสงฆ์กับประชาชนรวมไปถึงบทบาททางสังคมของพระภิกษุทั้งในแง่ของการเป็นส่วนร่วมในสงฆ์แล้วก็ในสังคมใหญ่ทีนี้ในการสัมพันธ์กันนี้สิ่งหนึ่งที่จะมีความหมายมากก็คือภาพของพระในสายตาของประชาชนเพราะว่าเมื่อมีภาพอย่างไรแล้วมันก็โยงไปถึงบทบาทด้วยเขาก็คาดหวังจากภาพที่เขามีว่าพระสงฆ์เนี่ยควรจะมีบทบาทอย่างนี้ทำหน้าที่อย่างนี้หรือว่าให้อะไรแก่เขาอย่างนั้นอย่างนั้นนะแต่ว่าทีนี้การที่เขาคาดหวังและสร้างภาพอย่างนี้บางทีก็เกิดจากบทบาทของพระเองที่ทำทีนี้ก็เราก็ต้องโยงมาที่ว่าเอาแล้วบทบาทอะไรที่เป็นของแท้จริงของพระภาพอะไรที่เขาควรจะมีต่อพระสงฆ์โดยเฉพาะก็คือความหมายของการเป็นพระภิกษุอยู่ที่ไหนนะอันนี้คนมองถึงพระสงฆ์รวมทั้งนักบวชทั่วไปเนี่ยก็มองในบทบาทหน้าที่แล้วก็เกิดภาพและความหมายหลายอย่าง
ซึ่งเป็นเรื่องสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยโบราณศาสนาต่างๆในอินเดียนี่มีหลากหลายแล้วก็ศาสนาโดยทั่วไปก็จะมีวิวัฒนาการซึ่งเราจะได้เห็นได้ว่าจากวิวัฒนาการของศาสนานี่ก็จะมีบทบาทของนักบวชเกิดขึ้นนักบวชก็ทำบทบาทที่เป็นไปตามแนวทางหรือว่าวัตถุประสงค์ของศาสนานั้นซึ่งหมายถึงความหมายของศาสนาต่อผู้คนหรือต่อมนุษย์เนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างเช่นว่าในความหมายหนึ่งนักบวชก็เป็นสื่อกลางระหว่างเทพเจ้ากับมนุษย์นะเป็นผู้ที่บอกความต้องการของเทพเจ้าหรือว่าอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล่นลับว่าทางพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยต้องประสงค์อะไรนะแม้แต่ว่านักบวชอาจจะอ้างว่าเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าท่านวางกฎเกณฑ์อย่างนี้นะท่านต้องประพฤติปฏิบัติอย่างนี้หรือว่าท่านต้องทำอย่างนี้พระผู้เป็นเจ้าจึงจะโปรดถ้าท่านไม่ทำอย่างนี้พระผู้เป็นเจ้าลงโทษนี่ก็จะเห็นได้มากว่าในศาสนาที่เป็นมาแต่โบราณนี้นักบวชจะมีบทบาทอย่างนี้ก็เลยเกิดความหมายว่านักบวชนั้นเป็นสื่อกลางระหว่างเทพเจ้าหรือสวรรค์กับโลกมนุษย์นะก็เลยเป็นตัวแทนพระเจ้าเป็นตัวแทนเทพเจ้าไปนะทีนี้อีกความหมายหนึ่งนักบวชอย่างฤาษีชีไพรเนี่ยเป็นผู้ที่ปลีกตัวออกจากสังคมสละละทิ้งหมดทุกอย่างนะไม่เอาอะไรแล้วทรัพย์สินเงินทองเพราะเบื่อวัตถุเบื่อสังคมก็ไปอยู่กับเรื่องของการหาคุณค่าทางจิตใจนะเรื่องความสุขเรื่องของความสงบก็จะมีภาพของนักบวชเป็นพวกที่ปลีกตัวออกจากสังคมไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้คนแล้วก็อีกอันหนึ่งเอาเมื่อกี้ข้ามไปก็คือในเมื่อเป็นสื่อกลางระหว่างเทพเจ้ากับประชาชนแล้วนักบวชก็เลยเป็นผู้ที่สามารถสนองความต้องการของประชาชนในการที่ว่าจะทำให้เขาได้รับผลประโยชน์ที่ต้องการโดยการทำพิธีกรรมเพราะฉะนั้นก็เกิดความหมายของนักบวชอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นผู้ประกอบพิธีใช่ไหมประกอบพิธีนี่อะไรล่ะมันก็มีตัวฐานที่ลึกลงไปก็คือว่ามีอำนาจเร้นลับเทพเจ้าที่จะอำนวยผลประโยชน์ให้แก่มนุษย์โดยผ่านพิธีกรรมเช่นการบูชายัญพราหมณ์นักบวชก็เป็นผู้ทำพิธีบูชายัญให้ใช่ไหมนั่นก็เลยเด่นในเรื่องความเป็นนักประกอบพิธีก็จะเห็นได้มากเลยว่านักบวชนี่มีความหมายเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมเนี่ยแล้วนอกจากนั้นก็พอนักบวชนี่ไปสัมพันธ์กับเรื่องของการที่ได้มาบำเพ็ญเพียรทางจิตได้ประสบความสำเร็จนะได้เข้าถึงสิ่งที่ลึกซึ้งอำนาจเร้นลับต่างๆเอาออกมาใช้ได้เกิดพลังจิตเลยเป็นผู้มีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ก็กลายเป็นผู้วิเศษคนก็จะมองว่านักบวชนี่โอ้เป็นผู้วิเศษนะเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งหรือไม่งั้นก็เป็นสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งถ้าเขาไปแล้วก็จะไปหวังผลประโยชน์หวังลาภหวังความสำเร็จอะไรได้ใช่ไหมนี่ก็เป็นความคาดหวังของคนอีกภาพเหล่านี้จะเห็นได้ว่ามีทั่วไปในเวลามองนักบวชซึ่งเข้ามาในการมองพระในพระพุทธศาสนาด้วยเพราะว่าผู้คนเนี่ยมีความเข้าใจต่อศาสนาในความหมายต่างๆแบบที่ว่ามาแล้วแม้มานับถือพุทธศาสนาความเข้าใจแบบนี้ก็ยังมีอยู่ทีนี้เรามาดูว่าแล้วความหมายไหนที่ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าต้องการนะนี่ความหมายที่ว่ามานี่ก็ไม่ใช่ว่าจะผิดไปหมดนะก็มีประโยชน์อยู่
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่นำให้คนเนี่ยหันมาสนใจอะไรอีกด้านหนึ่งนะที่ไม่ใช่ด้านความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันที่วุ่นวายของเขานะอาจจะเป็นช่องทางหรือเป็นสื่อที่จะนำคนออกไปหาสิ่งที่ประณีตลึกซึ้งยิ่งขึ้นแต่จุดเนี้ยที่เป็นจุดเชื่อมต่อเนี่ยไม่แน่ว่าจะนำไปได้หรือเปล่าแต่มันก็มีประโยชน์อยู่ในตัวบ้างเช่นการที่ถือว่านักบวชนี่เป็นสื่อกลางระหว่างโลกแห่งรูปธรรมกับโลกแห่งนามธรรมที่มองไม่เห็นแต่นามธรรมในที่นี้จะหมายถึงสิ่งที่มีอำนาจเร้นลับซะมากกว่าไม่ใช่นามธรรมในความหมายของคุณธรรมความดีงามอันนั้นจะเป็นตัวที่ว่าอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมาเรียกร้องเอาทีนี้ถ้านักบวชเป็นคนดีก็จะไปอ้างอำนาจลึกลับอำนาจยิ่งใหญ่ของเทพเจ้ามาแล้วต้องการให้สังคมนี้ประพฤติดีงามเรียกว่ามีศีลธรรมหรือจริยธรรมก็เลยมาเรียกร้องจากสังคมว่าเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าเทพเจ้าท่านมีอำนาจดลบันดาลนะท่านจะต้องประพฤติให้ดีเว้นจากความชั่วถ้าท่านเว้นจากความชั่วแล้วพระผู้เป็นเจ้าก็จะโปรดแล้วถ้าประพฤติดีตามคำสอนของพระองค์ถ้าท่านละเมิดแล้วก็พระผู้เป็นเจ้าก็จะพิโรธจะลงโทษเอาก็สามารถตั้งข้อกำหนดเรียกร้องทางศีลธรรมได้จากอำนาจเร้นลับนี้ก็ศาสนาก็จะมาช่วยตรงนี้ที่ว่าเป็นสื่อดึงไปสู่สิ่งที่ดีงามยิ่งขึ้นแต่อย่างน้อยเมื่อคนมาหานักบวชด้วยการที่มีความเข้าใจถึงว่ามีอำนาจเร้นลับที่นักบวชนี่เป็นสื่อกลางหรือแม้แต่ตัวนักบวชนี้มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้วิเศษเนี่ยมันได้อันหนึ่งก็คือเขามีทุกข์มีร้อนมีภัยอันตรายมีความหวาดกลัวมีความกลุ้มกังวลอะไรต่างๆก็มาแล้วก็ได้สิ่งที่ช่วยปลอบประโลมใช่ไหมใจก็สบายหายทุกข์หายร้อนหรือเบาบางนอนไม่หลับก็กลับไปนอนหลับดีขึ้นก็ได้สิ่งที่กล่อมใจไปซึ่งกล่อมใจนี่มันก็มีประโยชน์อยู่พอสมควรคนนอนไม่หลับก็ต้องอาศัยยาช่วยยานั้นก็มีประโยชน์แต่ก็ในการที่เขาอาศัยสิ่งช่วยพวกสิ่งกล่อมหรือสิ่งปลอบประโลมใจนี้เขาอาจจะต้องจ่ายอย่างที่เรียกว่าบางทีไม่คุ้มใช่ไหมจ่ายบางทีมันหนักเกินไปนะแต่สิ่งที่เขาแลกเพื่อให้ได้มานี่คืออะไรนะอันนี้ถ้าหากว่าคนนอนไม่หลับมีทุกข์จิตใจวุ่นวายแย่แน่ๆได้ยานอนหลับก็สบายก็มีกำลังขึ้นมาพร้อมจะเดินหน้าแต่ถ้าติดอยู่กับยากล่อมก็แย่นี่ปัญหาว่าทำยังไงจะให้เขาได้ประโยชน์จากยากล่อมนี้เพียงเป็นจุดช่วยให้ได้พักผ่อนมีกำลังสดชื่นแล้วเดินหน้าต่อไม่มาติดไม่มาจมอยู่จุดนี้ที่สำคัญนี่เรื่องของศาสนาในประเภทที่ว่ามาแล้วที่ว่านักบวชเป็นสื่อกับสิ่งที่มีอำนาจเร้นลับที่จะช่วยเหลือเขาได้อะไรต่างๆทำให้เกิดความหวังปลอบประโลมใจเนี่ยอันนี้ถ้าหากว่ามาจ่ายเพื่ออันนี้นะเขาได้ไปอันหนึ่งจริงก็คือความสบายใจแต่ว่าทำให้เขาเนี่ยมาจมอยู่ก็คือหวังพึ่งสิ่งเหล่านี้ตัวเองก็ไม่พัฒนาแล้วทีเนี้ยนะก็อยู่แค่นั้นแล้วทีนี้ไม่ได้พัฒนาแล้วนะอันนี้มันจะกลายเป็นการจ่ายหรือการแลกเปลี่ยนที่ว่าไม่คุ้มสูญเสียมากกว่าได้ตกอยู่ในความประมาทนะตัวเองก็ไม่คิดทำอะไรไม่แก้ไขไม่มาหาทางแก้ปัญหาไม่สู้ปัญหาก็อ่อนแอลงนะแล้วก็ตกอยู่ในความประมาทไม่พัฒนาตนอันนี้ปัญหาอย่างอื่นก็ตามมาใช่ว่าหนึ่งก็คือชีวิตส่วนตัวเองไม่พัฒนาสองก็คนก็เอาใจใส่หันไปมองความสัมพันธ์ระหว่างตนกับอำนาจเร้นลับที่อยู่ภายนอกไม่มาสนใจในหมู่ผู้คนด้วยกันเองว่าจะมาช่วยกันแก้ปัญหาอย่างไรนะมันก็เสียทั้งชีวิตและสังคมอันนี้ถ้าหากว่าคนนั้นหนึ่งมีความเข้มแข็งซะหน่อยสู้
แล้วหาทางแก้ปัญหาอาจจะผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเขาได้เรียนรู้แล้วจะพัฒนาตนไปได้โดยไม่จำเป็นต้องมาพึ่งสิ่งกล่อมหรือถ้าเขาไม่แข็งแรงพอแต่นักบวชมีดีมีความปรารถนาดีและมีปัญญาคือเจตนาก็ดีต่อเขามีเมตตาแล้วก็มีปัญญารู้ความจริงรู้สิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ยิ่งกว่านั้นก็จะอาศัยการที่เขาเข้ามาหาเนี่ยแล้วก็เลยชักนำเขาสู่สิ่งที่สูงขึ้นไปนะในแง่นี้แล้วแม้แต่พระสงฆ์ในพุทธศาสนาก็อาจจะใช้เป็นเทคนิคในการที่ว่าเพราะคนเขายังอ่อนแอมาหวังพึ่งเขาได้ความปลอบประโลมใจแล้วแต่ว่าไม่ให้เขาจมอยู่แค่นั้นก็แนะนำทางให้ปัญญาเป็นต้นนะให้เขาพัฒนาตัวเองต่อไปได้ก็ยังเป็นบันไดที่ดีงามนะแต่นี้ปัญหามันก็คืออยู่ที่ว่ามาทำให้จมอยู่ตรงนั้นนะคืออย่างที่ว่าเมื่อกี้ก็หวังพึ่งแล้วก็เลยพอกล่อมใจได้สบายก็หยุดแล้วก็รอคอยผลนะตกอยู่ในความประมาทไม่พัฒนาตนไม่แก้ไขปรับปรุงเพราะนั้นการลงทุนนี้อาจจะไม่คุ้มนะถ้ามองในแง่สังคมแล้วก็ถือว่าเป็นการสูญเสียมากด้วยนะถ้ามนุษย์สังคมส่วนใหญ่มาหวังพึ่งอยู่กับสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมได้ไม่คุ้มเสียว่างั้นเถอะนะได้แค่ปลอบประโลมใจสบายใจไปนะอยู่ด้วยความหวังมากขึ้นแต่ไอ้ความหวังนี้ก็มากล่อมตัวเองนะทำให้ไม่ได้พัฒนาตกอยู่ในความประมาทอย่างที่ว่านะเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากถ้ามีความเข้มแข็งทนสู้มันจะทุกข์ตอนนี้หน่อยแต่ว่ามันผ่านไปได้แล้วมันได้เรียนรู้เข้มแข็งขึ้นมาแล้วก็จะเดินหน้าไปได้นะทีนี้ว่าพุทธศาสนาต้องการยังไงเราต้องการความหมายของพระสงฆ์บทบาทอะไรที่แท้จริงพระพุทธเจ้าทรงเห็นมาแล้วบทบาทของนักบวชเหล่านี้พราหมณ์นี่ชัดเจนเป็นผู้บูชายันใช่ไหมก็ทำให้คนเหล่านี้มีความหวังพึ่งเทพเจ้าพระอินทร์พระพรหมพระประชาบดีพระอะไรนี่ท่านคงจะมาช่วยใช่ไหมก็หาเครื่องเส้นไปก็เป็นทางหาผลประโยชน์ของพราหมณ์ด้วยพราหมณ์ก็บอกสิทีนี้เทพเจ้าองค์นี้นะเก่งในทางบรรดาลนี้นะองค์นี้เก่งทางลาภองค์นี้เก่งทางยศตำแหน่งองค์นี้เก่งทางคู่ครองอะไรงี้นะแล้วก็เทพเจ้าองค์นี้ชอบเครื่องเส้นอย่างนี้องค์นี้ชอบเครื่องเส้นอย่างนี้นะอ้าวแล้วจะไปทำเองยังไงเราไม่รู้ใช่ไหมก็ต้องมาหาผู้เชี่ยวชาญคือพราหมณ์สิพราหมณ์ท่านจะได้จัดให้ใช่ไหมคนก็ต้องมาหาพราหมณ์ พราหมณ์ก็จัดพิธีทีก็ได้ตังค์เยอะใช่ไหมเนี่ยกลายเป็นระบบผลประโยชน์ขึ้นมาเกิดผลเสียแก่สังคมในแง่ต่างๆแล้วคนก็เลยจมอยู่กับไอ้การหวังพึ่งอยู่กับสิ่งกล่อมสิ่งปลอบประโลมใจได้สุขแต่ว่าลงทุนมันสูญเสียมากไม่คุ้มเพราะว่ามันขัดขวางการพัฒนาชีวิตและสังคมหมดเลยสภาพอย่างนี้ก็เป็นเด่นในสังคมอินเดียพระพุทธเจ้าได้ทรงเห็นก็จึงได้มาดึงคนจากเทพสู่ธรรมใช่ไหมซึ่งจะได้อธิบายกันต่อไปอันนี้ก็ให้มาอยู่กับความเป็นจริงของความเป็นเหตุเป็นผลกฎเกณฑ์แห่งเหตุปัจจัยในธรรมชาตินะแล้วให้ใช้ปัญญาศึกษามันอาจจะเหนื่อยหน่อยไม่เหมือนง่ายๆไปหาพราหมณ์ก็โยนภาระไปเลยพอไปหาพราหมณ์เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมมันก็คนมันก็สบายก็ชอบนะตัวเองไม่ต้องทำอะไรนะยกภาระไปให้พราหมณ์จัดการให้เองไปจัดเครื่องเส้นทำพิธีบูชายันมานอนฝันสบายนะนี่ก็แต่ตัวเองเนี่ยมันไม่ได้อะไรอย่างแท้จริงไม่เป็นสาระนี่พุทธศาสนาเกิดขึ้นมาก็วางหลักของวางหลักโดยถือว่าความจริงอยู่ในธรรมชาติเป็นกฎเกณฑ์เหตุปัจจัยเป็นไปตามธรรมดามนุษย์ต้องการผลเนี่ยต้องทำเหตุและการที่จะทำเหตุได้ดีขึ้นได้ผลดีก็ต้องมีปัญญารู้เข้าใจเหตุปัจจัยต้องศึกษาการศึกษาการพัฒนาตนการเรียนรู้ฝึกตนนี่เป็นเรื่องสำคัญของชีวิตของเราที่จะทำให้ชีวิตดีงามมีแก่นสารอย่างแท้จริงนะ
ได้สิ่งที่เป็นสาระได้จริงๆไม่ใช่ได้เพียงสิ่งกล่อมพอให้สบายใจไปชั่วคราวใช่ไหมดังนั้นก็อดทนเอาหน่อยต้องเข้มแข็งนะอันนั้นพระพุทธเจ้าต้องปลุกใจคนเพราะว่าคนนี่มันมีความโน้มเอียงจะอ่อนแอตามใจตัวเอาง่ายๆใช่ไหมอันนี้คนที่จะมาฝึกตนพัฒนาตนนี่มันต้องเข้มแข็งมันต้องสู้เพราะฉะนั้นมันยากหน่อยนะอย่างน้อยมันต้องเริ่มใช้ปัญญาต้องคิดพอเจอปัญหาแล้วจะคิดแก้ไขยังไงสืบสาวหาเหตุปัจจัยมันยากนะไม่เหมือนอย่างเจอปัญหาแล้วโยนปัญหาไปให้เทวดาแก้งี้มันสบายกว่าใช่ไหมแล้วพระพุทธเจ้าก็มาปลุกใจคนว่าท่านต้องมีความเข้มแข็งนะมนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้เราจะมีชีวิตที่ดีงามนี่เราต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตนนะปลุกใจกันหนักเลยพระพุทธเจ้าต้องเอาพระองค์มาเป็นตัวอย่างว่าเราจะเป็นพุทธเจ้าได้ต้องบำเพ็ญบารมีต้องทำความดีอย่างนั้นทำคุณธรรมอย่างสูงสุดอย่างที่ไม่มีใครทำได้โอ้โหต้องเข้มแข็งกันจริงๆต้องปลุกใจอย่างหนักเลยขนาดปลุกใจอย่างนี้ชาวพุทธยังถอยเลยเดี๋ยวเอาพระพุทธเจ้ามาขอหวังลาภหวังผลไปขอหวยซะอีกแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยคนมันมีความโน้มเอียงที่จะอ่อนลงเรื่อยตามใจตัวเองชอบให้เขามาเอาอะไรกล่อมสบายถ้าเนี่ยลัทธิกล่อมก็อยู่ได้เลยทีนี้ว่าพระของเรานี่เกิดท่ามกลางสภาพอย่างนี้ก็เหมือนทวนกระแสแล้วพระพุทธเจ้าจะต้องสร้างภาพใหม่ความหมายใหม่ให้กับพระสงฆ์อันนี้ความหมายบางอย่างก็เอาเข้ามาได้บ้างในบางแง่นั้นเราจะเห็นว่าภาพพระสงฆ์เนี่ยมันก็มีความหมายบางอย่างของเดิมติดมาเช่นความเป็นผู้สละใช่ไหมสละวัตถุสละทรัพย์สินสิ่งของสละเย่าเรือนอันนี้ก็มีความหมายอย่างนี้ด้วยเลยพยายามเป็นผู้ไม่ยึดติดถือมั่นในสิ่งทั้งหลายแต่ว่าไม่ได้ไปยึงถึงความหมายเดิมของเขาที่ว่าตัดขาดจากสังคมปลีกตัวไม่เอาเรื่องเอาราวกับใครนี่พระพุทธศาสนาไม่เอาอย่างที่อธิบายไปแล้วในครั้งก่อนนะอันนี้อะไรละภาพที่ต้องการพระพุทธเจ้าตรัสไว้หลายแห่งอย่างในหลักที่เราเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ก็ชัดนะโอวาทปาติโมกข์ก็ที่ถือว่าเป็นหัวใจพุทธศาสนาที่แสดงในวันมาฆบูชาก็จะมีลักษณะของบรรพชิตหรือสมณะด้วยที่บอกว่านิขันติปรมังตโปตีติขานิพพานังปรมังวัฏันติพุทธาเนี่ยประกาศหลักการพุทธศาสนาเสร็จก็บอกนหิปัพชิโตปรูปคาติผู้ที่ทำร้ายคนอื่นไม่เชื่อบรรพชิตสมโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้เบียดเบียนคนอื่นไม่เป็นสมณะนี่ใช่ไหมนี่ลักษณะของบรรพชิตความหมายของการเป็นบรรพชิตและเป็นสมณะสมณะก็เป็นผู้สงบไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายใครภาพพระอย่างหนึ่งที่ได้คือสัญลักษณ์ของความปลอดภัยนะหรือสัญลักษณ์ของความไม่มีภัยเห็นพระที่ไหนปลอดภัยที่นั่นอันนี้เป็นภาพที่มีมาในสังคมไทยสร้างได้สำเร็จพอสมควรถ้าเห็นพระที่ไหนแล้วสบายใจเลยความไม่มีภัยนี่มันเกิดความรู้สึกมั่นคงใช่ไหมอย่างของฝรั่งนี่เขาชอบนัก security นี่นะคือถือเป็นศัพท์สำคัญเลยนะถ้าเห็นพระแล้วรู้สึกเลยมีความเกษมศัพท์ว่า security นี่ที่จริงต้องแปลว่าเกษมเราแปลกันว่าความมั่นคงความจริงไม่ได้ศัพท์ไม่ได้ความหมายที่แท้ของฝรั่งศัพท์แท้ว่าเกษมเกษมนี่มันยิ่งกับปลอดภัยของฝรั่ง security มันลักษณะที่ไม่มีภัยแต่มันมีความรู้สึกที่มันปลอดโปร่งโล่งด้วยใช่ไหมไม่มีภัยเข้ามาถึงเหมือนคนที่ว่าอยู่ในน้ำว่ายน้ำอยู่ก็มีจระเข้กลัวอยู่ใช่ไหมแต่ตัวเขาว่ายเก่งก็อาจจะปลอดภัยแต่เมื่อไรขึ้นฝั่งยืนบนฝั่งนั้นคือเกษมใช่ไหมอยู่ในน้ำนี่อาจจะเก่งอะไรแต่อะไรปลอดภัยได้แต่ปลอดภัยไม่พอถ้าขึ้นยืนบนฝั่งนั้นคือเกษมภาวะอย่างนี้อันนี้พระนี่เป็นเครื่องหมายของความไม่มีภัยเป็นผู้ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายใครเพราะฉะนั้นเห็นพระที่ไหนแล้วสบายใจนี่เป็นฐานอย่างหนึ่งที่สำคัญเป็นการสร้างสภาพจิตที่ดีแล้วเป็นความหมายต่อสังคมไปด้วยเพื่อเป็นการนำทางสังคมไปสู่สังคมที่ไม่มีการเบียดเบียนไม่มีเวรภัยนะเพราะนั้นพระเป็นผู้นำเห็นพระแล้วมีความรู้สึกปลอดภัยในสังคมไทยจะมีความรู้สึกอย่างนั้นนั้นประชาชนชาวบ้านเดินทางไปไหนเห็นพระก็รู้สึกเป็นสิริมงคล
เป็นเครื่องหมายความปลอดภัยเข้าไปในป่าแล้วนี่ไม่รู้โจรผู้ร้ายจะดักซุ่มอยู่ยังไงแต่พอไปเจอพระเข้าสบายใจที่นี่ไม่มีภัยแล้วลงนั่งยองๆยกมือท่วมหัวมีความสบายใจโล่งใจปลื้มใจนะฮะนี่ความสุขเกิดขึ้นมาเพราะนั้นอันหนึ่งก็คือสัญลักษณ์ความไม่มีภัยทีนี้พอไม่มีภัยแล้วจิตก็พร้อมและโปร่งโล่งอันนี้ก็ที่พูดไปแล้วก็การสร้างประสาทะเห็นพระแล้วชื่นใจใช่ไหมมีจิตใจผ่องใสเกิดประสาทะทำจิตใจให้เป็นกุศลพอสร้างสภาพจิตอย่างนี้แล้วก็เป็นจิตที่พร้อมที่จะเดินหน้าแหละเข้าถึงความดีงามตอนนี้ก็อย่างที่ว่าก็เป็นจุดที่จะมาสื่อถึงความสัมพันธ์ที่มาเข้าหากันแล้วก็พระจะได้แสดงธรรมนำไปในทางของปัญญาหาทางแก้ปัญหาชีวิตทำให้เรียนรู้รวมพูดง่ายๆก็คือทำให้เขาได้ปัญญาต่อไปก็ได้คุณค่าทั้งจิตใจและปัญญานำไปสู่พฤติกรรมที่ดีงามยิ่งขึ้นก็เป็นโอกาสที่จะได้นำไปสู่บทบาทของพระในการบำเพ็ญธรรมทานนั้นบทบาทของพระในพุทธศาสนานี่ก็จะมีความหมายที่สำคัญในเชิงเนี้ยนะซึ่งไม่มาติดอยู่กับความหมายเป็นผู้วิเศษเป็นผู้มีฤทธิ์ปาฏิหาริย์ทั้งที่ความหมายเหล่านั้นก็ไม่ใช่ว่าเลวร้ายแต่ว่ามันอย่างที่ว่าแล้วมันได้แค่ระดับหนึ่งอันนี้ทำให้เขามาฝากความหวังพึ่งไว้เมื่อเจอกับพระแล้วเนี่ยได้ความปลอดโปร่งโล่งใจสำหรับตัวเองแต่พร้อมกันนั้นก็หวังพึ่งเป็นจิตที่ผูกไม่เป็นอิสระแต่ว่าการที่ทำให้เขามีความรู้สึกปลอดภัยผ่องใสนั่นเป็นคุณภาพที่เกิดขึ้นในตัวเขาเองแล้วต่อไปให้มีปัญญาเป็นอิสระของตัวเองพุทธศาสนาไม่ต้องการให้คนมาจมอยู่นั้นมันเป็นการก้าวไปอีกขั้นหนึ่งซึ่งขั้นนี้ที่เราสร้างกันมาในสังคมไทยก็ได้สำเร็จพอสมควรแต่ครั้นี้เวลานี้สังคมไทยกำลังถอยกลับกำลังมองพระนี่เป็นสื่อของอำนาจเร้นลับเป็นผู้วิเศษเป็นสิ่งที่จะเข้าไปหวังพึ่งเป็นที่ที่จะให้สิ่งกล่อมใจให้ความหวังแล้วก็ปลอบประโลมใจนะแล้วก็อยู่ด้วยความหวังแล้วก็ตกอยู่ในความประมาทไม่พัฒนาตนเองก็เข้าสู่หลักลัทธิลักษณะของศาสนาโบราณที่พระพุทธเจ้าพยายามที่จะปลดเปลื้องถอนออกมานะฉะนั้นถ้าหากว่าพระเราไม่สามารถจะแก้ไขนำเข้าสู่หลักการพุทธศาสนาได้ก็พุทธศาสนาก็เสื่อมนั่นเองคือมีแต่ชื่อตัวหลักการไม่อยู่ก็กลายเป็นเหมือนศาสนาเก่าๆทั้งหลายแล้วคนก็จับหลักไม่ถูกแม้แต่พระสงฆ์เองก็จับหลักไม่ถูกว่าบทบาทของตัวเองอยู่ที่ไหนเนี่ยบทบาทก็โยงไปสู่การที่ตัวเองมีหน้าที่บทบาทมีความหมายอย่างไรต่อสังคมภาพของตัวเองอย่างไรนะตัวเองเป็นสัญลักษณ์ของอะไรก็เอาเป็นว่าพระสงฆ์นี่เป็นสัญลักษณ์ของความไม่มีภัยแล้วก็เป็นสื่อนำมาซึ่งประสาทะนะแล้วก็นำไปสู่ไตรสิกขาเมื่อได้อย่างนี้แล้วพอเขามีจิตใจผ่องใสก็พระสงฆ์นั้นก็เป็นแบบอย่างของชีวิตแห่งการพัฒนาตนใช่ไหมหนึ่งไม่มีเวรไม่มีภัยนะทำให้จิตเขาเกิดความผ่องใสโล่งพร้อมที่จะรับกุศลธรรมยิ่งขึ้นไปแล้วก็เป็นแบบอย่างแห่งชีวิตที่บำเพ็ญไตรสิกขาที่เจริญงอกงามในการฝึกฝนพัฒนาตนเองแล้วก็จะได้ชักนำเขาเจริญยิ่งขึ้นไปในไตรสิกขาด้วยใช่ไหมนี่ก็คือภาพที่ต้องการแล้วทำไงจะไปถึงจุดหมายนี้ก็คือว่าไอ้ที่มาเจอกันไม่มีภัยเสร็จแล้วจิตใจผ่องใสเป้าหมายไปอยู่ที่ว่าจะได้ชักนำเขาเจริญในไตรสิกขาเช่นให้เกิดปัญญาขึ้นก็มาให้ทำมีธรรมทานเป็นต้นถ้าทำได้อย่างนี้ชีวิตเขาก็จะดีขึ้นไม่ใช่มาหวังพึ่งอยู่กับตัวพระถ้าเป็นศาสนาโบราณก็มาอยู่กับตัวพระเนี่ยหวังให้ท่านช่วยบันดาลในอะไรให้หรือเป็นสื่อไปถึงอำนาจเล่นลับไสยศาสตร์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้ามาช่วยบันดาลให้บอกความต้องการของเขาอะไรเงี้ยก็ไปหวังพึ่งโยงกันอยู่อย่างเงี้ยไม่เป็นอิสระสักทีแต่พอเราปฏิบัติตามหลักการพุทธศาสนาคนก็เป็นอิสระของเขานะก็เดินทางของเขาได้พัฒนาต่อไปอันนี้มาดูศัพท์บ้างนะคำว่าภิกษุเพราะว่านักบวชในพุทธศาสนานี่เรามีชื่อเรียกว่าภิกษุ
บางครั้งก็ใช้สมณะบางครั้งก็ใช้มุนีอะไรต่างๆบางศัพท์ก็จะสงวนไว้ใช้ในระดับที่ว่าเป็นผู้บำเพ็ญกิจในไตรสิกขาได้พัฒนาไปมากอย่างมุนีอย่างนี้นะแต่มุนีนี่ความหมายเดิมของเขาบางทีนอกศาสนาก็หมายผู้นิ่งนักบวชบางศาสนาก็เอารูปแบบไม่พูดไม่จากับใครนั่งนิ่งอย่างนี้นะเป็นมุนีพระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้ความเป็นมุนีมันไม่ได้อยู่ที่ความเป็นผู้นั่งนิ่งว่างั้นมันอยู่ที่ความมีปัญญารู้เข้าใจความจริงของสิ่งต่างๆรู้เท่าทันแล้วทำให้วางใจจิตใจสงบใช่ไหมมันนิ่งด้วยจิตใจที่สงบเนี่ยมั่นคงทีนี้ความเป็นภิกษุเนี่ยเอาศัพท์ภิกษุก็มีความหมายตามรูปศัพท์หลายอย่างเช่นง่ายๆภิกษุแปลว่าผู้ขอเนี่ยเป็นความหมายพื้นๆเพราะว่าภิกขุจะเป็นรากศัพท์เดียวกันกับภิกขาเคยได้ยินไหมภิกขาจารย์นะภิกขาจารย์ก็ไปขอภิกษาก็คืออาหารภิกษาภิกษุภิกขาภิกขุนะก็เลยภิกษุก็เลยเป็นผู้ขอในความหมายง่ายๆพื้นๆเป็นรูปแบบเป็นในเรื่องของการดำรงชีวิตของพระภิกษุมองแค่นี้ก็เป็นภิกษุแต่ถ้ามองอย่างนี้มากไปก็จะกลายเป็นว่าโอ้เลยบทบาทของพระอยู่ที่การขอสิทีนี้นะถ้าจะไม่ดีแน่เพราะนั้นมันไม่ใช่สาระหรอกนะเป็นเพียงว่าเรื่องของความหมายตามพยัญชนะตามตัวอักษรก็ท่านก็ให้ความหมายต่อไปอีกแม้โดยพยัญชนะเช่นว่าภิกษุแปลว่าผู้เห็นภายในสังขารว่างั้นนะผู้เห็นภายในสังขารก็เป็นความหมายลึกเข้าไปหน่อยใช่ไหมว่าโอ้ภิกษุนี่เห็นภายในสังขารแล้วพยายามที่จะบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติเพื่อจะให้พ้นไปจากสังขารไปสู่วิสังขารนะมีอีกศัพท์หนึ่งที่ยังอยู่ฝ่ายรูปธรรมคล้ายๆกับภิกขาคือชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ทรงหรือครองผ้าที่ขาดวินงั้นนะก็หมายความว่าเดิมนี่พระนี่ท่านใช้บางสกุลจีวรอย่างที่เคยเล่าไปเที่ยวเก็บเอาของที่เขาทิ้งอะไรต่างๆเป็นเศษเป็นชิ้นมาแล้วก็มาต้มมาตัดมาเย็บมาย้อมทำเป็นจีวรเพราะนั้นผ้าของท่านนี่ก็เป็นชิ้นเป็นแผ่นนะก็เป็นเศษผ้านั่นเองเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งนี่พูดไปในแง่ของอาหารปัจจัย4ข้ออาหารก็ภิกษุเป็นผู้ขอนี่มองในแง่ของเครื่องนุ่งห่มภิกษุเป็นผู้ทรงไว้หรือครองผ้าที่ขาดวินเป็นเศษทีนี้มาในแง่นามธรรมก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นผู้สังขาเรและพยังอิคติติภิกขุเป็นผู้มองเห็นภายในสังขารแล้วอีกอย่างหนึ่งแปลว่าชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ทำลายกิเลสเอานี่สูงยิ่งขึ้นไปอีกนะเพราะว่าภิกขุนี่มาจากพิทธาตุแปลว่าทำลายก็ได้แปลผู้ทำลายกิเลสเนี่ยความหมายก็ลึกซึ้งนี่เป็นความหมายตามรูปศัพท์ก็คือต้องบำเพ็ญไตรสิกขาจึงทำลายกิเลสได้อันนี้เป็นเพียงเอามาเล่าประกอบความรู้นะก็เป็นรูปแบบขึ้นมาภิกษุก็ถ้าว่าตามความจำกัดความในทางวินัยก็คือผู้ที่ได้รับการอุปสมบทนี่ว่าเข้าไปอีกชั้นหนึ่งต้องเข้าสู่สังฆกรรมโดยที่ประชุมสงฆ์ได้มีมติยอมรับเข้ามาฉะนั้นนี่ก็หมายความภิกษุก็คือผู้ที่ได้อุปสมบทแล้วนั่นเองนี่ความหมายตามวินัยเนี่ยก็เป็นรูปแบบเป็นภิกษุที่มาอยู่ในสงฆ์เป็นสมาชิกแห่งสงฆ์อย่างที่เราเรียกว่าสมมติสงฆ์แต่ทีนี้พอเอาเข้าจริงๆความเป็นภิกษุก็ไม่ได้อยู่เพียงแค่ว่ารูปแบบที่ว่าห่มเหลืองปรงศีรษะปรงผมเรียกว่าโกนหัวนุ่งเหลืองเท่านั้นก็ยังไม่ชื่อเป็นภิกษุในความหมายที่เป็นเนื้อหาสาระก็มีต่อไปอีกถ้าตามวินัยแล้วก็ต้องว่าไปตามรูปแบบเคร่งครัดนะต้องได้อุปสมบทแล้วเนี่ยถ้าจะเอากันทางเรื่องของสังคมบทบัญญัติกติกาเรื่องวินัยเรื่องเช่นการลงโทษอะไรต่างๆนี่ต้องว่าไปตามรูปแบบเอาคำจำกัดความว่าผู้อุปสมบทแล้วทีนี้เอาสาระ
ระพุทธเจ้าก็จะตรัสเตือนว่าความเป็นพระภิกษุมันไม่ได้อยู่ที่มาโกนหัวนุ่งเหลืองเท่านั้นนะมันอยู่ที่การปฏิบัติตามหลักการใช่ไหมการบำเพ็ญไตรสิกขาโดยเฉพาะก็คือว่าการที่ได้ประพฤติห่างไกลจากการเบียดเบียนอย่างที่ว่านะเพราะนั้นจึงมีพุทธภาษิตบทหนึ่งเป็นคาถาธรรมบทนะตรัสให้ความหมายเชิงสาระบอกอลังกโตเจปิสมัญจริยะนะเป็นต้นบอกว่าแม้จะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์นะแต่หากประพฤติสงบนะสันโตทันโตนิยโตพรหมจารีบอกว่าเป็นผู้ที่ฝึกตนเป็นผู้แน่วแน่ต่อมันคาแห่งชีวิตที่ดีงามเป็นผู้ประพฤติบำเพ็ญอยู่ในชีวิตอันประเสริฐนะเป็นผู้วางอาทยาแล้วในสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงหมายความไม่เป็นผู้เบียดเบียนใครจะเรียกว่าเป็นพราหมณ์เป็นสมณะเป็นภิกษุก็ได้ทั้งสิ้นว่าอย่างนั้นเอานี่อีกเนี่ยนี่เอาสาระเลยนะบอกถึงไม่มาบวชเนี่ยเป็นชาวบ้านเนี่ยแต่งตัวแต่งกายประดับมีเสื้อผ้าอาภรณ์นี่แหละแต่ถ้าเขามีจิตใจอย่างนี้ประพฤติตัวอย่างนี้แล้วจะเรียกเขาเป็นพราหมณ์เป็นสมณะเป็นภิกษุก็ได้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นอันนี้พระพุทธเจ้าจะไปพูดสอนพราหมณ์เยอะบอกความเป็นพราหมณ์ไม่ใช่ว่าเกิดในวรรณะพราหมณ์เหมือนกันไม่เป็นพราหมณ์ในชาติกำเนิดความเป็นพราหมณ์ไม่ใช่มาถือวัดข้อปฏิบัติอะไรต่างๆอย่างของพราหมณ์ที่บัญญัติกันไว้ความเป็นพราหมณ์นั้นอยู่ที่การที่ละกิเลสกำจัดสิ่งชั่วร้ายในตัวได้แล้วใช่ไหมพราหมณ์ก็ถือว่าพราหมณ์นี่เป็นผู้ลอยบาปแล้วใช่ไหมเขาลอยบาปเขาก็ไปลงแม่น้ำคงคาสิเดี๋ยวนี้ก็ยังลงกันอยู่เนี่ยแม่น้ำคงคานี่ถือเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ลองไปอินเดียสิไปที่พาราณสีพวกอินเดียก็ยังลงไปอาบน้ำในแม่น้ำคงคาเขาถือว่าลอยบาปนะไปชำระบาปพระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยถ้าท่านลงไปแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วบาปมันลอยไปได้นี่เต่าปลามันคงหมดบาปไปก่อนท่านว่างั้นนะใช่ไหมพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นนะพระองค์ก็บอกว่าไอ้การลอยบาปไม่ใช่มันลอยในแม่น้ำอย่างนี้มันลอยด้วยน้ำแห่งธรรมะก็คือการที่ประพฤติปฏิบัตินะบำเพ็ญขัดเกลากิเลสของตนเองนะก็พระพุทธเจ้าก็ให้ความหมายของการลอยบาปสมัยไม่ใช่เป็นลอยบาปในน้ำในแม่น้ำคงคาแต่หมายถึงลอยบาปด้วยการที่กำจัดออกไปจากตัวเองนะให้มันหมดไปชำระมันออกไปเสียฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เรียกพระอรหันต์เป็นพราหมณ์เพื่อจะไปสร้างความหมายในทางเชิงสาระไม่เอาแค่รูปแบบนะเพราะพราหมณ์เขาถือว่าต้องเกิดในวรรณะพราหมณ์ต้องปฏิบัติตามข้อวัดอะไรตามระเบียบแบบแผนของวรรณะของเขาอะไรเงี้ยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่เป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิดละเป็นพราหมณ์เพราะกรรมตกลงว่าเรื่องนี้ก็มีหลายขั้นหลายความหมายนะสิ่งที่แท้ที่ต้องการก็คือเนื้อหาสาระแต่เนื้อหาสาระนี้จะดำรงอยู่ได้ยังไงใช่ไหมแล้วจะเข้าถึงได้ยังไงทำไงเมื่อเข้าถึงสาระเข้าถึงความจริงแล้วจะรักษาสาระรักษาความจริงแห่งสัจธรรมนั้นไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงเข้าถึงสัจธรรมทรงรู้เกิดปัญญาขึ้นรู้แล้วก็ทำไงจะรักษาความจริงที่ตรัสรู้ไว้ได้สร้างรูปแบบขึ้นมาห่อหุ้มเอาไว้ใช่ไหมรูปแบบก็มีประโยชน์สิคณะสงฆ์ความเป็นภิกษุกับชีวิตภิกษุก็จะได้ห่อหุ้มรักษาสาระที่พระองค์เข้าถึงอันนี้ไว้เสร็จแล้วสองนอกจากว่ารักษาไว้ได้ทำไงจะสื่อให้ความจริงสาระที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์กับคนกว้างขวางออกไปก็ต้องอาศัยรูปแบบอีกเพราะนั้นการมีสังฆะมีพระภิกษุขึ้นมามีชีวิตนักบวชก็เพื่อจะได้มาสื่ออันนี้ออกไปไม่ใช่ว่าเอาแต่สาระอย่างเดียวอีกบางคนก็บอกจะเอาแต่สาระอีกก็ไม่ถูกพระพุทธศาสนาถือว่าสำคัญทั้งคู่นะสาระจะอยู่ได้ดำรงอยู่รักษาไว้ได้และจะได้รับการสื่อออกไปเป็นประโยชน์กับผู้คนมากก็โดยอาศัยรูปแบบเพราะนั้นก็เลยต้องมีรูปแบบไว้ช่วยแต่รูปแบบที่ไม่มีสาระก็เป็นโมฆะ
ไร้ประโยชน์ว่างเปล่านะเพราะนั้นก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกันแต่สิ่งที่ต้องการแท้จริงคือสาระเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเน้นเอื้อต่อกันแต่สิ่งที่เป็นเป้าหมายสิ่งที่ต้องการแท้จริงคือสาระส่วนรูปแบบนี้ก็มาช่วยเพื่อจะรักษาสาระนั้นให้คงอยู่ได้ยั่งยืนพร้อมทั้งสื่อออกไปให้เป็นประโยชน์กับคนจำนวนมากอย่างได้ผลอันนั้นก็พระภิกษุนี่ก็ทำหน้าที่ว่าตัวเองจะต้องพยายามเข้าถึงสาระพร้อมกันนั้นก็เป็นรูปแบบที่ดีที่ได้ผลด้วยจะได้สามารถรักษาสาระพร้อมทั้งสื่อสาระให้เกิดประโยชน์แก่หมู่มนุษย์จำนวนมากนะอันนี้มันก็เลยเข้าหลักใหญ่เรื่องสาระก็เป็นเรื่องธรรมะรูปแบบก็เป็นเรื่องวินัยซึ่งเป็นหลักการใหญ่พุทธศาสนาทั้งสองอย่างขาดไม่ได้ในกันทั้งคู่ถ้าเมื่อไรหมดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าหมดพุทธศาสนาคือตัวพุทธศาสนาที่แท้ก็อยู่ด้วยธรรมะแหละแต่ว่าในรูปสถาบันหรือในรูปที่เป็นเรื่องทางสังคมเนี่ยมันจะไม่อยู่แหละในระดับสังคมนี่อยู่มีแต่ธรรมะนี่มันอยู่ไม่ได้ละนะมันต้องมีรูปแบบมาช่วยรักษาไว้ก็เป็นอันว่าที่พูดมานี่ก็คือความหมายของพระภิกษุหรือความเป็นพระสงฆ์หรือนักบวชในพุทธศาสนานะซึ่งไปสัมพันธ์กับวิวัฒนาการของศาสนาอย่างที่กล่าวมาก็เป็นการที่พระพุทธเจ้าทรงมีประสบการณ์เรื่องของนักบวชต่างๆมามากมายแล้วก็ต้องการที่จะนำคนให้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะซึ่งขั้นนี้ยากต้องยอมรับความจริงว่ายากนะเพราะว่ามันเป็นขั้นที่ว่ามนุษย์จะต้องมีความเพียรในการที่จะยอมรับธรรมชาติตนเองที่เป็นสัตว์ที่ต้องฝึกฝนพัฒนาเราจะมีชีวิตที่ดีงามด้วยการที่ฝึกฝนพัฒนาแต่มนุษย์มักจะพอใจในการที่ว่าจะได้มีสิ่งที่ปลอบประโลมใจอยู่ด้วยความหวังแล้วก็ตัวเองก็จะไม่ต้องหนักต้องเหนื่อยใช่ไหมก็เลยหวังพึ่งสิ่งอื่นมีอะไรมาช่วยให้หวังพึ่งได้มีความหวังได้ปลอบประโลมใจได้ก็สบายใจก็เอาความสุขเฉพาะหน้าแล้วก็ตกอยู่ในความประมาทนอนรอผลอะไรต่างๆไม่พัฒนาตัวเองซึ่งเป็นปัญหายิ่งใหญ่มากในสังคมไทยปัจจุบันด้วยว่าจะแก้ได้อย่างไรนะพระจะทำได้ไหมจะสามารถมาปฏิบัติตามหลักการพุทธศาสนาเพื่อนำประชาชนให้ก้าวต่อไปได้หรือไม่ก่อนเคยได้ยินมาว่าพระภิกษุที่เขาแปลมาว่าภายในสงสารวัฏเหมือนกันเห็นภายในสังสารวัฏก็อันเมื่อกี้ไงเห็นภายในสังขารอันนี้ในเห็นภายในสังขารนี่ตรงกว่าด้วยคือฉันใช้คำว่าสังขาเรพยังอิคติติภิกขุคือความหมายมีหลายอย่างก็ทวนอีกทีว่าผู้ขอผู้ครองผ้าขาดวิ่นเป็นเศษแล้วก็ผู้เห็นภายในสังขารแล้วก็ผู้ทำลายกิเลสนะส่วนเห็นภายในสังสารวัฏก็ได้นะก็บางคัมภีร์ก็เอาอันนี้ก็เป็นการยักเยื้องพวกศัพท์เหล่านี้พระโบราณอาจารย์ท่านก็ยักเยื้องไปได้หาธาตุหาอะไรแต่อะไรมาแปลรูปศัพท์นะเล่นศัพท์กันก็มีบางทีนะในคัมภีร์อภิธานปฏิปิกาก็จะให้ความหมาย4อันนี้นะที่ว่าสังขาเรพยังอิคติติภิกขุภิกษุคือผู้เห็นภายในสังขารแล้วก็คัมภีร์รุ่นหลังนะฮะเรื่องนี้ชัดเจนภายในสังขารก็ถึงเห็นภายในสังสารก็ใช้ได้สังสาเรก็ยักเยื้องไปอีกนิดหนึ่งมันก็อยู่ในประเภทเดียวกันเป็นแง่มุมแล้วก็เป็นเรื่องของศัพท์แสงบางทีศัพท์เนี่ยสมัยหนึ่งเดิมที่คิดเอามาใช้เนี่ยมันมีความหมายอย่างนี้ต่อไปมีวิวัฒนาการไอ้ความหมายที่แท้จริงเปลี่ยนไปแล้วได้ซ้ำความหมายตามรูปศัพท์เดิมได้ใช้ไม่ได้นะเหมือนอย่างคำเนี้ยอย่างฝรั่งก็คำว่าอะตอมงี้ใช่ไหมอะตอมปรมาณูเนี่ยเดิมนี่เขาคิดว่าไอ้เจ้าปรมาณูเนี่ยมันผ่าตัดมันแยกอีกไม่ได้แล้วเขาก็เลยเรียกมันว่าอะตอมอะตอมแปลว่าแยกอีกไม่ได้แล้วนะต่อมาปรากฏว่าเจ้าอะตอมนี่แยกได้ใช่ไหมแต่มันก็เรียกไปแล้วมันก็เรียกอะตอมเดี๋ยวนี้มันก็เรียกอยู่ถ้าไปเถียงกันเรื่องศัพท์ก็ใช้ไม่ได้คุณมันเรียกได้อะตอมยังไงใช่ไหม
ก็ถ้าไปเถียงงี้มันก็กลายเป็นว่าเรานี่ ไปยุ่งไม่เข้าเรื่องอีกใช่ไหม อันนี้เป็นเรื่องของศัพท์นะศัพท์ก็เป็นศัพท์เป็นเรื่องของภาษาต้องเข้าใจเท่าทันบางทีมันเป็นเรื่องของความเป็นมาในอดีตกลายเป็นว่าเป็นประโยชน์ในการศึกษาความเป็นมาในทางความคิดหรือวิวัฒนาการของสิ่งนั้นเท่านั้นเองแปลว่าสัพพภิกขุนี้ถ้ามองในแง่ของประวัติศาสตร์ก็เป็นเพียงว่าก็เป็นชีวิตนักบวชประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าภิกษุมีอยู่แล้วก่อนพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าก็ทรงเลือกศัพท์นี้มาใช้เรียกนักบวชบรรพชิตที่พระองค์ได้ทรงตั้งขึ้นใช่ไหมก็เรียกว่าเป็นภิกษุก็ต้องเลือกเอาศัพท์ใดศัพท์หนึ่งศัพท์นั้นอาจจะสื่อความหมายที่ประชาชนเข้าใจได้ดีที่สุดในบรรดาศัพท์ที่มีอยู่แต่ก็ถึงยังไงมันก็ไม่ได้ความหมายที่พระองค์ต้องการแหละเพราะว่าที่เขามีนั้นมันไม่ตรงใช่ไหมคือไม่ตรงกับที่พระองค์ทรงพระประสงค์แน่นอนเพราะว่าถ้าพระองค์ทรงเห็นด้วยพระองค์ก็ไม่ต้องตั้งพุทธศาสนาเมื่อพระองค์ไม่ทรงเห็นด้วยแล้วนะก็มีพระภิกษุในพุทธศาสนาความหมายนี่มันย่อมไม่เหมือนของเดิมแต่ว่าเพื่อสื่อกับประชาชนก็ต้องอาศัยถ้อยคำภาษาก็ต้องไปเลือกเอาคำที่สื่อดีที่สุดใกล้เคียงที่สุดแล้วพระองค์ก็มาสร้างความหมายให้แก่ศัพท์นี้ต่อไปใช่ไหมด้วยหลักการของพุทธศาสนาอันนี้เรื่องศัพท์ก็อย่าไปติดไปยึดอะไรไหนเลยมั้งต้องวิเคราะห์ด้วยศัพท์มาใช้วิเคราะห์อันนี้เป็นความรู้ซึ่งเป็นความรู้ทางเชิงภาษาศาสตร์บ้างเป็นความรู้เชิงประวัติศาสตร์บ้างอะไรอย่างนี้นะมันได้ประโยชน์อย่างนั้นนะผู้มองเห็นภายในสังขารแล้วท่านก็คือบอกว่าเป็นผู้มองเห็นภายในสังสารวัฏเนี่ยจริงๆบาลีหมายความว่าอะไรในอภิธานปฏิปิกาสูจินี่ใช้สังขาเรสังขาเรพยังอิคติติภิกขุชื่อว่าภิกษุเพราะเห็นภายในสังขารแต่ทีนี้ไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นต้องติดอยู่กับคำพีนี้คำพีอื่นก็อาจจะให้ตัวหน้าเปลี่ยนไปนะเป็นสังสาเรก็ได้นะสังสาเรพยังอิคติติภิกขุก็แปลว่าชื่อว่าภิกษุเพราะเห็นภายในสังสารนะในสังสารก็คือการเวียนว่ายตายเกิดเพราะไอ้ตัวศัพท์มันอยู่ที่พยังอิคติติพยังนะก็ตัวพอมาแล้วพยังอิคติติอิขะมาแล้วเป็นภิกขะแล้วใช่ไหมแล้วก็เติมเขาเรียกว่าปัจจัยเข้าไปเป็นภิกขุนะทีนี้ไอ้ตัวสังขาเรก็ตามสังสาเรก็ตามก็เป็นตัวประกอบใช่ไหมก็เห็นภายในอะไรเพราะตัวศัพท์มันได้เต็มแค่พยังอิคติเท่านั้นเห็นภัยเท่านั้นใช่ไหมจะต้องถามว่าเห็นภัยในอะไรก็เติมศัพท์นี้เข้ามาข้างหน้าแต่จะเห็นว่าตัวสังขารก็ดีหรือสังสารหรือสงสารก็ดีเนี่ยไม่มีตัวอักษรใดติดเข้าไปอยู่ในคำว่าภิกขุเลยใช่ไหมไอ้ตัวที่ไปก็คือตัวพยังตัวพอสำเภาเข้าไปแล้วก็อิคติติอิขะเข้าไปเป็นภิกขุหรืออย่างคำว่าภิกขติติภิกขุอันนั้นตัวภิกขะเป็นกิริยาในภาษาบาลีเขาเรียกว่าธาตุแปลว่าขออยู่แล้วอันนั้นง่ายที่สุดภิกขติติภิกขุชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขออันนี้ก็ยังมีว่าชินนะพินนะปตะทะโรแปลว่าผู้คลองผ้าที่ขาดวินอันนี้มีความหมายหนึ่งก็มาจากคำว่าพินนะภิกขุมาจากพินนะหรือว่าอะไรกิเลเสพินทติติภิกขุชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ทำลายกิเลสก็อย่าไปยุ่งเลยเรื่องความหมายเชิงศัพท์อันนี้เป็นประดับความรู้นะคือท่านก็ไม่ให้ติดอยู่แล้วอันนี้ทำให้เราได้แง่มุมที่จะเอามาพูดกันแล้วก็สื่อความหมายอาจจะไปใช้ประโยชน์ในการเป็นจุดเริ่มต้นในการสนทนาเลยใช่ไหมอย่าไปติดท่านจุดอาจารย์ครับแบบเวลาเราเห็นในพิธีหลวงเนี่ยนะคะที่มีเวลามีพิธีต่างๆมีพระภิกษุสวดมนต์ให้พรอะไรแล้วเนี่ยเราจะเห็นมีพิธีพราหมณ์กันหมดเข้าไปด้วยทีนี้ท่านจุลบอกว่าจริงๆเนี่ยท่านจุลเคยพูดในแง่ของพิธีการต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะที่เรามีประวัติความเป็นมาอย่างไรแล้วก็พูดในแง่ของประโยชน์คือทำให้เกิดการประสานกลมกลืนระหว่าง
ความเชื่อและลัทธิต่างๆแต่ว่าจริงๆแล้วพอมาวิเคราะห์ดูอีกทีการที่เราประสานโดยที่ไม่มีสารคนเริ่มถอยห่างจากสาระเนี่ยมันได้ผลไม่ควรไม่คุ้มเราเห็นอย่างเราเห็นทีวีเรามีพิธีพราหมณ์เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันทำให้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นขลังขึ้นอะไรเราก็ไปติดก็พราหมณ์ก็เป็นสื่อการอำนาจเร้นลับในเทพเจ้าหรืออะไรไสยศาสตร์อะไรพวกนั้นไงทีนี้คำถามวงลีต่อไปก็คือว่าอันนี้เป็นข้อที่เราเห็นผลแล้วทำไมเราไม่ตัดพิธีพราหมณ์ก่อนไม่ก็นี่เป็นเรื่องของราชสำนักคือเดิมราชสำนักนี่สายพราหมณ์มีอิทธิพลมากศาสนาพราหมณ์มีอิทธิพลในสังคมไทยอยู่ก่อนพุทธศาสนาด้วยแต่วัฒนธรรมถ้าเกิดมันเห็นอย่างนี้เนี่ยมันไม่พัฒนาคือตัดทิ้งบ้างเนี่ยเมื่อสาระมันหายไปแล้วเนี่ยคนอาจจะไปจับสาระผิดเลยก่อนก็นั่นก็เป็นเรื่องที่ทางบุคคลผู้มีความรับผิดชอบร่วมในสังคมนี้ต้องมาช่วยกันถกเถียงแล้วใช่ไหมอันนี้ว่าใครจะไปพูดทำให้เกิดผลนี้อย่างน้อยต้องเข้าใจหลักการก่อนทีนี้ในราชสำนักของเราเนี่ยอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์เนี่ยมีมากโดยเฉพาะอยุธยาที่มาจากสายขอมอาณาจักรขอมนั้นเป็นอาณาจักรที่นับถือศาสนาฮินดูแล้วก็พุทธศาสนาแบบมหายานพุทธศาสนามหายานกับฮินดูก็แข่งกันมาในพุทธศาสนาเถรวาทนี่เข้ามาในหมู่ประชาชนแล้วต่อมาอาณาจักรขอมล่มสลายศูนย์กลางอำนาจหมดไปทีนี้ศาสนาฮินดูกับศาสนาพุทธมหายานเนี่ยอยู่กับราชสำนักอยู่กับศูนย์กลางอำนาจพอศูนย์กลางอำนาจล่มศาสนาฮินดูกับพุทธมหายานก็ล่มไปด้วยส่วนพุทธศาสนาเถรวาทนั้นไปอยู่ในหมู่ประชาชนเพราะนั้นก็เมื่อเมืองหลวงราชสำนักล่มสลายไปพุทธศาสนาเถรวาทก็ไม่มีอันตรายอันนี้เป็นเรื่องเดิมทีนี้ตอนหลังนี้ในเมื่อทางราชสำนักเนี่ยนับถือศาสนาเก่าคือพราหมณ์ฮินดูอยู่แม้ว่าขอมจะล่มสลายแล้วแต่อิทธิพลขอมนี่มากวัฒนธรรมอะไรต่างๆนี่ครอบงำหมดราชสำนักไทยโดยเฉพาะอยุธยาก็ได้รับอิทธิพลศาสนาพราหมณ์มากมีปุโรหิตอะไรต่างๆมีพิธีกรรมมีไอ้เรื่องของหลักกฎหมายอะไรต่างๆการลงโทษอะไรต่างๆตามแนวศาสนาพราหมณ์หมดศาสนาพราหมณ์ก็อยู่ในราชสำนักตลอดมามีพราหมณ์ประจำราชสำนักอันนี้ว่าพุทธศาสนาเป็นของประชาชนและกษัตริย์บางพระองค์ก็นับถือหรือนับถือไปด้วยกันแล้วอิทธิพลของประชาชนก็มากเพราะนั้นก็พุทธศาสนาก็เข้ามาสู่ราชสำนักด้วยก็เลยคู่กันมาเพราะนั้นเราอาจจะมองไม่ได้ในแง่ว่าคล้ายๆว่าเอาพุทธแบบทำไมเป็นพุทธทำไมไม่จัดการให้เป็นพุทธซะให้หมดเลยเพราะที่จริงแล้วอิทธิพลพราหมณ์เขาลงลึกมากแล้วมันไปเกี่ยวกับเรื่องของด้านพระราชอำนาจเรื่องอะไรต่างๆด้วยเพราะศาสนาพราหมณ์นี่เขาเอากันหนักๆเรื่องการลงโทษอะไรต่างๆนี่พุทธศาสนานี่ไม่มีบทลงโทษแบบนั้นนะศาสนาพราหมณ์นี่เขาลงโทษกันฆ่ากันเอาตายอะไรต่างๆได้ใช่ไหมพุทธศาสนาเราเป็นศาสนาที่ไม่นิยมการเบียดเบียนจะมาหาเอาหลักพุทธศาสนาบทบัญญัติเป็นเรื่องลงโทษนี่เอาจากพุทธศาสนามันไม่ได้รุนแรงอย่างนั้นนะแล้วภาพมันยังบอกมาเป็นอย่างนั้นยังได้คุณเสียนะท่านเอากันนี่มันกำลังพูดถึงว่าไม่ใช่พุทธศาสนาเป็นหลักมาแต่เดิมนี่ก็หมายความว่าเราต้องยอมรับว่าศาสนาพราหมณ์เขาอยู่เขามาตลอดดีเขาไม่กำจัดเราไปเลยนี่เป็นเรื่องของสังคมไทยนี่จะอยากเป็นพุทธแค่ไหนล่ะสังคมไทยอาจจะไม่อยากเป็นพุทธก็ได้นะถ้าว่าตามหลักของวิชาการระบบกษัตริย์มันจะต้องใช้พระราชอำนาจใช่ครับเป็นฐานในการรักษาระบบให้อยู่แต่ว่าจริงๆมันไม่ที่แท้จริงก็คือตัวความเมตตาต่างหากใช่จริงแต่ว่าทีนี้ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยคนที่จะบำเพ็ญธรรมได้ถึงขนาดนั้นก็หายากอยู่นะเลยพรว่าถ้าจะสร้างปัญญาจริงๆพิธีเหล่านี้ควรจะต้องขอไปบ้างก็อย่างรัชกาลที่4ก็ทรงนำเข้ามาไงเช่นยกตัวอย่าง
พิธีพืชมงคลแรกนาขวัญเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมีแต่พิธีพราหมณ์อย่างเดียวนะมีพราหมณ์เท่านั้นเลยแล้วรัชกาลที่4ก็เพิ่มพิธีพุทธเข้าไปนิมนต์พระเข้าไปสวดเจริญพุทธมนต์เรียกว่าเป็นพิธีพืชมงคลเดิมมีแต่พิธีอะไรแรกนาขวัญหรืออะไรนั่นน่ะก็เลยเกิดมีพุทธกับพราหมณ์คู่กันอันนี้ก็เป็นแนวนโยบายของรัฐเหมือนกันที่จะเอาพุทธศาสนาเพิ่มเข้าไปแต่อย่างเรื่องตัวบทกฎหมายอย่างกฎหมายไทยก็เอาแบบมาจากมนูธรรมศาสตร์กฎหมายของฮินดูทีนี้มนูธรรมศาสตร์นี่ก็ไม่เบานะเลยเช่นอย่างแต่ว่าพุทธเราก็เลือกเอามาเราไม่ใช้หมดมนูธรรมศาสตร์นี่ก็ระบบวรรณะอย่างที่อาตมาเคยยกตัวอย่างบ่อยๆเขาจะบัญญัติไว้เช่นว่าคนวรรณะสูตรมาฟังสาธยายพระเวทให้เอาตะกั่วหลอมหยอดหูมันถ้ามันสาธยายพระเวทให้ตัดลิ้นมันเสียถ้ามันเรียนพระเวทให้ผ่ากายมันเป็น2 ซี่นี่มนูธรรมศาสตร์ ไหนอ้าวก็ศาสนาพราหมณ์เขาแยกคนเป็นชั้นวรรณะนี่ใช่ไหมก็ต้องผูกขาดการศึกษาผูกขาดคัมภีร์พระเวทคือว่าพราหมณ์เขาจะได้รักษาสถานะเขาไว้ได้พราหมณ์เขาเป็นวรรณะสูงเขาบอกเขาเนี่ยแหละเป็นเกิดจากปากพระพรหมคือคนเรานี่ในอินเดียนี่เขาแบ่งเป็นวรรณะเกิดมาในวรรณะไหนก็ต้องอยู่ในวรรณะนั้นตลอดชาติไม่มีทางเปลี่ยนได้แล้วมีสิทธิมีการดำเนินชีวิตตามบัญญัติของศาสนานะอันนี้คนวรรณะพราหมณ์ก็มีอภิสิทธิ์สูงสุดเป็นที่เคารพโดยชาติกำเนิดเกิดมาก็เป็นผู้ประเสริฐทันทีเลยพระพุทธเจ้าก็มาตรัสบอกว่ามันไม่ได้เป็นพราหมณ์เพราะชาติกำเนิดแล้วแกประพฤติไม่ดีแกเป็นคนถอยว่างั้นนะว่าเอาแรงๆนะว่างั้นนะเนี่ยทีนี้ศาสนาพราหมณ์เขาบัญญัติไว้เข้มหมดนะอย่างวรรณสูตรเขาก็ไม่ให้มีสิทธิ์เรียนเลยเพราะถ้าเรียนคัมภีร์พระเวทเกิดมีปัญญาขึ้นมาเดี๋ยวยุ่งนะมันไปเรียนก็โดนลงโทษเลยใช่ไหมเรื่องไปเรียนการปกครองนะครับมันไม่ใช่แค่ปกครองหรอกนะสถานะด้วยผลประโยชน์ด้วยนะแต่มันเรียนสมทางจิตใจมากนะอย่างเวลามีพิธีหลวงพ่อพราหมณ์ก็ไปทำพิธีแล้วออกขายทอดเห็นทั่วประเทศที่มันมีอิทธิพลทางด้านจิตใจตรงนี้ก็นั่นสิทีนี้คือข้อสำคัญมันอยู่ที่นี่คือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องเข้าใจหลักการแล้วก็รู้จักโยงเข้ามาสู่แนวทางของพุทธศาสนาที่จะดึงคนขึ้นอย่างที่อาตมาเคยพูดบ่อยๆว่าศาสนานั้นไม่ใช่เป็นเพียงที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วถ้าเราใช้คำว่าที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็มี2แบบคือยึดเหนี่ยวแล้วดึงลงกับเหนี่ยวแล้วดึงขึ้นนี่ศาสนาจำนวนมากเนี่ยเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเหนี่ยวแล้วดึงลงจมเลยอยู่นั่นแหละทีนี้ก็หลงจมอยู่ในโมหะความลุ่มหลงงมงายความเพลิดเพลินปลอบใจตัวเองประมาทไม่พัฒนาใช่ไหมทีนี้พุทธศาสนาถ้าเราจะใช้เป็นที่เหนี่ยวเป็นที่เกาะก็ต้องหมายความว่าเหนี่ยวเกาะแล้วดึงขึ้นพอให้เขาได้ที่เกาะมีหลักยึดแล้วทีนี้เราก็ถือโอกาสนำเขาขึ้นไปให้พัฒนาในศีลสมาธิปัญญานะให้พัฒนาในเรื่องพฤติกรรมเรื่องจิตใจเรื่องปัญญาก็ดีงามขึ้นไปได้ทีนี้ถ้าเราไม่ดึงขึ้นแกก็จมอยู่นั่นแหละอยู่ด้วยความหวังในอำนาจเล่นลับบนบรรดาจะมาช่วยข้อสำคัญก็อย่างที่ว่าไม่ทำการด้วยความเพียรไม่ฝึกฝนพัฒนาตนไม่เรียนรู้การแก้ปัญหาตกอยู่ในความประมาทปล่อยเวลาให้ล่วงไปงอมืองอเท้าอยู่ด้วยการรอคอยแล้วก็ต้องขึ้นต่อสิ่งอื่นภายนอกไม่เป็นอิสระกับตนเองพึ่งตนเองไม่ได้ใช่ไหมนี่หลักการสำคัญเนี่ยที่มันเสียอันนี้พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้ปฏิเสธสิ่งเรื่องนี้ก็จะพูดกันอยู่แล้วเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยในวันนี้เราต้องการพูดในแง่ของความหมายของความเป็นพระเท่านั้นเองแต่ตอนนี้มันชักจะงอกไปเรื่องอื่นนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องพูดพระพุทธเจ้าไม่ปฏิเสธเทวดาไม่ปฏิเสธไสยศาสตร์แต่เรามีหลักการชัดเจนเลยว่าไม่ต้องมาเถียงกับคุณเถียงกัน1,000 ปีคุณตกลงกันไม่ได้
5,000 ปีก็ตกลงกันมาได้เทวดามีไม่มีไสยศาสตร์เป็นจริงไหมฤทธิปาฏิหาริย์เป็นจริงไหมมันโผล่แล้วมัวไปเถียงแล้วไปรอว่าพิสูจน์ซะก่อนแล้วจึงมาประพฤติปฏิบัติได้พุทธศาสนาไม่ต้องไปรอเรามีท่าทีที่ชัดเจนอยู่แล้วเทวดามีก็มีไปไสยศาสตร์มีก็มีไปฤทธิ์เป็นจริงก็เป็นจริงไปแต่เราไม่หวังพึ่งว่างั้นนี่พุทธศาสนามันเด็ดขาดตรงนี้ชัดเจนไม่ต้องมารอเสียเวลาล่ะแล้วก็ไปภาวะผวังบางคนก็เลยเราต้องรอถ้ามันจริงๆเราก็เอาสิอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมลักษณะนี้ที่เข้าลักษณะอัพยากตปัญหาครับก็อัพยากตปัญหาจะเป็นปัญหาที่ลึกลงไปถึงสิ่งที่มีหรือไม่มีที่เกี่ยวกับเรื่องของสภาวธรรมอะไรพวกนี้นะอัตตาอะไรพวกนั้นนะแต่ก็จะจัดเขาก็ได้คล้ายๆว่าอยู่ในประเภทที่ว่าแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสว่าไม่ได้ทรงไม่ได้ตรัสว่าพระองค์ไม่พยากรณ์เรื่องเหล่านี้นะเพราะว่าเป็นสิ่งที่คล้ายๆว่าไปตามที่ว่ามาเลยนับถือไม่ได้ไปปฏิเสธเพราะนั้นไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องนี้นะอย่างเรื่องเทวดาเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสวิธีเลยให้อยู่ด้วยกันในเมตตาแผ่เมตตาเทวดาทำบุญอุทิศให้เทวดาด้วยนะจะเจริญพุทธมนต์สาธยายพระธรรมเชิญเทวดามาฟังด้วยเทวดาจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ไปพัฒนาตนเองใช่ไหมแต่เรามีท่าทีที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่าไม่เป็นมัวหวังพึ่งรอคอยอำนาจโดนบันดาลจากเทพเจ้าใช่ไหมอันนี้เป็นตัวที่เด็ดขาดมีไม่มีเราไม่ต้องรอแล้วนะไอ้จุดเนี้ยที่ทำไงจะให้ชาวพุทธได้นะในมีไม่มีก็ไม่เอาเลยพอมีไม่มีก็ไม่หวังพึ่งว่างั้นนะทางพุทธศาสนาก็เป็นอย่างนั้นคือมีเอาไว้ก่อนแต่ต้องชี้ให้เขาเห็นโทษว่าเพราะอะไรจึงไม่ให้ไปมัวหวังพึ่งใช่ไหมเพราะหวังพึ่งแล้วมันได้ไม่คุ้มเสียคุณได้เราไม่ปฏิเสธได้ความปลอบประโลมใจสบายใจเหมือนได้ยากล่อมสบายไปชั่วคราวไปนอนฝันหวานแต่ว่าคุณจะสูญเสียลงทุนไม่คุ้มอะไรที่จะสูญเสียนะคุณจะตกอยู่ในความประมาทคุณจะไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้พัฒนาตัวเองนะทั้งชีวิตส่วนตนทั้งสังคมนี้ผลเสียมีไปด้วยกันหมดมันไม่คุ้มมันเป็นการลงทุนที่มากเกินไปนะคุณอาจจะสูญเสียชีวิตของคุณทั้งชีวิตเลยและโดยที่เหมือนกับยกชีวิตของเราไปให้กับสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมแล้วก็คือการทำลายคุณค่าที่ชีวิตจะพึงได้ทั้งหมดก็ต้องพูดให้เขาเข้าใจได้ปัญญาตอนนี้กระแสโฆษณาที่ทันสมัยที่สุดไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ก็เลยพูดเมื่อกี้บอกว่าเราไม่ได้ลบหลู่แต่เราจะลบล้าง แต่ว่าอันนี้มันแรงไปเขาไม่ได้พูดอย่างนี้แหละคือว่าพูดเล่นพูดเป็นสำนวนลบล้างก็คือลบล้างความเชื่อที่ผิดลบล้างความเชื่อที่ผิดพลาดต้องการให้เขาเรียนรู้เราอาจจะพูดให้เบาลงว่าไม่ลบหลู่แต่ต้องการให้คุณเรียนรู้แล้วก็เพื่อจะช่วยกันแก้ปัญหาสังคมคือเราไม่ได้เป็นโมถกเถียงมีไม่มีเพื่อจะเอาชนะอะไรกันเนี่ยเราต้องการสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีงามสังคมที่ดีงามเพราะเราเห็นอยู่ว่าสิ่งเหล่านี้มีอันตรายมากถ้ามัวมาหมกมุ่นกันอยู่หลงจมอยู่แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่นี่ด้วยว่าโดยมากจะไม่ค่อยชัดกันในเรื่องเหตุผลว่าแล้วทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ให้มาหวังพึ่งสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยจุดที่ไม่ชัดเนี่ยมันทำให้คนไปอยู่แค่ทางเลือกสองแพร่งระหว่างจะเอาหรือไม่เอาใช่ไหมมันไม่เห็นตัวเหตุผลแล้วไปเถียงกันอยู่แค่มีไม่มีจริงไม่จริงอันนี้ก็เลยเสียเวลามากอุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหน
น้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยพึงอบรมเรื่องการเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของไทยเราในขณะนี้อยู่ในลักษณะตั้งรับมากกว่ารุกไปข้างหน้ายุคแห่งการแข่งขันยุคแห่งการกล่าวอ้างเสรีภาพผู้เข้มแข็งจะชนะสุดท้ายจะครอบครองรายการต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการดีมีคุณค่าน่าติดตามรายการเกษตรเพื่อชีวิตดำเนินรายการโดยกลุ่มรักเกษตรประสานงานโดยนายพิชัยคงพิทักษ์คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หมายเลขโทรศัพท์053944030ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังได้ณบัดนี้เป็นหลักมันอาชีพสำคัญผู้ไทยที่ไรสีใครจะเก็บใครจะแข็งแรงทวี สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกับรายการเกษตรเพื่อชีวิตสำหรับวันนี้เสนอเรื่องธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับก่อนเข้าสู่รายการก็มีธรรมะมาฝากท่านผู้ฟัง
หัวข้อจากหนังสือพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลศัพท์เรียบเรียงโดยเทพเวทีประยุทธ์โตจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพิมพ์เผยแพร่ปี2533หัวข้อธรรมะวันนี้คือปัจจตังเวทิตโพวินยูหิแปลว่าพระธรรมอันวินยูชนพึงรู้เฉพาะตนผู้อื่นไม่พลอยตามรู้ตามเห็นด้วยเหมือนรสอาหารผู้บริโภคเท่านั้นจึงจะรู้รสผู้ที่ไม่ได้บริโภคจะพลอยรู้รสด้วยไม่ได้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะเรารู้เห็นเฉพาะตนและผู้จะปฏิบัตินั้นพระธรรมของพระผู้มีพระเจ้านั้นผู้ปฏิบัติพึงเห็นเองรู้เองเห็นเองจะให้คนอื่นมาปฏิบัติเพื่อการรู้ธรรมนั้นไม่ได้เป็นรู้เรื่องเฉพาะตนอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นหัวข้อที่ท้าทายผู้ปฏิบัติการที่เราจะเรียนรู้ธรรมะของพระเจ้านั้นมันต้องปฏิบัติเองรู้เองเข้าใจได้เองบอกว่าธรรมะพระเจ้าตั้งแต่ระดับของเรียนรู้ระดับของการศึกษาไม่ว่าสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญานั้นก็ต้องศึกษาเหล่านี้แหละทีนี้ในการที่เราได้จากการศึกษาก็เรื่องของอะไรสัญญาความจำได้หมายรู้แต่ทีนี้ถ้าเรานำธรรมะเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติก็จะรู้แจ้งก็จะถึงความเป็นจริงด้วยตัวเองประจักษ์แจ้งแก่ตัวเองอันนี้เป็นสิ่งสำคัญและการที่เราอยากจะได้ผลในการปฏิบัติธรรมแล้วธรรมะมาใช้ปฏิบัติของเราจะรู้ว่าเป็นจริงอย่างไรสิ่งเหล่านี้ท่านผู้ฟังเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าคนเรารู้อย่างเดียวไม่พอต้องนำความรู้นั้นมาใช้เกิดผลในการปฏิบัติก็จะเกิดความเข้าใจและเกิดการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องเพราะว่าธรรมะเหล่านี้ทำให้เกิดความกระจ่างในการศึกษาหลายๆเรื่องเพราะว่าทุกอย่างจะกระจ่างก็ต้องการปฏิบัติที่แท้จริงก็ฝากไว้เป็นข้อคิดวันนี้มันพูดถึงเรื่องของธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับ คำว่าธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยหมายถึงพืชที่นำมาประดับให้เกิดความสวยงามเช่นกล้วยไม้ตัดดอกและไม้ใบซึ่งปลูกตั้งแต่ระดับครัวเรือนจนถึงระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ธุรกิจนี้รวมการผลิตการค้าส่งปลีกและบริการเกี่ยวเนื่องเช่นการจัดสวนหรือท่องเที่ยวเชิงเกษตรอันนี้คือความหมายของธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยก็ธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยมันก็มีมานานแล้วท่านผู้ฟังแต่ก่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่เพราะว่ามองเห็นว่าเป็นพืชที่กินไม่ได้กินไม่ได้แต่คนที่ทำเนี่ยเขารู้กินไม่ได้แต่ว่าคนเราชอบดูคนเราเขาบอกว่าถ้ามันได้เพลินอิ่มปากอิ่มท้องแล้วก็อยากจะมีความสบายใจอยากจะดูนู่นดูนี่สบายจากการดูก็ได้ดูได้เข้าใจก็จะเห็นความเป็นจริงว่ามันมหัศจรรย์เหมือนกันนะท่านผู้ฟังการประกอบธุรกิจที่เราทำผลกำไรจากสิ่งนี้มันก็เป็นได้จริงๆคือความสำคัญของธุรกิจเนี่ยมีมานานนะก็คือว่าธุรกิจเนี่ยในประเทศไทยก็สร้างกำไรซื้อมากกว่าปีละ 2,400 ล้านบาทต่อปีโดยนิติบุคคลคือบริษัทที่ทำเรื่องเหล่านี้ก็เกือบ 3,000 รายส่งออกได้มากกว่า
4,500 ล้านบาทในปี2566ถึง67โดยเฉพาะกล้วยไม้ที่ครองอันดับหนึ่งของโลกนั้นนะมันขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างงานให้เกษตรกรมากกว่า 200,000 รายบนพื้นที่มากกว่า 700,000 ไร่นะและกระตุ้นธุรกิจเกี่ยวเนื่องเช่นค้าไม้ดอกค้าไม้แห้งอุปกรณ์การปลูกต่างๆอันนี้เป็นเรื่องของความสำคัญของธุรกิจเนี่ยนะก็บอกว่าตอนดอกไม้เนี่ยถ้าท่านผู้ฟังดอกไม้หรือต้นไม้ต้นเดียวก็ดูได้ธรรมดานะแต่หลายดอกหลายต้นก็โอ้โหมันก็มากขึ้นมันเป็นอลังการถ้ามันมากขึ้นมีไม้ดอกไม้ประดับหลายอย่างปลูกด้วยกันจัดในพื้นที่ขนาดใหญ่นะทั้งรูปแบบที่สวยงาม และยามค่ำคืนก็มีแสงไฟประดับมันเป็นอลังการจริงๆนะเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆอยู่กรุงเทพก็มีโอกาสนครปฐมก็จัดไม้กล้วยไม้ต่างๆนะก็ไปดูมันสวยจริงๆท่านผู้ฟังตอนแรกก็คิดว่าถ้าดอกเดียวเขาสวยขนาดนี้นะแต่ละหลายดอกมันหลากหลายสีแล้วก็หลากหลายสายพันธุ์จัดปริมาณที่มากขึ้นโอ้โหมันอลังการเคยมีการจัดไม้ดอกไม้ประดับกล้วยไม้แห่งชาติใหญ่นะในของโลกด้วยก็มีมาจัดที่นั้นก็รู้ถึงว่ามันใหญ่โตจริงๆมันตอนแรกก็ไม่ก็คิดถึงสำคัญเท่าไหร่นะท่านผู้ฟังเพราะมองมันถ้าเรามองเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่เห็นแล้วแต่เรามองที่ว่ามันมากขึ้นมันหลากหลายมากขึ้นมันสีสันเพิ่มขึ้นมันสวยมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะก็กลายเป็นว่ามันเกิดขึ้นมาจากที่ว่าจากสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่าประกอบกันขึ้นมานะไม้แต่ละชนิดนะประกอบขึ้นมาก็กลายเป็นแปลงขนาดใหญ่สวยงามมากนะอันนี้มันก็เชื่อมโยงกับธุรกิจท่องเที่ยวทั้งภายในและภายนอกประเทศด้วยทำให้คนได้รู้จักแล้วก็มันก็เชื่อมต่อทางการค้าเพราะว่าถ้าคนมาดูแล้วนะก็อยากจะซื้อกลับไปติดไม้ติดมือก็ไปก็ขยายพันธุ์มันเป็นอะไรที่มันธุรกิจนะท่านผู้ฟังถ้ามันเริ่มแล้วมีกำไรแล้วมันก็ไปกันต่อไปเรื่อยๆนะอันนี้ของเราก็จากที่แต่ก่อนเนี่ยเราเคยส่งเปิดตลาดกล้วยไม้โลกแล้วก็ค้าขายได้ทั่วโลกเลยแต่ว่ามันช่วงเศรษฐกิจที่ตกต่ำแล้วเนี่ยมันก็บางที่ก็ยุบตัวลงไปบ้างนะแต่ว่าคนที่เขาชอบก็ยังดูแลต้นไม้อยู่กล้วยไม้อยู่เพราะว่ามันสวยงามเคยมีโอกาสไปดูสวนที่พัทยาสวนไม้ดอกทั้งไม้ดอกไม้ประดับทุกอย่างแล้วเขาพื้นที่กว้างจัดสวนแล้วก็มีการนำคนไปท่องเที่ยวด้วยสถานที่พักผ่อนด้วยมีทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จนะท่านผู้ฟังเขาเรียกว่ามันเป็นประกอบกันเป็นระบบอ่ะไอ้คำว่าประกอบเป็นระบบไม่ธรรมดานะมันมีปัจจัยต่างๆที่มาเชื่อมโยงกันเป็นระบบก็ทำให้มันใหญ่โตขึ้นก็เพิ่มความสนใจของคนต่างๆมากขึ้นนะเคยดูอย่างที่สมัยก่อนเนี่ยสมัยที่ทำงานแต่ก่อนไม่เคยคิดนะท่านผู้ฟังไอ้ทานตะวันเนี่ยทานตะวันเป็นพืชน้ำมันเขาเอามาปลูกเขาเรียกว่าต่อจากพืชไร่ปกติเพราะว่าทานตะวันมันอยู่ในช่วงปลูกหน้าแล้งเพราะนั้นปลูกข้าวโพดอะไรเสร็จแล้ว
ก็สามารถลงทานตะวันอีกรอบหนึ่งนะเป็นอีกชนิดก็ทำรายได้เพราะเป็นพืชน้ำมันที่แรกๆมันก็อย่างที่บอกว่าไอ้ความสวยงามเราก็รู้อยู่ทานตะวันแต่ละดอกมันก็มีความสวยงามมันทีนี้เมื่อการปลูกแถวๆลพบุรีอ่ะเป็นเขาเรียกเป็นการอุตสาหกรรมเกษตรนะท่านผู้ฟังเพราะปลูกจำนวนมากทานตะวันมากมายทีเดียวเลยโอ้ยมองสุดลูกหูลูกตาสวยมากก็เลยแถวชัยบาดาลเนี่ยก็มีคนจากกรุงเทพไปเที่ยวกันเยอะแยะในช่วงเวลานั้นนะปรากฏว่าไอ้คนปลูกเนี่ยปลูกพืชน้ำมันเนี่ยก็ได้รายได้จากพืชน้ำมันอยู่แล้วถ้าดอกทานตะวันเอาไปสีก็สกัดน้ำมันมาแต่ทีนี้ปรากฏว่าปลูกไปแล้วก็คนกรุงเทพอ่ะชอบก็ซื้อดอกไปไปสวยซื้อไปเนี่ยนะก็เกิดการค้าขายดอกทานตะวันอีกนะแล้วก็กลายเป็นงานท่องเที่ยวคือทั้งเขาเรียกอะไรเป็นเกษตรอุตสาหกรรมแล้วก็การท่องเที่ยวนะซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ของลพบุรีนะอันนี้มันที่พูดตรงนี้เราเห็นว่าความสำคัญของไม้ดอกเนี่ยนะแต่ละชนิดของมันนะมันก็มีนะมีความงามของมันแต่ละส่วนทีนี้ถ้ามันมีมากหลายๆดอกโอ้มันใหญ่โตอย่างนี้มากมายเนี่ยมันก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะกลายเป็นทุ่งทานตะวันที่คนก็ไปท่องเที่ยวมากมายแล้วแต่ละที่ก็เริ่มมีการจัดนะจังหวัดต่างๆก็เริ่มมีการปลูกทานตะวันอย่างนี้เหมือนกันนะก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจและท่านผู้ฟังก็อันนี้เป็นตัวอย่างของอุตสาหกรรมเกษตรที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็กลายเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญเกิดขึ้นเป็นรายได้ที่ดีมากนี่เรื่องของไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยมันมีความสำคัญนะมันเป็นธุรกิจที่มีแนวโน้มนะธุรกิจมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องจากนโยบาย ของภาครัฐเช่นการเปลี่ยนเกษตรกรเป็นเกษตรกรธรรมดาให้เป็นเกษตรกรนักธุรกิจด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆโครงการอย่างเอาหลายสิ่งหลายอย่างมาช่วยกันนะทำให้เกิดอะไรขึ้นเกิดการขยายงานอย่างเชิงธุรกิจมากขึ้นเกิดการเจาะตลาดมากขึ้นกลายเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เขาเรียกว่าธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับขยายมากขึ้นแต่ก่อนแล้วก็มีไม้เรื่องของเขาเรียกอะไรกล้วยไม้นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนี้มีไม้หลากหลายชนิดทีเดียวไม้ประดับอื่นๆมากมายทีนี้มันเป็นได้อย่างไรที่มันดีอย่างนี้ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ดีก็เพราะว่าสภาพแวดล้อมนะที่เราที่เป็นอยู่เนี่ยนะก็เรียกว่าปัจจัยธรรมชาตินะสภาพของประเทศไทยคืออากาศร้อนชื้นดินอุดมสมบูรณ์แหล่งน้ำพอเพียงเอื้อต่อการเพาะปลูกไม้ดอกไม้ประดับตลอดปีเช่นกล้วยไม้ตัดดอกต่างๆไทยมีข้อได้เปรียบด้านภูมิศาสตร์ทำให้ผลผลิตได้หลากหลายและแข่งขันกับตลาดโลกได้นะก็อันนี้คือจุดสำคัญนะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยสร้างรายได้มากกว่าปีละ 2,400 ล้านบาทต่อปีนะอันนี้ก็แน่นอนว่าสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนโยบายรัฐและโครงสร้างต่างๆนะเรามีเขาเรียกสถานวิทยาการต่างๆนะสถานศึกษาสถานบ่มเพาะทางธุรกิจต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดการเติบโตของธุรกิจด้านนี้มากนะแล้วเราก็เดี๋ยวนี้เรามีความสามารถมากก็คือเรื่องของ
เรื่องของการจัดการเขาเรียกเทคโนโลยีด้านการเกษตรเนี่ยเรามีอยู่สูงนะเราสามารถที่จะปลูกพืชนะจากสภาพแวดล้อมธรรมดาก็สามารถปลูกพืชเป็นแบบโรงเรือนได้บางพืชบางที่ก็ต้องอาศัยวิชาการที่ทันสมัยก็เราก็มีการนำนวัตกรรมต่างๆเข้ามาใช้นะอย่างเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อวัสดุปลูกพืชไร้โรคปลูกพืชไร้ดินนะกระถางย่อยสลายลดต้นทุนนะเพิ่มอัตราการอยู่รอดของต้นกล้าและคุณภาพสินค้านะเรามีการใช้ระบบการจัดการฟาร์มที่ฉลาดนะลดแรงงานลดความเสี่ยงทำให้ได้ผลผลิตที่มาตรฐานเพื่อการส่งออกอันนี้ก็เรียกว่าเราพัฒนาคือเรามีในภาคของราชการเองนะเราก็มีหน่วยงานภาครัฐที่เป็นสถาบันการศึกษาสถาบันวิจัยต่างๆก็สามารถสร้างงานวิจัยได้มากขึ้นนะแล้วก็ตอบสนองต่อเรียกว่าการผลิตไม้ดอกไม้ประดับเพื่อธุรกิจทั้งภายในประเทศและต่างประเทศอันนี้เรามีความสามารถมากขึ้นแล้วถัดมาคือเรื่องการขยายคือความต้องการตลาดมีสูงเนื่องจากว่าการขยายตัวเมืองคนมีรายได้เพิ่มการท่องเที่ยวกระตุ้นความต้องการไม้ดอกไม้ประดับในบ้านโรงแรมและรีสอร์ทส่งออกเติบโตจากชื่อเสียงกล้วยไม้ไทยแล้วก็ระบบการค้าอีคอมเมิร์ซที่เจาะตลาดต่างประเทศได้มากขึ้นนะกล้วยไม้ไทยถือได้ว่าเป็นมีชื่อเสียงนะแล้วก็กล้วยไม้และพืชอื่นๆอีกหลายชนิดทีเดียวก็สามารถสร้างรายได้ที่มากขึ้นนะได้มีโอกาสพบผู้ทำธุรกิจทางตะวันออกกลางนะเขาก็คือทั้งเขาเป็นไม้ประดับไม้ต้นไม้ใหญ่ๆแล้วแต่ก็เอาหมดเลยทางตะวันออกกลางซื้อของเราไปมากมายก็ไปสร้างป่าสร้างนู่นก็เป็นตัวอย่างหนึ่งการทำธุรกิจนั่นแหละท่านผู้ฟังแล้วก็ทำให้เกิดเติบโตเกิดขึ้นนะนี่คือความต้องการของตลาดที่มีมากแล้วก็ธุรกิจเหล่านี้นะก็เป็นที่สนใจของผู้ที่มองการตลาดนะที่ทันสมัยมากขึ้นเพราะว่าการมองตลาดเนี่ยปกติแล้ววงการเกษตรก็จะมองเรื่องของการเรียกว่าเอาอันดับแรกก็คือการผลิตพืชที่เป็นอาหารอาหารทีนี้แน่นอนเต็มเลยแล้วได้ตอบสนองเต็มที่ก็มีการค้นคว้าขึ้นผลิตพืชเพื่ออะไรเพื่อความสวยงามนั่นคือไม้ดอกไม้ประดับนะก็ค้าขายได้ดีขึ้นนะทีนี้ก็เรียกด้วยการเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเขาเน้นเรื่องการใช้เทคโนโลยีการแปรรูปการตลาดเพื่อยกระดับจากสินค้าพื้นฐานสู่พรีเมียมนะสร้างรายได้ยั่งยืนให้กับเกษตรกรไทยกลยุทธ์เหล่านี้นะช่วยลดต้นทุนเพิ่มคุณภาพแล้วก็เจาะตลาดทั้งในและต่างประเทศได้อย่างที่มีการพัฒนาพันธุ์และเทคนิคปลูกแต่ก่อนกล้วยไม้ก็เช่นกันเราเห็นว่ากล้วยไม้เนี่ยมีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อให้มันไวขึ้นขยายพันธุ์ลดทุนและพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆใบก็ไม้ดอกสีสันต่างๆมากขึ้นเดี๋ยวนี้ก็จะมี ใช้เคมีเพื่อชนิดของปุ๋ยเพื่อเพิ่มทำให้ดอกกล้วยไม้อยู่บานอยู่ได้นานเนี่ยนะมีการใช้ทุกหลายสิ่งหลายอย่างก็ดูดีท่านผู้ฟังเพราะว่านี่คือความก้าวหน้าเกิดขึ้นความก้าวหน้าในเรื่องของวิชาการในการผลิตต่างๆเนี่ย
นะเรามีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะการแปรรูปผลิตภัณฑ์ไม้ดอกไม้ประดับแปรรูปเป็นชาดอกไม้เป็นสบู่เป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกจากดอกดาวเรืองกาแฟดอกนะแล้วก็ไม้ท้องถิ่นเพิ่มมูลค่าผลิตมากขึ้นพัฒนาภาชนะปลูกจากฟางข้าวดินเหนียวหรือกกที่ย่อยสลายได้ง่ายลดการใช้พลาสติกขึ้นมานะแล้วอันนี้คือเรื่องการผลิตเรื่องการตลาดเนี่ยแน่นอนว่าการตลาดนั้นมีการจัดไม้ดอกไม้ประดับเป็นรูปแบบของฝันของขวัญนะเรื่องของการแล้วก็มีการบอกเรื่องราวต่างๆนะให้เกี่ยวกับแหล่งกำเนิดหรือความหมายของวัฒนธรรมเช่นสวนดอกไม้ภูเรือนะมีการใช้เว็บไซต์ที่แตกต่างกันบริการขนส่งบรรจุภัณฑ์สวยงามและโปรโมชั่นเพื่อเพิ่มยอดขายเคยมีโอกาสไปที่ภูเรือท่านผู้ฟังภูเรือนี่มันจังหวัดเลยอำเภอภูเรือเนี่ยก็จะเป็นที่ที่แบบเป็นที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับมากจริงๆนะปลูกเพราะสภาพแวดล้อมดีมากนะบรรยากาศดีอากาศดีแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปสามารถที่ผลิตได้แล้วก็ส่งนะทั้งส่งออกแล้วขายในประเทศได้เลยเพราะบางที่อย่างที่กรุงเทพที่แถวที่ลาบแถวอื่นๆเนี่ยมันก็ปลูกแล้วก็เขาเรียกว่าได้รับผลจากสิ่งแวดล้อมมากทำให้การผลิตไม่ได้ผลตามเป้าหมายแต่ไปดูที่ภูเรือแล้วก็ทำได้ดีมากนะก็มีโอกาสเนี่ยสร้างตลาดแล้วการรวมกลุ่มนวัตกรรมต่างๆก็มีมากขึ้นนะก็แน่นอนที่ไหนมีคนที่อาชีพเดียวกันมีการพัฒนาที่มากขึ้นมันก็เจริญก้าวหน้าขึ้นคือมองเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นเกษตรธรรมดาแล้วเกษตรอุตสาหกรรมนะแล้วก็กลายเป็นเกษตรธุรกิจแล้วมันก้าวหน้าธุรกิจคือการค้าการขายมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าจะผลิตสินค้าอะไรไม้ดอกไม้ประดับชิ้นใดก็ดูความต้องการตลาดนะวางแผนตลาดมาก่อนแล้วจะผลิตตอบสนองตลาดนี้เพราะแล้วก็ไปจัดการเรื่องการผลิตเพื่อตอบสนองตลาดมันก็เป็นการเรียกว่าพัฒนาการธุรกิจสมัยใหม่มากขึ้นนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นมานะท่านผู้ฟังนะทีนี้ในการผลิตไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยก็ในกระบวนการของการผลิตเนี่ยก็จะพยายามหาวิธีการลดต้นทุนการผลิตให้มากที่สุดเพราะเราต้องแข่งขันเนี่ยลดต้นทุนก็ต้องเน้นการใช้ปุ๋ยแรงงานและน้ำมีคุณภาพไปตอบสนองต่อการผลิตการใช้ปุ๋ยต่างๆก็เหมือนกันนะเรามีวิชาการผลิตที่ทันสมัยนะท่านผู้ฟังการวิชาการการผลิตพืชต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของวิชาการจากต่างประเทศนะแล้ววิชาการที่เราเขาเรียกว่าผลิตขึ้นมาในประเทศเองนะก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าก่อนวิชาการเรื่องการปลูกกล้วยไม้หรืออะไรต่างๆเรานำเข้ามานะนำเข้ามาแล้วเสร็จแล้วเรานำเข้ามาปุ๊บแล้วเราก็มีการค้นคว้าวิจัยเพิ่มเติมปรับนู่นปรับนี่ก็เป็นการงานวิจัยชนิดใหม่เพื่อผลิตกล้วยไม้ที่มีคุณภาพมากขึ้นถือได้ว่าเราอยู่ในแนวหน้านะยิ่งเรามีการพัฒนาเป็นธุรกิจแล้วเนี่ยทำให้มีการศึกษางานวิจัยที่ก้าวหน้ามากขึ้นนะในหลายๆด้านนะตั้งแต่เคยดูมีโอกาสได้ศึกษาตรงนี้นะก็ดูเรื่องของตำรับตำราต่างๆนะแต่ก่อนตำราเรามักจะนำเข้ามาเนาะตอนหลังก็มีการแปลแล้วก็เขียนขึ้นมาใหม่ตำราของไทยงานวิจัยก็งานวิจัยของไทยนะที่ปรับปรุงแก้ไขก็เลยถือว่าเป็นความก้าวหน้านะอย่างเช่นการใช้ปุ๋ย
วัสดุอินทรีย์ต่างๆในการปลูกต่างๆนี่ก็ช่วยลดต้นทุนได้และเพิ่มก็เรียกประสิทธิภาพและคุณภาพของพืชพันธุ์ไม้ที่ใช้ปุ๋ยใหม่ๆการจัดการน้ำเนี่ยแน่นอนบางที่อย่างที่ภูเรือในน้ำก็จัดการได้ดีมากนะในนี้จัดการแบบน้ำหยดจัดการแบบปลูกพืชในน้ำก็มีทุกอย่างตามฝั่งเพราะว่าต้องการผลผลิตที่ดีขึ้นอย่างการปลูกไม้กระถางอย่างเนี้ยนะก็แต่ก่อนเราปลูกไม้เนี่ยเรามักจะปลูกในดินนะแต่นี้ในดินมันก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคต่างๆมากขึ้นเขาก็เลยปลูกในกระถางในนี้ก็มีห้างร้านมีที่วางไม่สัมผัสกับดินนะแล้วปลูกไม้ประเภทที่เรียกว่าไม้แขวนลอยก็มีนะเพื่อสะดวกในการความไม่มีเชื้อโรคต่างๆไม่มีไส้เดือนฝอยไม่มีอะไรที่จิกค้างอย่างนี้มันก็ทำให้ดูแลได้ง่ายขึ้นนะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งการขยายพันธุ์เดี๋ยวนี้ก็มีแน่นอนว่าก็มีการจัดการน้ำว่าจำจัดพืชการขยายพันธุ์การตัดแต่งต่างๆก็มีความก้าวหน้ามากขึ้นนะช่วยทำให้วัฏจักรของการผลิตไม้ดอกไม้ประดับนะมีมากขึ้นการรวมกลุ่มและเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเกษตรกรมีการรวมกลุ่มกันเขาเรียกความเป็นมืออาชีพมันเกิดขึ้นนะท่านผู้ฟังการที่คนเก่งๆมารวมกันร่วมกันทำธุรกิจต่างๆแม้จะแข่งขันกันก็ตามแต่ว่าก็อย่างน้อยก็มีการช่วยกันพัฒนานะถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะก็ให้กับกลุ่มต่างๆให้กับพรรคพวกตัวเองก็ทำให้เกิดการขยายงานมากขึ้นนะเรื่องของการที่เราทำธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยแล้วทำแบบครบวงจรเรามีโอกาสส่งออกอย่างกล้วยไม้เนี่ยส่งออกนะกล้วยไม้และไม้ตัดดอกคุณภาพเนี่ยเขาบอกไทยครองอันดับ2ส่งออกกล้วยไม้สัดส่วนคือ 33.4% รองจากเนเธอร์แลนด์นะแล้วตลาดเราเนี่ยขยายตัวจากตลาดในเมืองนะคือคนเมืองเนี่ยเขามีเงินซื้อสินค้าพวกนี้เพราะว่าไม้ดอกเป็นประดับเนี่ยคือเมื่อการกินการอยู่เขาดีแล้วเขาก็ต้องการไม้ดอกประดับจัดบ้านประดับสวนประดับบ้านต่างๆคนเมืองเนี่ยเขาก็มีเงินซื้อก็ซื้อนะทีนี้เดี๋ยวนี้มันก้าวหน้าไปอีกการค้ามันก็เราเชิงพาณิชย์ก็คือการค้าขายออนไลน์อีคอมเมิร์ซนะสร้างมูลค่าส่งออกได้มากขึ้นนะตลาดเนี่ยมันก็กว้างแล้วก่อนเนี่ยประเทศที่เจริญก้าวหน้าทางการเกษตรเนี่ยไม้ดอกไม้ประดับคือประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะก็เป็นดินแดนที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลก็มีการเป็นเมืองประเทศเกษตรท่านผู้ฟังเกษตรอุตสาหกรรมนะนี่ผลิตอาหารผลิตพืชต่างๆนี่ตลาดที่ส่งออกเนี่ยตลาดเนี่ยก็บอกว่าตลาดอเมริกาเป็นตลาดใหญ่สัดส่วนประมาณ 24.7% ของการส่งออกกล้วยไม้ของไทยนะตามด้วยอิตาลีนะและเนเธอร์แลนด์นะก็เป็นศูนย์กลางการค้าเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับของโลกเหมือนกันนะโอกาสทุกความต้องการไม้ดอกไม้ประดับสูงมากนะก็สูงทีเดียวเช่นกุหลาบเบญจมาศลิลลี่เพื่อใช้ในงานพิธีต่างๆนะตลาดเอเชียและตะวันออกเอเชียเนี่ยญี่ปุ่น 17.1% จีน 12.3% และเวียดนาม 22.8% เป็นตลาดที่เติบโตเร็วจากกำลังซื้อเพิ่มและเทศกาลอาเซียนอย่างอินโดนีเซียฟิลิปปินส์พม่าเนี่ยและมาเลเซียเปิดรับกล้วยไม้ไทยผ่านพันธมิตรเอกชนนะ
ส่งเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองนะก็บอกมากกว่า350 ล้านเมล็ดต่อปีนะขายไปเนี่ยนะแล้วนี่คือตลาดหลักๆของเราคือตลาดในอเมริกาและยุโรปตลาดเอเชียและเอเชียตะวันออกแล้วก็เอเชียนต่างๆนะแนวโน้มเนี่ยถ้ามองดูแนวโน้มตลาดคาดได้ว่าโตประมาณนะโตถึง 45,500 ล้านดอลลาร์ในปี 2570 นะก็คาดการอีก2 ปีข้างหน้าเนี่ยไทยได้เปรียบสภาพคือร้อนชื้นผลิตได้ทั้งปีนะเน้นพันธุ์พรีเมียมนะทางอีคอมเมิร์ซทางเจาะตลาดอินเดียบางประเทศและตอนออกกลางอันนี้ความสามารถของประเทศไทยค่อนข้างที่จะสูงนะเหมาะที่จะผลิตพืชต่างๆเหล่านี้นะเป็นที่สู่ตลาดโลกเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้การพัฒนาอุตสาหกรรมไม้ดอกไม้ประดับของไทยเนี่ยก้าวหน้านะก็เรียกว่าสถาบันการศึกษาสถาบันวิจัยกรมวิชาการเกษตรก็ช่วยมีส่วนช่วยมากนะอย่างที่เราก้าวหน้าอย่างกรณีเนี้ยก็การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะเมื่อ10 ปี20 ปีนู้นเราก็เริ่มมีการขยายแลบการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อทั้งพันธุ์กล้วยไม้เยเมล่าพืชลิสเทนซัสนะเป็นจำนวนมากในห้องแลบลดต้นทุนการผลิตกล้วยต้นกล้าประมาณเกือบ 50-70% นะได้พันธุ์สะอาดไร้โรคระบบเนี่ยนะช่วยพัฒนาสายพันธุ์ใหม่มีสีสันพิเศษหรือทนโรคเหมาะสำหรับสวนขนาดกลางคืออันนี้ก็เหมาะคือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออย่างแต่ก่อนอยู่ในวงวิชาการตอนนี้กระจายจากวงวิชาการสู่ผู้ประกอบการไปแล้วก็เขาก็มีการสร้างห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะพืชต่างๆนะโรงเรือนถัดมาเรื่องโรงเรือนนะโรงเรือนเป็นเรื่องที่ว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญของผู้ประกอบการนั่นแหละเขาเรียกโรงเรือนอัจฉริยะติดตั้งโรงเรือนควบคุมอุณหภูมิความชื้นแสงคาร์บอนไดออกไซด์โดยเซ็นเซอร์นะสำหรับการผลิตพวกของหน้าวัวเบญจมาศลดการใช้พลังงานถึง 30% และเพิ่มอัตราการออกดอกรวมระบบน้ำหยดผสมปุ๋ยอัตโนมัติเพื่อประหยัดน้ำแล้วก็ปุ๋ยด้วย เราจึงสามารถผลิตพืชได้หลายฤดูกาลนะแต่ก่อนเราผลิตได้อาจจะร้อนผลิตไปได้ตอนฤดูฝนอย่างเนี้ยเดี๋ยวนี้ผลิตได้ทั้งปีนะตัวถัดมาคือเรื่องของการตัดต่อพันธุกรรมนะการปรับพันธุกรรมของพืชให้ทนทานต่อโรคแมลงหรือว่าให้มีสีสันที่สวยงามเราก็ทำได้นะไอ้ความรู้เรื่องก่อนที่จะเรื่องของเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเรื่องตัดต่อพันธุกรรมก็เริ่มมีการดัดแปลงพันธุกรรมมาพืชต่างๆไม่ว่าจะพืชอาหารการกินต่างๆก็มีเดี๋ยวนี้มีพืชหลายชนิดไม้ดอกก็เริ่มทำคัดสายพันธุ์เนี่ยก็ต้องมีการให้มันดีขึ้นใช้ระบบตัดต่อพันธุกรรมให้ความสมัยตัวถัดมาคือเรื่องของระบบเกษตรแม่นยำการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมวิเคราะห์ดินใช้ AI พยากรณ์การออกดอกลดการใช้สารเคมีนะสำหรับไม้ดอกพัฒนาพืชหัวขนาดเล็กสำหรับส่งออกปทุมมาอย่างเนี้ยนะลดต้นทุนและค่าขนส่งนะนี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าเรามีการพัฒนาเรื่องของสายพันธุ์พืชต่างๆมากขึ้นนะเราก็เขาเรียกว่าสามารถที่จะผลิตพืชได้ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดได้อย่างเต็มที่นะระบบโรงเรือนเนี่ย
เป็นระบบที่ว่าแต่ก่อนเป็นระบบโครงสร้างแบบโปร่งใสโปร่งแสงหรือแบบตะข่ายเหมาะสำหรับไม้ตัดดอกเมืองร้อนอย่างไทยนะเนื่องจากช่วยระบายอากาศแล้วก็ช่วยลดความร้อนสะสมและควบคุมศัตรูพืชโดยไม่ต้องใช้พลังงานเย็นหรือระบบเนี้ยลดต้นทุนได้ถึง 40-60% เมื่อเทียบกับระบบนะเรือนกระจกเนี่ยนะเรือนกระจกเต็มรูปแบบเนี่ยมันก็ร้อนมากนะท่านผู้ฟังแล้วเกิดระบบกรีนเฮาส์เอฟเฟกต์การความร้อนสูงอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้ระบบนี้เข้าไปช่วยมีตะข่ายมีอะไรต่างๆนะก็เหมาะสำหรับพืชบางอย่างขึ้นโรงเรือนตะข่ายเนี่ยนะก็ช่วยพรางแสงได้ 30-50% ระบายอากาศดีป้องกันแมลงและนกเพราะปลูกไม้ดอกกลางแจ้งอย่างชบากุหลาบดาวเรืองในสภาพร้อนชื้นติดตั้งระบบน้ำหยดแล้วก็หมอกพ่นหมอกนะให้ความชื้นได้ลงทุนที่ต่ำเขาบอกว่าประมาณเริ่มต้นประมาณ 200,000 บาทต่อไร่เองนะอันนี้โรงเรือนแบบโรงเรือนตะข่ายโรงเรือนแบบโรงเรือนแบบเรือนบังแดดคือคุมผ้าบังแดด 5-70% ลดอุณหภูมิได้ 5-10% ระบายอากาศธรรมชาติเหมาะสำหรับกล้วยไม้ตัดดอกนะเบญจมาศหรือลิลลี่ที่ต้องการแสงอ่อนนะแล้วก็รวมพัดลมดูดอากาศนะเซ็นเซอร์ก็มีตรวจวัดอัตโนมัติเพิ่มคุณภาพของดอกเพื่อการส่งออกอันนี้ทันสมัยมากขึ้นนะท่านผู้ฟัง ถัดมาโรงเรือนประเภทที่ว่าระบบระบายความร้อนโพลีคาร์บอเนตแฟนแพดเป็นแผ่นโพลีคาร์บอเนตโปร่งใสประมาณ 70% นะบวกกับระบบพัดลมเป่าลมเย็นนะจากแผ่นเปียกนะเดี๋ยวนี้มีพัดลมท่านผู้ฟังคงเห็นพัดลมน้ำนะก็จะมีน้ำหยดแล้วมีพัดลมเป่าไปลดอุณหภูมิมัน 40% เหลือประมาณจาก 40% แล้วเหลือประมาณ 28-32% เหมาะสำหรับไม้ดอกพรีเมียมอย่างลิเซนทัสหรือหน้าวัวใช้พลังงานต่ำช่วยปรับตรงนี้ได้ลดอุณหภูมิก็ปรับคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อเร่งการออกดอกได้ถัดมาโรงเรือนประเภทเป็นโรงเรือนแบบกึ่งเปิดนะประเภทที่ว่าเขาเรียกว่าไฮโดรโปนิกในโรงเรือนกึ่งเปิดเนี่ยจะมีลักษณะก็คือว่า มีระบบไฮโดรโปนิกในเรือนตะข่ายโรงเรือนแบบตะข่ายแล้วมีตัวนี้เข้าไปช่วยคือระบบปลูกพืชในน้ำในของเหลวนี่แหละเหมาะสำหรับการผลิตไม้ตัดดอกลดดินปุ๋ยและน้ำถึง 70% ควบคุมระดับความเป็นกรดด่างหรือการเคลื่อนของกระแสจากรากได้เหมาะสำหรับเมืองร้อนที่มีฝนไม่ได้นอนลงทุนเริ่มต้นสูงหน่อยแต่ว่าก็คุ้มคืนทุนได้ประมาณ 6-12 เดือนก็สามารถผลิตพืชได้ 2-3 เท่าอันนี้เป็นโรงเรือนที่มีน้ำถัดมาวิธีการ เขาเรียกว่าควบคุมอุณหภูมิและความชื้นในโรงเรือนเขาก็มีการใช้ระบบระเหยน้ำร่วมกับเซ็นเซอร์
ก็สามารถลดอุณหภูมิได้25-30%แล้วก็ความชื้น60-80%ลดต้นทุนพลังงานได้ประมาณ 50%เมื่อเทียบกับระบบแอร์คือปรับอากาศเนี่ยระบบนี้เหมาะกับสภาพแวดล้อมของไทยมากเราเป็นที่นิยมเคยไปดูโรงเรือนนะแม้ว่าไปดูโรงเรือนแบบนี้คือเป็นแผ่นน้ำหยดบนกระดาษบนกระดาษหรือพลาสติกเนี่ยแล้วก็มีพัดลมเป่าหรือดูดลมผ่านน้ำเหล่านี้ไปในโรงเรือนเป็นที่นิยมนะท่านผู้ฟังเดี๋ยวนี้เขาใช้กับการเลี้ยงสัตว์บางที่ด้วยแต่นี้ปลูกในไม้ดอกก็โอเคแล้วก็เรียกว่าเป็นแผ่นระเหยน้ำแผ่นเปียกนี่แหละเป็นที่นิยมการพ่นหมอกก็เดี๋ยวนี้มีความก้าวหน้านะท่านผู้ฟังเวลาโรงเรือนเนี่ยก็มีการพ่นหมอกและดูมันชื้นความชื้นสูงหน่อยก็เหมาะสำหรับพืชบางชนิดพัดลมระบายแล้วก็ม่านพรางก็มีการดูดอากาศออกด้วยพวกนี้ใช้ระบบของพัดลมก็พืชหลายชนิดนะท่านผู้ฟังบางทีไปเห็นการผลิตไม้พืชผักก็ใช้ระบบแบบนี้นี่ไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเรามีไม้อะไรบ้างเขาบอกว่าไม้ดอกไม้ประดับแบ่งตามลักษณะการใช้ประโยชน์เช่นได้แก่ไม้ดอกไม้ประดับไม้ตัดดอกไม้ประดับแล้วไม้ต้นประดับซึ่งประเทศไทยมีหลากหลายพันธุ์ทั้งพันธุ์พื้นเมืองและนำเข้ากลุ่มเหล่านี้เหมาะที่จะปลูกในสภาพเมืองร้อนสร้างมูลค่าส่งออกแล้วก็ตลาดในประเทศได้ทีนี้มาดูแต่ละกลุ่มนะท่านผู้ฟังอย่างกลุ่มที่เรียกไม้ดอกไม้ประดับไม้ที่ให้ดอกสวยติดทนประดับบ้านและสวนเช่นราชพฤกษ์เฟื่องฟ้าแคแสดทองหลางหางนกยูงหมันแดงสายหยุดพุทธน้ำบุตรดาวเรืองบานไม่รู้โรยและบานเย็นเหมาะปลูกยืนต้นหรือล้มลุกเพิ่มสีสันในพื้นที่ที่อาศัยได้เดี๋ยวนี้มีหลากหลายนะท่านผู้ฟังเราถ้าท่านผู้ฟังอยากรู้ตรงนี้ก็ไปที่ตลาดขายไม้ดอกไม้ประดับอันนี้ก็ที่เชียงใหม่เรามีก็จะมีหลากหลายชนิดไม้ดอกไม้ประดับขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่มีหมดเลยก็เป็นที่นิยมนะท่านผู้ฟังถัดมาคือไม้ตัดดอกไม้ตัดดอกเนี่ยเป็นไม้ที่ตัดดอกขายหรือจัดช่อเช่นกล้วยไม้เบญจมาศจีเวล่าหน้าวัวกุหลาบคาร์เนชั่นแกดีโอรัสลิลลี่ลิซินทัสแล้วก็ชวนชมอย่างเนี้ยไทยส่งออกหลักโดยเฉพาะกล้วยไม้ของตลาดโลกอันนี้เป็นที่สมัยก่อนคือที่เราผลิตได้มากคือฟาร์มกล้วยไม้แถวๆนครปฐมนั่นแหละส่งออกกล้วยไม้ไปต่างประเทศตอนหลังๆที่มันมีวิกฤตคือโควิดเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็บางฟาร์มกล้วยไม้ก็เลิกไปบางฟาร์มก็ยังอยู่ส่งออกไปถัดมาคือไม้ประดับไม้ใบประดับเป็นไม้ที่เน้นใบสวยลายด่างสีสันเช่นภูด่างเขียวหมื่นปีแก้วกัญจนาบอนสีโกศลสาวน้อยป่าแป้งโปยเซียนและบัวพวกนี้ปลูกได้ง่ายแล้วก็ดูมันทนทานเหมาะตกแต่งในที่ร่มและโรงเรือนเดี๋ยวนี้มีเขาเรียกอะไรชวนชมอย่างเนี้ยชวนชมความที่นิยมบอนสีก็ปลูกกันมากนะท่านผู้ฟังเพราะพวกนี้ไม่ต้องดูแลอะไรมากมีกระถางอาจจะปลูกลงพื้นก็แล้วแต่สีสวยแล้วทีนี้เขาจะมีการเอาไป
ตกแต่งสถานที่นะเป็นมุมบ้านมุมใดมุมหนึ่งเขาก็มีการเอาไม้ใบประดับแล้วเนี่ยคือจะมีต้นเล็กต้นใหญ่แล้วแต่ชนิดนะอันถัดมาคือไม้ต้นประดับเมื่อกี้ไม้ใบประดับไม้ต้นประดับนี่ก็จะเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่มีรูปร่างลำต้นสวยเช่นแค่ปลาตีนเป็ดพญาสตบานกระดังงาปทุมมาประทัดจีนอย่างเงี้ยนะใช้ประดับสวนขนาดใหญ่หรือทางเดินก็มีการปลูกการที่มีไม้พวกนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเรียกว่าปลูกทนแดดจัดหรือเปล่าหรือเลยร่มกึ่งร่มหรือดอกไม้หอมส่งกลิ่นก็แล้วแต่เราจะเลือกนะอย่างไม้ดอกหอมส่งกลิ่นเนี่ยก็พวกมะลิอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นที่นิยมนะท่านผู้ฟังไม้หอมบางอย่างก็ต้นสูงนะจำปีจำปาอย่างเนี้ยนะสูงเข้าไปดูต้นมีขนาดใหญ่มากนะท่านผู้ฟังคือปลูกไว้นานแล้วก็เติบโตได้ดีมากนะพวกขนาดเล็กนะก็พวกของดอกพุธอย่างเนี้ยนะก็เล็กหน่อยการปลูกไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าเรามีความต้องการแบบไหนอย่างไรนะแล้วก็ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ร่มเงาหรือเปล่าหรือตากแดดอย่างเนี้ยนะแดดเต็มที่ร้อยอย่างเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับเราเองว่าเขาเรียกว่ามีจิตวิญญาณในการที่รักไม้ดอกไม้ประดับหรือไม่นะแล้วถ้าเราอยากจะทำธุรกิจนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราเลยเนาะมองครอบคลุมแล้วเรามีความรักแล้วก็อยากจะทำมันก็ทำได้เพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าความรักความชอบอย่างเรารักเราชอบของเราเนี่ยเราก็ดูแลปลูกดีสวยงามดีแบ่งพักพวกแจกไปนู่นนี่ต่อไปมันก็ขายได้เป็นที่นิยมหลายคนก็เริ่มจากนี้ท่านผู้ฟังนะบางคนที่เขาเคยไปดูคนที่เขาปลูกกุหลาบนะแรกๆเขาซื้อมาเนี่ยเขาหวังที่จะเอามาดูมาดมเพราะกุหลาบมันมีทั้งกลิ่นและสวยเนี่ยทีนี้มันดูแล้วมันขยายไปเรื่อยมันก็มากขึ้นก็เริ่มทำการขายก็เริ่มการขายไปเรื่อยในตัวก็ขายได้จริงๆนะท่านผู้ฟังเป็นที่มากขึ้นแล้วก็อยู่ความที่เรียนรู้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็เข้าสู่เส้นทางของการที่ว่าศึกษาตลาดก็เรียกว่าตลาดที่กว้างไกลมากขึ้นก็ขยายธุรกิจจนเติบโตมากนะเรียกว่าเป็นแหล่งขายส่งเลยจะขายปลีกแล้วไปขายส่งแล้วก็กลายเป็นคนที่เวลาขายเสร็จแล้วเนี่ยมันได้เกินแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องผลิตสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นก็เริ่มมีการเขาเรียกอะไรผลิตสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่ทดสอบผสมนู่นผสมนี่ผสมสายพันธุ์แล้วแหละนะก็นี่คือเริ่มของความเขาเรียกจากสมัครเล่นนะเป็นอาชีพเสริมและเป็นมืออาชีพสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเขาเรียกควรจะมีบ้างนะท่านผู้ฟังเพราะว่าเราเองถ้าเราไม่ขยับไม่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไหลคือความไหลไปสู่ความเฉื่อยชาแต่ถ้าเรามีการขยับไปเรื่อยในการทดลองนู้นทดลองนี่มากขึ้นเราก็จะเก่งมากขึ้นเขาเรียกเป็นมืออาชีพนะมันเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะท่านผู้ฟังแต่ว่าเมื่อใดก็ตามถ้าเราขยับเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นช่องทางของการพัฒนาการผลิตและการตลาดไปด้วยกันเลยมันเป็นระบบที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมาเริ่มจากความชอบเราเนี่ยนะท่านผู้ฟังเพราะในธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเราจะรู้เห็นเข้าใจที่เป็นจริงก็ต้องเข้าสู่วงการเนี่ยมันจะรู้ว่าโอ้โหมันไม่ธรรมดาเลยทำไมคนก็ถึงขยายธุรกิจเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะว่าเขาทำแล้วมีความสุขอันที่หนึ่งนะอันที่สองทำแล้วมีรายได้นะอันนี้ก็แน่นอนว่าจากสุขแล้วมันมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นช่องทางอาชีพได้อีกต่างหากนี่คือสิ่งสำคัญนะ
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระพัดผ่านใจ
ของทุกคน แล้วก็ปรารถนาที่จะได้ยินได้ฟังคำยกย่องสรรเสริญนักกว่าคำนินทาในทางพระพุทธศาสนาเปิ้นก็สอนวิธีที่จะญะตนทำตนให้เป็นที่ฮักของสังคมว่าเฮาจะต้องรู้จักการฮื้อธรรมดากู้ชีวิตต่างก็ดำรงอยู่ด้วยการฮื้อถ้ามนุษย์เฮากู้คนในโลกนี้รู้จักการฮื้อรู้จักการเสียสละแบ่งปันให้อภัยซึ่งกันและกันบ่เบียดเบียนพยาบาทปองร้ายกันโลกนี้ก็จะสงบสุขนอกจากการฮื้อแล้วก็ต้องรู้จักการอู้จาปราศัยอู้สิ่งที่ไพเราะนุ่มนวลน่าฟังในภาษาพระเปิ้นเรียกว่าปิยวาจาปิยวาจาคือคำอู้ที่อู้แล้วเป็นที่ฮักฟังแล้วเกิดกำลังใจที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้คนใครทำความดีบ่อู้ส่อเสียดบ่ก่อให้เกิดความแตกแยกอู้แต่กรรมติทำให้คนเข้าหากันให้คนฮักกันให้คนสามัคคีกันกรรมอู้นั้นเหมือนน้ำทิพย์ที่ฉลมใจประสานใจกู้คนกรรมอู้นั้นต้องเป็นน้ำต้องจุ่มต้องเย็นประสานกูอย่างใจน้ำมดเขาจะแกงจะพัดจะต้มจะหยังใจน้ำดินที่มันแตกละแห่งแผ่นดินที่มันแตกมันแยกเอาน้ำมาน้ำโหดเข้าไปกระเดียวดินนั่นก็ประสานเป็นผืนเดียวนะปูนหินดินทรายอยู่คนตีก็ใจน้ำเป็นตัวประสานก็กลายเป็นเสาเป็นคอนกรีตแข็งแรงเป็นหนึ่งเดียวเหมือนน้ำฝนดีว่าประสานดินเหนียวเนี่ยคือเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายการที่ต้องคบหาสมาคมกับคนทั้งหลายญาติมิตรทั้งหลายเฮาก็จะต้องอาศัยคำอู้ที่ไพเราะสนอสดคำอู้ใดที่อู้ออกไปแล้วเป็นที่ดึงดูดใจเหนี่ยวใจสมานไมตรีบ่กระทบคนอื่นต้องใจวาจานั้นคำอู้นั้นวาจากำอู้ที่ไพเราะนี้ดึงดูดใจฟังแล้วก็อยากฟังอย่างนี้ฮ้องว่าปิยวาจาวาจาอย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญในหมู่มนุษย์ที่เฮาต้องรู้จักใจฮือเป็นที่เปิ้นสอนว่าอย่างนี้ถ้าไผรู้จักใจคำอู้ฮือเป็นก็ถือว่าวิเศษเปิ้นฮ้องว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นที่ฮักของผู้คนอัตถจริยาคือต้องรู้จักทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อคนอื่นมีใจเหมือนโพธิสัตว์เจ้าช่วยเหลือเปื้อนร่วมโลกให้ได้พ้นจากทุกข์ถ้ารู้ว่าภัยกำลังประสบปัญหาเปิ้นมาขอความช่วยเหลือก็ฮือเมตตากรุณาอาศัยช่วยเหลืออาสาเข้าไปอันนี้เป็นสิ่งที่แสดงถึงน้ำจิตน้ำใจที่งดงามเป็นใจของนักสร้างบารมีนอกจากจะฝึกตัวเองแล้วก็ยังปรารถนาให้โลกนั้นอยู่กันอย่างสงบสุขสมานัตตาคือการวางตัวให้เสมอต้นเสมอปลายเก้าอย่างใดปลายอย่างอันบ่ว่าจะเข้าไปสมาคมไหนก็ให้รักษาสภาวะความเป็นปกติของตัวเก่ารักษาใจให้บริสุทธิ์เป็นกลางบ่หวั่นไหวไปตามกระแสปรับตัวให้เข้าหากันเข้ากับคนอื่น
ควบคุมตัวเองสติอันนี้จะเป็นที่ฮักเป็นที่พอใจของทุกคนอย่างเรื่องของอุบาสกคนหนึ่งชื่อว่าหัตถกะอุบาสกหัตถกะอุบาสกนี่เป็นเจ้าเมืองอาลาวีเจ้าเมืองอาลาวีอุบาสกผู้นี้เป็นผู้ที่มีสังฆะวัตถุประจำใจเรื่องราวเป็นอย่างไรก็ลองฟังพอออกไม่ออกศรัทธาในสมัยหนึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ประทับอยู่ที่เมืองอาลาวีอุบาสกหรือว่าท่านอัฏฐกะได้จวนลูกน้องบริวารประมาณ500ไปเข้าเฝ้าสนทนาปราศัยกับพุทธองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ถามอุบาสกว่าท่านหัตถกะท่านมีเจ้าหมู่นักมีสหายนักได้ยินว่ากูคนเป็นที่ฮักของท่านเองก็เป็นที่ฮักของกูคนท่านใจรักอันยังสงเคราะห์พวกพ้องอย่างใดอุบาสกนายหัตถกะก็ทูลตอบพระองค์ว่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สงเคราะห์เปื้อนบริวารที่มีเจ้าหมู่นักที่มีบริวารนักก็ใจลัก4 ข้อลัก4 ข้อนี้มีอยู่ว่าถ้าหูว่าผู้ที่ควรสงเคราะห์โดยการฮื้อข้าพระองค์จะสงเคราะห์โดยการฮื้อผู้ที่ควรสงเคราะห์โดยวาจาที่อ่อนหวานข้าพระองค์ก็สงเคราะห์โดยวาจาที่อ่อนหวานผู้ที่ควรสงเคราะห์โดยการประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ข้าพระองค์ก็สงเคราะห์โดยการประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ผู้นี้ควรสงเคราะห์โดยการวางตัวให้เหมาะสมข้าพระองค์ก็สงเคราะห์โดยการวางตัวให้เหมาะสมพระเจ้าข้าอุบาสกหัตถกะกราบทูลพระองค์อย่างนี้องค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็สรรเสริญนายหัตถกะว่าโอ้ท่านทำดีแล้วสมแล้วที่จะได้เป็นพุทธบริษัทเฮาเพราะเมื่อฟังธรรมก็นำไปพิจารณาไตร่ตรองลงมือปฏิบัติแล้วก็ควรปฏิบัติก็ได้ผลสมควรแก่การปฏิบัติพระองค์ตรัสสอนต่อไปแถมว่าผู้ที่เป็นใหญ่เป็นที่ยอมรับของคนทั้งหลายในสมัยก่อนล้วนปฏิบัติตามหลักสังฆะวัตถุ4 อย่างนี้แม้ในยุคปัจจุบันคนเฮานั้นก็จะต้องสงเคราะห์กันสงเคราะห์ลูกน้องสงเคราะห์พวกพ้องบริวารสงเคราะห์เพื่อนร่วมโลกกันด้วยหลักสังฆะวัตถุ4ไปจนถึงอนาคตก็จะเป็นที่ฮักจากนั้นพระองค์ก็ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายนายหัตถกะนี้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมมากมายแต่ก็บ่แสดงให้ไผฮู้ว่าเป็นผู้ที่มีธรรมะประจำใจเขาผู้นี้วางตัวได้เสมอต้นเสมอปลายพระองค์ก็แต่งตั้งให้นายหัตถกะเป็นอุบาสกผู้เลิศในด้านการสงเคราะห์พวกพ้องบริวารแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองพระองค์ก็ทรงทำอย่างนั้นเหมือนกันคือทรงบำเพ็ญสังฆะวัตถุธรรมได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วพระองค์ก็บำเพ็ญปฏิบัติสม่ำเสมอจนกระทั่งปารมีเต็มเปี่ยมยังฮือสาวกทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลายตึงเทวดามนุษย์พรหมมีความฮักมีความเคารพพระองค์กล่าวถึงอานิสงส์ที่เกิดจากการปฏิบัติสังฆะวัตถุธรรมว่าบุญที่เกิดจากการฮื้อทานเป็นประจ
จะเนี่ยเฮือได้ลักษณะของมหาบุรุษคือฝ่ามืออ่อนนุ่มมีลายมือเป็นตาข่ายงดงามน่าชมบุญที่เกิดจากการได้ใจปิยวาจาจะทำให้มีเสียงดุดเต้ามหาพรหมที่ชัดเจนแจ่มใสไพเราะบาแหบก้องกังวานสามารถเหนี่ยวรั้งใจผู้ฟังให้ดื่มด่ำในน้ำเสียงนั้นแล้วหากเมื่อได้ฟังธรรมะก็จะน้อมนำเข้าสู่กระแสธรรมได้โดยง่ายเข้าถึงธรรมะในระดับต่างๆอานิสงส์ของอัฏฐจริยาแล้วก็สมานัตตาจะย่าฮื้อมีญาติสนิทมิตรสหายตลอดจนถึงพวกพ้องลูกน้องบริวารมากมายรวมไปจนถึงเศรษฐีคหบดีปอกาประชาชนทั้งหลายทุกชาติทุกภาษาทุกวรรณะเพื่อความเคารพยอมรับนับถือตึงมดก็จะมาเป็นเปื้อนบ่ว่าจะไปที่ไหนก็จะได้รับการต้อนรับปฏิสันถานเป็นอย่างดีพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเมื่อได้ฟังอย่างนี้ไผผาธนาอานิสงส์อย่างนี้ก็ให้มันประกอบเหตุอยากได้ผลก็ต้องมีเหตุอยากได้หน่วยก็ต้องดูแลต้นนั่นคือสังขาวัตถุสี่มันฮือตานอูม่วนจาวานปิยวาจาอัฏฐจริยาสมานัตตาบำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์คนอื่นเสมอต้นเสมอปลายปฏิบัติธรรมควบคู่กันไปทำให้ใจละเอียดยิ่งขึ้นไปยิ่งถ้าเฮามันปฏิบัติธรรมฝึกใจให้ละเอียดหยุดนิ่งจะทำสิ่งเหล่านี้สมบูรณ์นักขึ้นเมื่อใจละเอียดคุณธรรมเหล่านี้ก็พัฒนาให้สูงขึ้นเมื่อคุณธรรมพัฒนาสูงขึ้นจิตใจเฮาละเอียดขึ้นเฮาก็ไปสู่จุดหมายของชีวิตอันนั้นคือเฮาสามารถชัดเจนในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งสำคัญคือขจัดกิเลสอาสวะที่มันเหมือนสนิมให้มันหลุดหล่อนออกจากใจเฮาก็จะได้เข้าถึงธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไปคะแนนว่าเฮาลงมือปฏิบัติการที่เฮาทั้งหลายได้ทำใจให้หยุดนิ่งทำใจให้เป็นสมาธิเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของเฮาทุกคนชีวิตของคนที่มีใจดีใจงามใจประเสริฐเป็นชีวิตที่มีพลังมีอานุภาพในการทำความดีเอาชนะความชั่วเอาออกซึ่งความบริสุทธิ์ทำให้ใจของเขานั้นหลุดพ้นเมื่อใจหลุดพ้นก็ตรงไปสู่เป้าหมายของเขาสิ่งสำคัญก็คือเขาเกิดมาจากนี้เขาก็จะต้องเรียนรู้ในการที่จะฝึกสติฝึกสมาธิเมื่อเขาได้เรียนรู้ญาติโยมทั้งหลายเขาก็เกิดว่าอันนี้มันเป็นกิจที่สำคัญที่เขาจะต้องที่เขาจะต้องทำฝึกลมหายใจเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเขาเหมือนเดียวกับการที่เขาหายใจเข้าออกหายใจเพื่อยังชีวิตให้อยู่หายใจเพื่อจะสืบต่อชีวิตให้ยาวนานบ่มีลมหายใจชีวิตก็หยุดเมื่อเฮามีลมหายใจเกี่ยวข้องกับเฮาลมหายใจเกี่ยวข้องกับสรรพสัตว์ทั้งหมดการแสวงหาธรรมะบ่ต้องเอาที่ไหนไกลเอาลมหายใจของเฮานี่ศรัทธาญาติโยมพื้นฐานของชีวิตมนุษย์เฮาผู้คนในโลกเนี่ยต่างก็มีความทุกข์เหมือนกันหมดตั้งแต่เกิดจนถึงบัดเดี๋ยวนี้อายุถึงขั้นนี้ก็ย่อมต้องปะกับความทุกข์เสมอภัยบ่สุขตลอดบ่มีภัยบ่ทุกข์ตลอดมันบ่มี
ส่วนใหญ่บ่เคยปะกับความสุขที่แท้ก็จะปะกับสภาพความทุกข์ที่มันลดไปเป็นครั้งเป็นคราวดูในสภาพที่หมอกอดได้ทนได้แต่เขาก็หลงเข้าใจกันว่านั่นคือความสุขเป็นความสุขแท้ความสุขที่อิงอาศัยวัตถุสิ่งภายนอกเหมือนเขาเจ้าข้าญาติโยมทั้งหลายสังเกตเอาวันที่1 มกราที่ผ่านมา31 ธันวาผ่านไปขณะนั้นก็มีความสุขอย่างแท้ก็แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปความสุขเหล่านั้นหายไปไหนมันก็ไปกับกาลเวลาขณะที่มันตั้งอยู่วันที่1 มกราก็สนุกสนานกันเต็มที่เพราะเสพว่าอันนี้ตอนรับปีใหม่แต่เมื่อผ่านไปวันนี้เสาร์9 มกราความสุขที่อิงเวลานั้นหายไปนะแต่เป็นความทุกข์ที่มันลดลงต่ออันนี่ก็เป็นหลงมัวเพลิดเพลินกับสิ่งที่มันใจสาระบ่ใจแก่นสารเพื่อให้ลืมความทุกข์ไปชั่วขณะมันย้ายที่บ่ได้เนาะมันย้ายที่มันบังไว้ความสุขที่แท้มันบ่ไกลเกินเอื้อมญาติโยมคือความสุขที่อยู่ในตัวเฮากูคนบ่ได้อยู่กับวัตถุสิ่งของบ่ได้อยู่กับคนอื่นเฮาจะไปแสวงหาความสุขที่แท้จากคนสัตว์สิ่งของบางทีก็อยู่กับการดูแลสัตว์แมวหมาถ้ามันตายไปแล้วความสุขเฮาก็หายมีของชิ้นนี้สำคัญขโมยขโจรมันลักหรือว่ามันแตกไปความสุขก็หายแก้วแหวนเงินทองมีทองมีความสุขตอนทองขึ้นราคาทองมันลดลงราคามันต่ำลงไปความสุขหายอย่างนี้เป็นต้นเพราะความสุขติดแท้บ่ได้อยู่ที่ตรงนั้นแต่ความสุขติดแท้อยู่ที่ตัวเราเองถ้าเราอยากจะพบกับความสุขติดแท้บ่ต้องไปเสาะแสวงที่ไหนมีอยู่ในใจเรานี่เหมือนดังพระรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลพระรูปนี้ชื่อว่าพัทธิยะพัทธิยะนี่ผู้ที่เสวยสมบัติต่อจากสักยะวงศ์เปิ้นก็เป็นเชื้อชาติกษัตริย์ได้สละสมบัติออกบวชในสำนักพระศาสดาประเมินบรรณาเปิ้นก็บรรลุอรหันต์ในพุทธศาสนาเมื่อเปิ้นบรรลุอรหันต์แล้วบ่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ในถ้ำในป่าอยู่ปื้นเก้าไม้อยู่เรือนว่างเปิ้นก็เป่งอุทานว่าสุขจริงหนอสุขจริงหนอมันอย่ามาม่วนแตะม่วนว่าจุ่มอกเย็นใจม่วนแตะม่วนว่าเนาะภิกษุทั้งหลายได้ยินได้ฟังอย่างอันก็เอาความนี้ไปรายงานพระองค์บอกว่าพระองค์พระพัทธิยะนี่ติดสุขอยู่ที่ไหนก็ว่าสุขจริงหนอคงจะบ่ได้ประพฤติธรรมคงจะนึกถึงความสุขตอนที่ตัวเองเป็นฆราวาสเป็นแน่แท้ทั้งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงหู้ความจริงแต่ด้วยความประสงค์ที่จะปลดเปลื้องความสงสัยของภิกษุทั้งหลายพระองค์ก็เลยถามว่าพัทธิยะว่าอย่างอันแต่กาเนาะสุขจริงหนอสุขจริงหนอก็เรียกมาถามว่าพัทธิยะเธอว่าอย่างอันแต่ก่อพระพัทธิยะก็กราบทูลพระเจ้าพันเตข้าแด่งพระองค์ผู้เจริญเมื่อก่อนข้าพระองค์เนี่ยเป็นพญาเจ้าเมืองมีเจ้าพนักงานป้องกันอารักขาบ่ว่าตั้งในบ่ว่าไปนอกหลายจันหลายเขตทั่วอาณาบริเวณจะไปที่ไหนก็มีคนอารักขาข้าพระองค์ก็จะต้องหวาดสะดุ้งกลัวศัตรูจะมาปองร้ายจะมาลุกลานบางทีนอนเนี่ยเอาดาบเอาขันเอาผ้าขันแนบข้างบาดเดียวนี้ข้าพระองค์แม้ข้าพระองค์จะอยู่ในป่าก็อยู่คนเดียวได้อยู่ปื้นเก้าไม้อยู่เรือนว่างกับบ่ฮู้สึกหวาดกลัวบ่ฮู้สึกสะดุ้งเพราะระแวงภัย
บอกว่าจะเป็นภัยจากคนสัตว์หรือว่าแม้แต่ภัยในวัฏสงสารนี้ข้าพระองค์ก็เว้นจากภัยเหล่านั้นโดยเด็ดขาดได้เข้าถึงความสุขเกิดจากการได้ปลีกวิเวกได้รับผลของการเจริญสมาบัติข้าพระองค์ก็เลยเปล่งกำอูออกมาว่าสุขจริงหนอนี่เขาจะหันว่าแม่พระพัทธิยะเคยเป็นถึงพญาเจ้าเมืองมีราชสมบัติมากมายแต่เปิ้นก็ยังมีความทุกข์เพราะราชสมบัติต้องดูแลต้องรักษาต้องเสาะแสวงหาความสุขแต่ก็บ่ได้เต็มที่มีความหวาดระแวงสะดุ้งกลัวตลอดเวลาดังนั้นความสุขที่แท้จริงบ่ได้อิงวัตถุสิ่งของเมื่อไปแสวงหาความสุขผิดที่ก็หาบปะคนที่เปิ้นมีสติเปิ้นมีการพิจารณาเปิ้นต้องหาที่มันถูกที่ถูกส่วนถึงจะพบความสุขที่แท้พระพัทธิยะแสวงหาถูกที่ถูกเวลาถูกส่วนก็เลยอยู่หันว่าหม่อนอกหม่อนใจสุกอกสุกใจหม่อนแตะหม่อนว่าแสวงหาทุกที่มันถูกที่จะได้ถูกที่ในที่นี้คือว่าต้องเอาใจมาตั้งให้มันถูกอย่างเฮาตั้งหลายจะไปกินไปทานอะไรอย่างตั้งที่ใจนี่ถ้าเฮาบ่ตั้งใจแล้วมันก็บ่ได้จะกินจะทานจะหอมนั่นหอมนี่จะทำบุญนั่นนี่ก็ตั้งที่ใจก็คือตั้งให้มันถูกแปลงใจให้มันถูกตั้งให้ดีอันยังก็จ้างถ้ามันตั้งบ่ดีมันก็ก้นใจก็เหมือนกันถ้าบ่ตั้งบ่ดีมันก็ก้นมันก็เอียงใจต้องตั้งให้ดีตั้งให้มันคงตั้งไว้นี่เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความสุขหรอใจเฮานี่นะแปลงใจของเฮาดีอันนี้คือถูกที่ถูกส่วนเหรอถูกส่วนคืออย่างเฮาปรุงอาหารเนี่ยไม่ใช่ว่าไปยึดติดกับอาหารแต่ว่ายกตัวอย่างถ้ามันปรุงถูกส่วนมันก็ถูกปากมันก็อร่อยมันก็ดีปูนถ้ามันถูกส่วนเนี่ยส่วนผสมมันถูกมันก็อยู่เมินหินนักไปมันก็บ่เมินทรายนักไปก็บ่เมินน้ำนักไปก็ล่องแหล่งอันนี้คือถูกส่วนคือความพอดีถ้าเป็นใจของเฮาก็คือใจของเฮาเนี่ยเปลี่ยนสภาวะจากที่มันหยาบไปสู่ความละเอียดเมื่อใจเฮาละเอียดนักขึ้นความสุขทั้งหลายมันก็หลั่งไหลเข้ามาเป็นความสุขที่เฮาเริ่มจากการยอมรับว่าอย่างนี้ฮ้องว่าความสุขเป็นสภาวะที่แตกต่างที่เฮาบ่เคยพบมาก่อนความสุขที่การเข้าถึงธรรมความสุขที่เกิดจากการได้ประพฤติปฏิบัติเมื่อเฮาเข้าถึงธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วความสุขความเปล่งแจ้งสัมมาทิฏฐิก็จะเกิดขึ้นความหันตรงความหันดีความหันถูกต้องเกิดขึ้นเมื่อความหันถูกสัมมาทิฏฐิเกิดแล้วจิตก็หลุดพ้นจากความทุกข์เดินตามทางสายกลางกิเลสทั้งหลายมันก็หลุดออกไปอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมเมื่อเฮามีความหันถูกต้องเป็นต้นทางของสิ่งต่างๆคือความคิดถูกความคิดของเฮานี่ก็เปิ้นก็จะจัดระบบระเบียบเปิ้นมีแบบมีแผนมุ่งตรงต่อการเข้าถึงธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันเป็นความคิดว่าเฮายังบ่เคยเกิดหนีมาก่อนบางทีเฮาเกิดได้รู้นี่เฮาบ่เคยเกิดหนีมาก่อนมันแตกต่างจากความคิดเดิมๆนะความคิดที่เฮาจะต้องเสาะแสวงหาไขว่คว้าที่เฮาจะต้องดิ้นรนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเนี่ยมันเป็นความคิดที่มาปฏิบัติมุ่งตรงต่อการได้สร้างความสุขคือกับตัวเองแล้วก็สังคม
หูจักปล่อยวางหูจักวางใจหูจักอภัยมาถึงตอนนี้กำลังใจก็จะดีจะเกิดขึ้นเฮาใครฮือตานเฮาใครรักษาศีลเฮาใครภาวนาเฮาอยากจะทำกายว่าจะใจฮือดีการอู้ถูกทำถูกเกิดขึ้นมาพร้อมกับความเปลี่ยนเพื่อจะไปถึงจุดหมายอันเนี้ยคือความเปลี่ยนที่ถูกที่เนาะเปลี่ยนเพื่อจะทำกายว่าใจให้บริสุทธิ์กายว่าใจบริสุทธิ์แล้วก็เป็นใจที่บ่มีอกุศลบาปบ่ได้ช่องแล้วคำนี้แล้วก็เกิดความคิดพยายามปรับปรุงแก้ไขเมื่อเกิดความคิดปรับปรุงแก้ไขสติตั้งมั่นแล้วเมื่อสติตั้งมั่นกับสมาธิโดยมาปัญญาก็เกิดแล้วคำนี้ถึงหมดศรัทธาญาติโยมเป็นกิจเป็นธุระเป็นสิ่งสำคัญสำหรับที่เฮาท่านทั้งหลายเกิดมาเมื่อได้เป็นมนุษย์เป็นหน้าที่เป็นการงานที่จะต้องทำมีกุลอย่างเดียวบ่มีโทษเมื่อเฮาได้พิจารณาแล้วชีวิตของเฮาก็สมบูรณ์แต่หากยังเข้าบ่ถึงชีวิตเฮาก็บ่ต่างจากสัตว์ทั้งหลายขอโทษบ่ว่านกว่ากาตื่นเจ้าไว้ก็หากินไปค่ำมาก็รับนอนพักผ่อนถึงเวลาสืบพันธุ์เหียเบียดเบียนกันเหียแก่งแย่งชิงดีชิงเด่นลูกผัวลูกเมียเจ้ามาหากินมาค่ำนอนรับสืบพันธุ์เหียเมื่อก็ดูเวลารอเวลาตายกันไปวนกันไปอย่างนี้มันก็บ่ต่างกับสัตว์อื่นแต่มนุษย์เฮาเนี่ยเฮามันเหนือกว่านั้นเฮาเหนือกว่านั้นเฮาจะต้องดีเฮาจะต้องพัฒนาเนาะถ้าบ่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานก็อย่างที่ว่าวนเวียนกันไปอย่างนี้จนถึงเฒ่าแก่ชราตายไปในที่สุดอันนี้ฮ้องว่าเกิดมาตายฟรีเกิดมาก็อยู่ไปตายไปนะจะไปมัวเมาขี้ข้านในการที่จะฮือตานรักษาศีลภาวนาในการที่จะสละเวลาตัวเองปั้มเพ็งบุญกุศลเพราะเวลานั้นเฮาจะอยู่โลกนี้ไปแถมบ่เมินแล้วญาติโยมยามใดที่คนทั้งหลายละเลยการอาบน้ำฟังธรรมละเลยการปฏิบัติยามนั้นถือว่าเสียโอกาสแทนที่จะได้สัมผัสกับหลักธรรมแทนที่จะได้น้อมนำจิตใจตัวเก่าธรรมะที่มีค่าเสียโอกาสถึงวันนี้มนุษย์คนเฮายังสับสนอยู่ว่าบ่ฮู้ว่าเกิดมายังคือเป้าหมายชีวิตเมื่อเฮาบ่ได้ฟังธรรมเมื่อเฮาได้อาบน้ำฟังธรรมแล้วชีวิตก็เวียนวนอยู่ในกระแสแห่งความทุกข์จะมีความสุขพ่องก็เป็นความสุขเพียงเล็กน้อยชั่วครั้งชั่วคราวเหมือนเฮาหลับตื่นขึ้นมาแต่คืนหลับม่วนตื่นขึ้นมามีหยังสักอย่างตื่นขึ้นมามีหยังสักอย่างทุกข์อย่างเก่าก็จะต้องกินต้องทายจะต้องทุกข์กับร่างกายทุกข์กับสังขารทุกข์กับเครื่องพันธการที่มันมามัดร้อยรัดเฮาไว้ยากที่เฮาจะสลัดไปต่อเมื่อเฮาได้ฟังธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นสัจธรรมเป็นความจริงของชีวิตเฮาเข้าใจเมื่อเฮาเข้าใจเฮาก็สร้างคุณค่าให้แก่ชีวิตเฮาความเปลี่ยนในปัจจุบันนี่แหละศรัทธาญาติโยมบ่ต้องไปรอวันพุกบ่ต้องไปรอจัดหน้าบ่ต้องไปรอปีหน้าเอาปัจจุบันนี่ขอโทษนะญาติโยมความตายจะมาหาเฮาวันพุกเฮาก็ยังบ่ฮู้ปัญญามัจจุราชอันเป็นเสนาใหญ่จ้องอยู่หั่นแล้วปัจจุบันนี่น้อยนักที่เฮาจะมานึกถึงสิ่งพวกนี้เฮาก็คิดแต่เรื่องทำมาหากินคิดวันนี้วันหน้าแสวงหาเลี้ยงครอบครัวทำเพื่อประมาทในชีวิตละเลยในการอาบน้ำฟังธรรมในการสร้างบุญสร้างบารมีอันเป็นหลักใหญ่ใจความเป็นสาระของการได้เกิดมาในชาติของความเป็นมนุษย์ในภาวะจัดนี้
การแสวงหาทรัพย์ภายนอกนะก็เป็นเรื่องรับรองว่าเบิ่งเฮาตุกในจัดนี้เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกในสภาวะที่เฮาหายใจอยู่นี้เพื่อให้เฮาดำรงชีวิตอยู่ได้ทำงานก็เป็นหลักประกันว่าหน้าที่การงานมั่นคงการมีชีวิตอยู่เพื่ออย่างนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่เขาจะต้องเข้าใจให้ดีเขาจะได้บ่ประมาทเพราะในที่สุดแล้วทุกคนต้องไปหนทางสุดท้ายบ่วันนี้ก็วันหน้าทุกท้ายสุดท้ายเป็นอย่างนั้นทุกคนคือสุดท้ายปลายทางก็คืออย่างหนังเนี่ยมันต้องจบฉากของมันถึงเวลามันจะจบบริบูรณ์หรือบ่บริบูรณ์มันก็ขึ้นอยู่กับการได้คิดวางแผนการดำเนินชีวิตของเราถ้าเรามีสติระลึกนึกเสมอว่าชีวิตของเรานี่เหมือนไม้ใกล้ฝั่งบ่ฮู้จะล่มวันใดไม้ใกล้ฝั่งนี่หมายถึงว่าบ่ใช่มันลอยแล้วมันจะไปถึงฝั่งบ่ใช่ตาฝั่งมันเซาะน้ำมันเซาะตาฝั่งแล้วมันจะกูดจะก้นเนี่ยมันไม้ใกล้ฝั่งคืออย่างนี้เวลาของชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเฮาก็ควรจะเห่งสร้างความดีทำการทำงานไปโดยสร้างบุญไปโดยเพื่อเป็นหลักใจว่าชีวิตจะปลอดภัยอันที่จริงนี่เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาจะมีชีวิตอยู่ยืนยาวแค่ไหนเนาะเนี่ยวันนี้ก็จะค่ำแล้ววันพวกจะได้หันตะวันก่อนนี่มันยากที่เขาจะกำหนดดีที่สุดคือเฮาควรจะเห่งสร้างความดีเสียตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้นะศรัทธาญาติโยมพอออกไม่ออกทั้งหลายเนาะอันนี้ก็ฝากศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านวันต่อไปก็ก้อยมานำเสนอสาระธรรมะเรื่องราวสิ่งละอันพรรณน้อยที่ตนตัวอาตมาภาพได้มานำเสนอให้ศรัทธาญาติโยมในช่องทางนี้หวังว่าการได้ได้จ่าได้บรรยายได้แนะนำไปจะพอจะเข้าอกเข้าใจสำหรับศรัทธาญาติโยมอันใดอันหนึ่งที่ได้ได้บรรยายได้นำเสนอไปเป็นที่บ่ถูกหูบ่ถูกใจท่านหนึ่งท่านใดครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตลอดจนถึงพอออกไม่ออกศรัทธาก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้อันใดที่คิดว่ามันแม่นแล้วใจแล้วชัดแล้วแจ้งแล้วก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของอาตมาภาพที่ได้มีโอกาสมาบอกมากล่าวศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังสำหรับวันนี้ก็ขอใจในเรื่องธรรมการเข้าใจในเรื่องธรรมก็คือเข้าใจชีวิตที่ถูกต้องในการที่จะประพฤติคุณงามความดีเป็นไปตามความเป็นจริงหูจักยับยั้งระงับใจตัวเก่าบ่ปล่อยให้หลงไหลไปกับสิ่งที่มันเป็นกิเลสไฟต่ำจิตใจก็จะยกสูงขึ้นมาเมื่อจิตใจได้รับการพัฒนาความคิดกำการกระทำก็จะดีไปด้วยกันสังคมก็แน่อยู่เฮาทั้งหลายอยู่ด้วยกันก็มีความสุขในปอนที่เฮาทั้งหลายจังได้ยินครูบาอาจารย์ว่าอโรคญาปรมาลาภาสันตุถีปรมังทานังวิสาสาปรมายาตีนิพพานังปรมังสุขังเฮาจังเคยได้ยินปอนบทนี้แปลว่าลาภทั้งหลายมีความบ่มีโลกเป็นอย่างยิ่งทรัพย์มีความสันโดษเป็นอย่างยิ่งญาติมีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งอโลคญาปรมาลาภาความบ่มีโลกความบาดเจ็บไข้ได้ป่วยถือว่าเป็นลาภที่ประเสริฐเพราะว่า
ถึงแม้จะเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเสร็จแล้วก็ยากที่จะมีความสุขนะบางทีโดนโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจะแสวงหาความสุขแบบเจ้าโลกทั่วไปมันก็ได้บ่เต็มที่เพราะร่างกายผิดปกติฉะนั้นพระองค์จึงทรงตรัสไว้ญาติโยมท่านทั้งหลายเป็นพระบาลีมีในพุทธศาสนาพระพุทธศาสนสุภาษิตในทางพระพุทธศาสนาว่าอโลคญาปละมาลาภาสุดยอดของลาภทั้งหลายแบบเจ้าโลกทั่วไปก็คือขอฮือเฮาเป็นผู้บ่มีโรคภัยไข้เจ็บเพราะเมื่อร่างกายเฮาแข็งแรงเฮาจะจะกึดอะหยังมันก็คล่องตัวจะไปกินไปทานมันก็คล่องตัวเดินทางไปที่ไหนมันก็สบายจะรักษาศีลเจริญภาวนามันก็ทำได้เต็มที่สันตุถีปรมังทนังความสันโดษได้ชื่อว่าเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐความสันโดษคือความยินดีพอใจในสิ่งที่ตัวเก่าได้ตัวเก่ามีอยู่อย่างสมถะประหยัดบ่ฟุ่มเฟือยแต่บ่แจ้ถึงขั้นจะต้องมาตรณีทีเหนียวมาแจ้ขี้จิความสันโดษคือความที่เฮาทำอันยังพอใจในสิ่งที่เฮาทำบ่ใจเกินตัวมีต่อใดก็ทำไปส่วนคนตรณีก็คือมีทรัพย์แล้วบ่ยอมใจทรัพย์นั้นก็เป็นเพียงสุสานทรัพย์เพราะบ่เป็นประโยชน์แก่ตัวเองแก่คนอื่นแก่สังคมคนที่มีความตรณีทีเหนียวถือว่าเป็นคนยากจนเป็นคนที่น่าสงสารส่วนพระบาลีว่าวิสาสะปรมายาติบทนี้แหละสำคัญจะได้ท่านผู้ฟังญาติโยมพอออกไม่ออกทั้งหลายสำคัญคือความคุ้นเคยเป็นญาติกันอย่างยิ่งอย่างที่เคยบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเป็นญาติดังธรรมกันถึงแม้บ่ใช่เป็นสายโลหิตบ่ได้จากพ่อเดียวแม่เดียวญาติโยมทั้งหลายก็เป็นญาติดังธรรมกันเคารพนับถือกันมีความสนิทสนมคุ้นเคยกันถึงบ่จะญาติพี่น้องท้องเดียวกันแต่ก็เหมือนญาติพี่น้องตีการด้วยกันมามีความฮักมีความห่วงใยซึ่งกันและกันคนเฮานั้นถ้ามีความเมตตามีความห่วงใยมีความฮักกันแล้วโลกมันก็น่าอยู่สังคมมันก็เป็นปกติโดยเฉพาะญาติโยมทั้งหลายกลุ่มที่ฟังธรรมะตั้งสถานีวิทยุบ่ว่าจะสถานีที่ไหนตั้งใดคนที่โหมวัดโหมว่าเปิ้นฮ้องว่าคนทิฏฐิเสมอกันกินตานแต่ใดก็ไปด้วยกันลุ่มๆอันนี้คือเฮาหันพ้องต้องกันผูกพันกันด้วยบุญด้วยกุศลด้วยความดีเกิดไปกี่ภพกี่ชาติก็เมตตากันฮักกันตลอดไปอย่างนี้ท่านผู้ฟังญาติโยมทั้งหลายเรื่องของความคุ้นเคยนี่พอจะมีตัวอย่างที่จะเอามาเล่าฮือกับญาติโยมอันเป็นทิฏฐานุคติคือกับศรัทธาญาติโยมคือเป็นเรื่องที่ให้ญาติโยมพอจะเอาไปกึศเอาไปพิจารณาเรื่องราวเป็นอย่างใดเรื่องราวก็เป็นอย่างอี้ดังต่อไปนี้ว่าในอดีตการมีดาบทตนหนึ่งดาบทนี่ก็เหมือนกับฤาษีเนาะชื่อเกสวะดาบทตนนี้ท่านได้ปั่มเพ็งบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าหิมพานต์พร้อมกับลูกศิษย์ถึงหมด500 คนต่อมาท่านดาบท
ก็ได้ปาลูกศิษย์ออกป่าออกไปเนี่ยจะได้อยู่ในป่ากินแต่ผลหมากหลากไม้อยากลิ้มลองอาหารรสเปรี้ยวรสเค็มในเมืองพ่องพญาเจ้าเมืองทอดพระเนตรหันไซดาบดเดินเข้ามาในเมืองด้วยอาการสำรวมเรียบร้อยพญาเจ้าเมืองก็เกิดความเลื่อมใสก็เลยนิมนต์ให้เขาไปกินข้าวฉันอาหารในพระราชมณฑลอยู่ในวังแล้วก็นิมนต์ให้ดาบดอยู่ต่อให้ไปพักที่สวนวิญญาณคือสวนอุทยานของพญาเจ้าเมืองตลอด4 เดือนเมื่อดาบดกุตนได้เข้าไปพักในสวนอุทยานของพญาเจ้าเมืองแล้วพญาเจ้าเมืองก็สั่งคนให้ดูแลอย่างดีแล้วพระองค์เองก็มั่นไปเยี่ยมเยือนอุปถากบำรุงดาบดถึงหมด500 ตนถึงเจ้าสายบ่ายค่ำเหมือนญาติโยมเขาฟังรายการวิทยุครูบาอาจารย์ที่เปิ่นมาออกรายการก็เหมือนมาเยี่ยมญาติโยมถามสารทุกข์สุขดิบแต่ละตนก่อนเข้ารายการก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ศรัทธาญาติโยมก่อนออกรายการก็ปั่นป้อนให้ศรัทธาญาติโยมอายุวโนสุขังพลังอย่างนี้อันนี้ก็เหมือนการเยี่ยมเยียนกันญาติโยมได้โทรศัพท์มาหาครูบาอาจารย์บอกว่าในรายการนอกรายการได้ยินเสียงโทรศัพท์อันนี้ก็เหมือนการเยี่ยมเยียนกันครูบาอาจารย์ท่านก็มีกำลังใจในการที่จะเสาะแสวงหาน้ำธรรมคำสอนเสาะแสวงหาความรู้เอาสิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆมาอู้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเกิดความรู้เกิดความเข้าใจเกิดความสบายใจตึงเจ้าตึงแรงพญาเจ้าเมืองก็อย่างเดียวกันอุปถัมภ์ดาบดเหล่านี้บ่มีขาดตกบกพร่องแม้แต่น้อยบรรดาดาบดทั้งหลายก็อยู่2-3 วันเคยอยู่ในป่ามันเงียบสงัดเข้ามาอยู่ในเมืองเสียงมันก็ดังเสียงคนอู้กันก็ดังเสียงนั่นเสียงนี่อึงต่างๆในเมืองหลวงมันบ่สงบสงเงียบบ่เงียบบ่สงบบ่เรียบร้อยดาบดทั้งหลายก็เลยปากันลาอาจารย์ลาอาจารย์เพื่อจะเข้าป่าหิมพานต์เกศวะดาบดอันเป็นอาจารย์ก็บอกลูกศิษย์ว่าในวันที่หมู่เฮามาเนี่ยพญาเจ้าเมืองเปิ้นอุตส่าห์นิมนต์เปิ้นอุตส่าห์นิมนต์หมู่เฮาให้อยู่นี่ตลอด4 เดือนบรรดาลูกศิษย์ลูกทั้งหลายเนี่ยจะปากันไปเหี่ยก่อนได้อย่างใดเอาอย่าต้องเคารพในน้ำใจของพญาเจ้าเมืองเปิ้นการักษาศรัทธาเปิ้นไว้กะบรรดาลูกศิษย์แต่ละตนแต่ละท่านก็สารภาพว่าอาจารย์เฮาอยู่ในป่าเฮากินผลหมากหลักไม้เฮามาอยู่ในเวียงอยู่ในวังอยู่ในพระราชวังอยู่ในสวนอุทยานของพญาเจ้าเมืองเนี่ยอาหารก็พร้อมกูอย่างก็สะดวกสบายดีพร้อมกูอย่างแต่หมู่ผมเขานี่บ่สบายใจนะให้ปิกอยู่ป่าตามเดิมเพราะว่ามันบ่สงบคนพลุกพล่านอยู่ในเวียงนี่มันพลุกพล่านมันบ่เรียบร้อยมันบ่สงบเสียงดังทีนี้อาจารย์ก็กล่อมลูกศิษย์ต่อไปให้อยู่ก็บ่สามารถจะกล่อมให้อยู่ได้เมื่อเธอเขาจะไปก็บ่เป็นอย่างก็เนี่ยจะได้เนาะ
กับตีอยู่ได้กับใจอยู่ยากเธอเขาจะไปก็ไปก่อนเถอะอาจารย์ก็จะอยู่นี่อันนี้ก็เหลือลูกศิษย์อยู่กับอาจารย์บักกี่คนนะอยู่กับอาจารย์ไปบักกี่คนนะก็ลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อว่ากัปปะก็อยู่โดยเป็นเพื่อนวันต่อมาพญาเจ้าเมืองก็มาเยี่ยมหาดาบทวันก่อนนั้นมามีหลายตนมีจะเป็น300-400มาวันนี้อย่างเหลือน้อยเดียวนะพระองค์ก็บาหันดาบทเหมือนวันก่อนก็เลยถามท่านดาบทที่เป็นอาจารย์มีตังใดเหียน่ะมีไหนเหียมดดาบทตังหลายเหลือบากี้ตนดาบทก็ตอบว่ามหาบ่พิษพญาเจ้าเมืองมหาบ่พิษบรรดาลูกศิษย์ของอาตมาเนี่ยเขาบ่เคยกับสถานที่เนาะเขาเคยอยู่ป่ามันสงบเบเดนี้จะอยู่ในสวนอุทยาน4 เดือนนี่มันเสียงมันดังอึงก็เลยลากลับไปก่อนนะเขาเลยลากันไปต่อมาบ่เมินบ่นานอยู่ไปลูกศิษย์ที่อยู่ตัวยก็คือกัปปะดาบทอดบ่ได้ธรรมะบึดคนนั่นมาบึดคนนี่มาวุ่นวายก็เลยลาอาจารย์ไปละอาจารย์ธรรมะนะแต่ยังบ่ได้กลับไปป่าหิมพานต์แต่ว่าบ่ถึงป่าก็คืออยู่ระหว่างนั่นน่ะอยู่บ่ไกลต่อใดกับอาจารย์ก็มอกหูข่าวแต่บ่ถึงเข้าที่เก่าบ่เข้าป่าเดิมอยู่ระหว่างหั่นก็ห่วงอาจารย์อยู่นะคอยติดตามข่าวอาจารย์อยู่ห่างๆเหมือนไปพ่อแม่ศรัทธาดาบทผู้เป็นอาจารย์ก็กึดเติงหาลูกศิษย์เมื่อกึดเติงหาลูกศิษย์ก็เจ็บป่วยเป็นโรคกระเพาะนะกึดหนักนะความดันก็ขึ้นเนาะเจ็บป่วยไปพญาเจ้าเมืองก็สั่งให้หมอหลวงมารักษาอาการก็บ่ดีนับวันอาการก็กำเริบนักขึ้นจนนอนแตบแสบอยู่เตียงปุ่นเอาแล้วกันนี่พญาเจ้าเมืองพระองค์ก็กังวลใจที่บ่สามารถรักษาดาบทให้หายได้ดาบทนี่ก็เลยบอกพญาเจ้าเมืองว่ามหาบ่พิษพระองค์เนี่ยถ้าใครให้อาตมาหายจากโรคนะถ้าโยมทำได้เนี่ยก็ให้โยมทำนะปัญญาเจ้าเมืองว่าจะให้เนี่ยจะได้วะถ้าเนี่ยได้ก็จะเนี่ยบัดเดี๋ยวเนี่ยบอกวิธีมากรรมจะเสียเงินเสียทองตัวใดก็จะรักษาตันโยมจะทำเต็มที่บ่ต้องเกรงใจบอกมาเตอะนะดาบทก็เลยบอกพญาเจ้าเมืองว่ามหาบ่พิษถ้าพระองค์ปรารถนาให้อาตมาหายมีความสุขขอให้ทรงอาตมาปิกไปป่าเตอะไปอยู่กับลูกศิษย์ลูกหานะพญาเจ้าเมืองหันว่าดาบทนี่ถ้าจะกึดหาลูกศิษย์ถ้าจะกึดหาลูกศิษย์ก็เลยนิมนต์ให้ไปนอนบนแคร่สั่งให้อามาตย์ช่วยกันหามเนี่ยอย่างเปิ้นหามแย่งหามแค่นี่กันเนาะหามเข้าป่าลูกศิษย์คนสนิทชื่อว่ากัปปะกะหูว่าอาจารย์ปิกมาแล้วก็ดีใจออกไปต้อนรับพาอาจารย์ไปหาบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายส่วนลูกศิษย์ทั้งหลายเมื่อหูว่าอาจารย์ปิกมาแล้วก็ป้ากันมาเอาน้ำห้อนน้ำชาหาผลไม้ดูแลอาจารย์3 วันหายเลย
ดาบทก็มีผิวพรรณผ่องใสอาการปกติเหมือนเดิมนะญาติโยมทั้งหลายหันก็เหมือนญาติโยมคนหนึ่งที่ฟังรายการนี่เหมือนกันเนาะก้าว่าเดี๋ยวถ้าจะฟังอยู่ก้าเปิ้นอยู่แม่แจ่มปุ่นอะแล้วลูกเอามาอยู่ในเวียงวะบ้านมันจะดีจะหรูจะเลิศจะได้ประเสริฐจะได้แม่เนี่ยมาใครม่วนนะแม่ใครปิกบ้านใครปิกแม่แจมลูกก็ทำงานเจ้ามาก็ออกบ้านไปละแม่อยู่บ้านเถอะค่ำมาก็เข้าบ้านมามากินข้าวน้องกินลูกนอกปนมาแล้วติ้วใส่ถุงมาให้แม่คนเฒ่ามันใจเหมือนกันนะมาใครกินข้าวกับลูกกับเต้าลูกปีกไปบ้านหันหน้าปีหน้าน้องอันนี้หันก็กำแพงก็ฝาบ้านตุดแหวดเถียมันก็ไปม่วนจะได้กะก็เมื่อยกะคนเท่านี้ปีกบ้านก็บ่ใครม่วนอยู่หันก็บ่ใครม่วนปีกบ้านนี่โอ้มันได้อากาศได้หันหลายๆอย่างก็เลยเนี่ยนั่นที่ลูกหลานเฮาก็เกิดบ่ถึงเนาะอันนี้ก็เหมือนกันลูกญาติโยมพอดาบทเนี่ยอามาตย์ก็ติดตามมาส่งดาบทสงสัยว่าเนี่ยอย่างอาการป่วยปางตายของดาบทหายไปเลยเป็นยังไงดาบทถึงทอดทิ้งพญาเจ้าเมืองที่อุปถัมภ์อย่างดีผู้ได้บันดาลทุกอย่างคือได้แล้วมายินดีในอาโสมอยู่ทุกข์อยู่ยากเนี่ยเกศวะดาบทก็เลยตอบว่ากรรมไพเราะชวนฮือรื่นรมมีอยู่รุกขชาติเป็นที่เพลิดเพลินก็มีอยู่ดูก่อนท่านอมาตย์กรรมที่กัปปะกล่าวดีแล้วย่อมเฮายินดีได้ผู้คุ้นเคยกันจะบริโภคอาหารที่อร่อยบ่ว่าที่ไหนอาหารที่บริโภคนั้นก็สำเร็จประโยชน์ได้เพราะรสทั้งหลายมีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งเพราะความคุ้นเคยกันเนี่ยอาตมาถึงหายป่วยรวมไปจนถึงการกินข้าวลำตัวนะศรัทธาญาติโยมเนาะท่านผู้ฟังญาติโยมท่านทั้งหลายหันก็ว่าวิสาสาปรมายาตีความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งถึงแม้บุคคลนั้นบ่ใช่ญาติแท้ๆแต่เฮามีความรู้สึกเสมือนญาติหนึ่งที่สนิทสนมมีความคุ้นเคยกันบ่ได้ผูกพันกันในเรื่องทรัพย์ภายนอกบ่ได้ผูกพันกันเรื่องวัตถุภายนอกแต่ผูกพันกันในเรื่องของคุณธรรมความดีเปิ้นฮ้องว่าธาตุทั้งหลายมันไหลหาอยู่ไกลกันยังใดก็กึดหาเนี่ยมาสร้างบุญสร้างบารมีความคุ้นเคยกันบอกว่าจะอยู่ไกลอยู่ใกล้กันต่อใดทันทีเมื่อมาพบปะมาเจอกันก็เกิดความคุ้นเคยเหมือนหมู่ญาติที่จากกันไปเมินแล้วปิกมาสร้างบารมีด้วยกันแถมจาดนี้เฮาทั้งหลายเนี่ยญาติโยมในสังสารวัฏเนี่ยเวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสารเนี่ยก็เป็นญาติกันหมดเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมดหมู่เฮากู้คนนี่มีเชื้อสายของผู้ที่เคยมีบุญมาก่อนถ้าเฮาบ่มีบุญมาก่อนเฮาก็ไปเกิดภพอื่นชาติอื่นเฮาก็บ่ได้เกิดเป็นคนเพราะเฮามีบุญจัดก่อนนั้นเฮาถึงเกิดเป็นคนเฮาถึงได้มาปะมาพบเฮาท่องในวัฏสงสารนี่นับพบชาติบ่ถ้วนคนทั่วไปนี่ท่านผู้ฟังเป็นญาติผูกพันกันสายโลหิตเป็นญาติกันเพียงพบชาติเดียวแต่ถ้าเฮาผูกพันกันโดยญาติดังธรรมโดยบุญโดยกุศลมันข้ามภพข้ามชาตินะแม้จะอยู่ไกลใกล้ต่อใดเมื่อถึงเวลาตัวบุญกุศลนั่นเพิ่นก็จะเป็นตัว
ดึงดูดให้เฮาได้ปะได้สร้างบารมีนะเหมือนกันหมดทั้งโลกนี่เป็นครอบครัวเดียวกันท่านผู้ฟังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเฮามาเข้าใจคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่เป็นสัจธรรมเป็นความจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่เฮามาพิสูจน์ได้คนไหนปฏิบัติโดยคนนั้นก็พิสูจน์ได้หูได้หันได้ด้วยตัวเก่าแล้วก็เอาไปปฏิบัติเข้าถึงความสุขความบริสุทธิ์ภายในธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เฮาได้ถูกกล่อมเก่าตั้งแต่เจนใดเจนเดิมตั้งแต่พ่อแม่เจนแต่มอนเฮาที่พระองค์ได้บอกพระองค์ได้ตรัสถ่ายทอดโดยสาวกโดยพระอริยสงฆ์สมมุติสงฆ์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเป็นธรรมโอสถขนานเอกโลเป็นธรรมะขนานเอกโอสถขนานเอกที่เยียวยารักษาจิตใจรักษาสังคมนะเฮือลุดจากความโลภความโกรธความหลงเมื่อเฮาบ่มีสิ่งหมดนี้ใจเฮาก็สะอาดบริสุทธิ์บ่ฮ้อนบ่ไหม้นะการอยู่ร่วมกันในสังคมนี่ศรัทธาญาติโยมมนุษย์เฮาทุกคนจะต้องปรารถนาดีต่อกันปรารถนาดีต่อกันเป็นที่ฮักของคนทั่วไปเป็นที่ยอมรับนับถือของผู้คนแล้วก็ปรารถนาที่จะได้ยินได้ฟังกรรมยกย่องสรรเสริญนักกว่ากรรมติฉินนินทาว่าให้พระพุทธเจ้าในทางพระพุทธศาสนาพระองค์ได้สอนให้หูวิธีที่จะทำตนให้เป็นที่ฮักเป็นที่เคารพของสังคมว่าเราจะต้องรู้จักกันฮือก่อนเนอผู้ฮือย่อมเป็นที่ฮักชัดเจนนะธรรมดาแล้วกู้ชีวิตเนี่ยต้องอยู่โดยการฮือก่อนเฮาบ่ฮือเปิ้นกับบ่ฮือเฮาถ้ามนุษย์เฮากูคนในโลกรู้จักการฮือรู้จักการสงเคราะห์กันเสียสละแบ่งปันให้อภัยกันบ่เบียดเบียนบ่ปองร้ายบ่พยาบาทกันโลกนี้ก็จะมีความสุขแน่นอนท่านผู้ฟังเนาะวันพุธก็จะมาว่าต่อเรื่องราวของสาระธรรมะจะเป็นอย่างไรก็รอฟังในวันพุธต่อไปเน้อพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายเนาะเร็วพอเวลาแล้วตอนนี้เวลา 15:39 นาทีจะ4:40ค้างแหมตะได้11:12 นาทีอยู่ด้วยกันไปเนาะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายก็จะหมดเวลาไปเป็นวันแหม20 นาทีก็จะหมดละ4 โมงจากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเนาะอายุเฮาก็นักไปโชคดีและวันนี้ได้หันตะวันได้มีลมหายใจได้มาเพราะการท่องในวัฏสงสารนี่มันยาวไกลไผมีหยังจะจะโทรมาแจ้งผลการรับฟังแสดงความคิดความหันกับเจริญปอน0998366322พระเจ้าจากตังใดจากแม่จารุนข้างมอชอเจ้าเป็นรอฟังข้างมอชอไปที่ปุ้นมาเป็นไดพ่องเจ้าก็เรียบร้อยดีเนาะเอาบุญมาฝากกันนะเจ้าเรียบร้อยดีสมบูรณ์ดีแม่จารุนข้างมอชอเจ้าโมทนาเนอโยมจะต้องปิดวิทยุก่อนมันสูญกัน
เอาสายใหม่มา09983662322อ้าวโทรเข้ามาจะอู้จะจ๋าแจ้งผลกันรับฟังเวลาโทรมากรุณาปิดวิทยุถ้าบ่ปิดวิทยุนี่มันจะงงอ่ะศูนย์อันกันอนุโมทนาอัมพาจันตาศรีสุเมธหวันแดงศรีพันธ์ศรีมุงเมืองตวงทองปัญญาสุขสุนีกองบุญแม่จันเพ็ญกัมโพธาแม่เฮียนี่อำเภอเมืองตาข้ามแม่เฮียแล้วก็อนุโมทนาอยู่ป่าแดดเมืองเชียงใหม่ศรีพันธ์ศรีมุงเมืองดอยสะเก็ดตวงทองปัญญาสุขอุ้ยน้องขิมอยู่ที่ไหนเนอะแจ้งพิกัดกำแม่วันทาเกิดอยู่บัวก้างสันกำแพงวันชมพูไลสุนีกองบุญสันทรายสันนาเมงวิไลไอ้นี่อยู่วังสวนกล้วยอนุโมทนายมวันแม่ริมก็ฟังเนอะครับว่าสาธุอนุโมทนาอันนี้โดยรอเขาเนี่ยสิริมังคลาจารย์อัมพาจันตาศรีสันทรายฟังอยู่วันละพาอนุโมทนากับโยมมะลีวันเข้ามาเรื่อยๆเนาะก็เดี๋ยวจะตักญาติโยมไปตึก3 โมงเช้าแหม2 นาทีถ้ามีตักเข้ามาเรื่อยๆอันนี้เฉพาะระบบ Facebook นะเรืองยศจันทบุญอันนี้อยู่แม่บุญอยู่กัดก้อมเนอะกัดก้อมก็แม้วัดยางกวงเนาะแม่บุญมาเจ้าก็ฟังทั้งเมื่อตี 3แล้วนี่นิสิตปกญมจรละปูนว่าชมรมนิสิตปกญโยมแม่ชีจิตพานีอนุโมทนาแม่ชีตัวเนอะแม่ชีมะลิวันนี่อยู่ที่ไหนมะลิวันเนี่ยเพจเมืองอ่อนร่มเย็นอันนี้มาเจ้คนเท่าเพจมันเป็นได้เมียงเปรตนี่ก็บ่ใช่เนอะมันเป็นช่องหนึ่งมันเป็นเว็บหนึ่งของห้องเพจสระเอพอพานจอจานเพจไม่ใช่เปรตนะเพจไม่อ่อนคนเท่าว่าไม่เป็นเพจจะได้เท่านั้นบ่ใจอย่างอันนะคือมันเป็นช่องหนึ่งของกลุ่มของต้นเมืองอ่อนร่มเย็นอนุโมทนาผู้ดูแลระบบตัวเนาะเมืองอ่อนร่มเย็นฝากแชร์ด้วยเนอะไม่ใช่ว่าพออย่างเดียวนะถ้าเป็นกลุ่มเป็นเพจหนึ่งถ้าแชร์ไปกับกลุ่มของท่านมีปั้นปลายกับคนก็ได้หันไปปั้นปลายก็ขยายขึ้นไปแถมท่านพระมหาบุญยมอยู่แม่สอดจังหวัดตากชัดเจนดีโอ้ไวสารเนอะท่านพระครูบดีกาประเสริฐด้วยเนอะพระครูบดีกาประเสริฐประสันโนอยู่บนดอยสุเทพปุ่นนะแก้วรอดสการอภินันท์แก้วสีคำโยมแก้วนี่อยู่ที่ไหนแก้วรอดสการเนี่ยโยมมาได้เอาพิกัดเนตมาอนุโมทนากับโยมเลิศพรวรปัญญาพงศ์อยู่พระบาทห้วยต้มอนุโมทนาแสนลัดสลีบุญชูอนุโมทนาเนอโพทองใจบุญท่านพระครูโพธิท่านพระครูพัทรโพธิอีกครับวัดโพธิมงคลจานนท์กันถ้ามีบานคำอ้ายพรสิทธิ์กันคำกาดปลายฝนต้นหนาวจำลองจันทโพท่านพระครูปริยัติรัตนโชติวัดร่องกูไปงิ้วเวียงป่าเป้าเจียงไฮ้ตุ้งเซียวฟังอยู่เนอโยมบานคำอ้ายอยู่ตุ้งเซียวเฉลิมศรีหมอแอวเจริญปอนอัมพาจันตาศรีอยู่บ้านห้องแล้วก็มีแม่เต่าไหแม่โจนี่คงจะเป็นพวกแม่โจสันทรายป่ะเนาะอนุโมทนาเนอช่วยกันแชร์ตัวจะไปพอบดได้แชร์ไปตัวบางทีก็กลุ่มเปื้อนของโยมเขานะเปิ้นก็จะได้รับธรรมะเฮาก็จะได้บุญไปตัวด้วยความสุขอกสุขใจก็เหมือนกับเฮากินข้าวในโยมเฮากินอย่างล้ำๆเฮาก็ใครฮื้อเปื้อนเฮาได้กินตัวธรรมะก็เหมือนเดียวกันเฮาได้ยินได้ฟังอย่างดีๆครูบาอาจารย์มาอู้มาจา
เฮาก็ใครฮื้อเจ้าหมู่เฮาฮื้อเปื้อนเฮาได้ยินนะอันนี้ก็ขอเจริญปอนช่วยกันแชร์ไปกำเนาะปีกมาตีตังวิทยุหมู่ศรัทธาที่ฟังวิทยุก็จะไปน้อยใจหมายถึงว่าตักกันโมละที่ฟังอยู่นี่นะอนุโมทนาบอกว่าจะอยู่พื้นที่ไหนโซนใต้โซนกลางโซนเหนือโซนเหนือก็ตั้งแต่แม่ริมขึ้นไปละแม่ริมแม่แตงเจียงดาวเป้าโซนกลางกับอำเภอเมืองอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอสันทรายหมู่นี้เป็นอำเภอเมืองเนาะส่วนสายใต้เขาก็ตั้งแต่หางดงล่องมาก็ขออนุโมทนาโยมจะไปโทรเนอะจะฮื้อโทรก็หลังจาก16 นาฬิกาก็คือว่า4 โมงก็โทรใจเย็นๆมันต้องฟังใจเย็นๆบ้านล้านตองชัดเจนดีอยู่ห้วยทรายสันกำแพงแห่งท่านหนึ่งก็อยู่บ้านจำลองสันทรายตำบลแม่แฝกก็ขออนุโมทนาโยมกลุ่มเพจเอื้องดินถิ่นล้านนาด้วยนะกลุ่มเอื้องดินถิ่นล้านนาก็ขออนุโมทนาฝากแชร์ไปกำเนิดผู้ดูแลระบบเอาละเพื่อเบื่อเป็นการเสียเวลาก็คงจะเป็นการสนทนาเรื่องคำถามคำถามเดียวตัวลุงปันเปิ้นจะฟังอยู่นะ แต่ขี้มีธุระก็เลยอู้ได้บาดแจมบาดแจ้งเนาะก็อู้ก็เลยอู้บาดังตะใดพอดีมีที่ห้องประชุมก็ขอบคุณตัวลุงบนปันเนอะวัดแม่โป่งตัวลุงปันถามว่าหัวใจอภิธรรมเนี่ยจิเจลูนี่เนี่ยจิเจลูนี่มันเป็นจะได้จิเจลูนี่แล้วมันดับมันเกิดจะได้ก็เลยจะต้องเอาเรื่องนี้มาสนทนาครับอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเบื้องต้นก็ช่วยเมตตาแปลให้กรรม มันเป็นจิจะได้จิกรรมเข้ากะเจกินเจกะ หูปู่หูป๋านี่ก็ว่าอย่างวันทามิกันนี่ไอ้หยัง มีตินี่กันอย่างใดไอ้น่ะครับขอนิมนต์ครับอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีครับขอไว้สารนิมนต์ครับอันนี้เป็นศัพท์ภาษาอภิธรรมเนาะครับถ้าอู้กันจริงๆต้นฉบับแท้ๆนะครับพระองค์บอกเรียกว่าพระไตรปิฎกนะก็เรียกว่าธรรมวินัยนี่ธรรมวินัยพอหลังพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วครับแล้วครูบาอาจารย์ที่มาสังคายนาก็จะมาแจกเป็นหมวดเป็นหมู่แจกแจงเป็นหมวดเป็นหมู่เพื่อง่ายต่อจะมาสาธยายง่ายต่อการมาท่องจำครับแต่ต้นยุคที่พระพุทธองค์อยู่นะเปิดท่องโดยมุขปาฐานคือปากต่อปากจำจากครูบาอาจารย์จำเอาแล้วรุ่นนั้นเป็นรุ่นอรหันตาก็แน่นอนแล้วครับแล้วพวกต้องท่องอย่างน่าเพราะฟังแวบเลยผ่านตาไม่ลืมเลือนปิ้งเลยภาษาจีนบนมาอันนะครับเข้าใจเราโอ้โดยเข้าใจเราท่องได้โดยแล้วตอนหลังมารุ่นอรหันตาก็หมดไปพ่อครับเชียงไปหายไปตกรุ่นเฮาแล้วก็เลยมีในตู้เลยมีในตู้ท่องเหี้ยวห้องก็เป็นความจำได้ใหม่ลูกไปครับมันเป็นสัญญาไปครับแล้วก็พระตัวเจ้าเมืองไทยเนี่ยจะท่องได้แบบมดท่องได้เป็นนิกายคือเป็นสูตรไปครับสูตรอย่างสั้นก็มีสูตรอย่างยาวก็มีเป็นอย่างแต่ครูบาอาจารย์สายพม่านี่เป็นท่องกันได้แน่นอนเป็นสวดเป็นท่องกันมดเลยนะแบบเขาแบบน้ำมตัสสะอิติปิโสเนี่ยท่องพระไตรปิฎกเลยนะ45 เล่มมีหลายตนกันตียุคเดี๋ยวนี้มี8 ตนครับตอนนั้นผมเคยหันตอนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลเนาะตอนที่เปิ้นฉลองงานพัดอะตอนนั้นเป็นพระธรรมอยู่ปีก่อนนั้นหลายปีแล้วไม่ใช่จันพรหมแต่นะตอนนั้นอะก็มีเปิ้นนิมนต์พระที่ท่องพระไตรปิฎกได้เนี่ยที่จบเนี่ยมาฮับตาลที่จบเนี่ยนะหลวงปู่ลงแต้นสั่งมาเลยหลวงปู่ลงแต้นสั่งมาก็ลูกศิษย์ก็ว่าหลวงปู่ลงนี่อย่างก็ผ้าที่ลูกพม่ามันเปิ้นตู้นุ่มตู้น้อยนะกำพัดมาคนนั้นหลวงปู่ลงกราบเลยลูกศิษย์ก็ตกใจกันนี่หลวงปู่ว่ากราบพระธรรมคำสอนที่มีในตัวท่านที่ท่านเขาท่องได้เนี่ย
ครับกุทนเรื่องก็แตะมือเนาะหูผ้าพม่าก็จะลูกหนีหลวงปู่อย่าไปลูกนางนี่กราบเลยนี่อันนี้ก็แสดงว่าเคารพบูชาความเพียรบูชาพระธรรมอันนี้คือยกประเด็นนี้ก็ต้องบันทึกอยู่ในเอกสารอยู่ในไหนแล้วก็ที่สำนักเฮียนที่เฮียนจีเจรุ่นนี้เนี่ยแต่ก่อนเฮียนกันที่เมืองมางแล้ววัดเมืองมางเชียงใหม่นี่แล้วก็สืบมาจากวัดมหาธาตุกับวัดระฆังวัดระฆังกรุงเทพระฆังโคสิตารามเดี๋ยวนี้ก็ยังเฮียนกันอยู่วัดมหาธาตุก็ยังเฮียนกันอยู่ครับสำนักอีกหลายสำนักก็จะจำชื่อมาได้นะอันนี้คืออภิธรรมเฮียนอภิธรรมเฮียนเมืองไทยมี9จั่นสมัยก่อนปีละจั่นนะครับเดี๋ยวนี้เหมือนนักธรรมตีโทเอกนี่ก่อนแต่จะยากกว่านั่นเพราะมันมีศัพท์เฉพาะต้องไปเฮียนต่างหากต้องเฮียนต่างหากแล้วก็จิก็คือเรื่องจิตเนี่ยนะเจกับเจตสิกที่เกิดที่มันเจตสิกคือเกิดพร้อมกับใจมันก็ดับพร้อมกับใจนะครับรูปมี2อย่างรูปหยาบมันมี14ดินน้ำลมไฟรูปละเอียดก็มีอนุปาทายรูปก็มี28ข้ออันนั้นมันเลิกลงไปเนาะเลิกไปนี่ก็คือนิพพานเนี่ยอันเนี้ยก็ไปเกิดถึงสุจิปุริปุณนี่คนละอย่างเนาะอันนั้นเรียนหนังสือสุจิปุรินะเรียนหนังสือหัวใจการห้ำการเฮียนสุนะสุตตะคือฟังแต่อันนี้คือขึ้นมาแห่มจันหนึ่งคือเฮียนพระไตรปิฎกนั่นแหละคัมภีร์อันหลังมารวมกันติดจิเจรูนิจิก็คือจิตครับอันพระไตรปิฎกมี3เนาะครับคัมภีร์อันต้นเรียกว่าพระวินัยปิฎกมีอยู่ 21,000 ปันพระธรรมขันธ์อันที่2เรียกว่าพระสุตตันตปิฎกมี 21,000 ปันอันที่3อันเนี่ยสุจิปุอันไหนก็จิเจรุนี่นะครับอันมีอยู่ 42,000 ปันนักเดือเปิ้ลรวมกันเป็น 84,000 ปัน84,000 ปันเป็นสำนวนนะอาจจะนักกว่านั้นอาจจะน้อยกว่านั้นเป็นสำนวนว่ามากมายเมืองไทยเอาเฮียนอยู่9จั่นมีจุลตรีจุลโทจุลเอกจุลคืออันเบื้องต้นมี3จั่นแล้วก็มัชชิมตรีมัชโทมัชชิมเอกอันนี้ก็แฮมกลางครับแล้วก็อภิธรรมมิกตรีอภิธรรมมิกโทแล้วก็เอกอันนี้สูงสุดแล้วก็สูงสุดละแล้วก็ไปเฮียนธรรมจริยที่พม่าแห่ม6 ปีต้องไปเฮียนพุ่นแห่ม6 ปีอันนี้ถ้าจบนี่คือ15จั่นเรียกว่าขั้นธรรมจริยะอ่านพระไตรปิฎกก็บ่ต้องแปลกันละอ่านก็รู้เรื่องกันไปเลยอันนี้เอาสมองไหนไปจำคือต้องก็เปิ้นมีครูอ่ะเปิ้นจะมีวิธีการว่าจะท่องกันอย่างไรครับถ้าแค่เขาปะซับโมนี่เขาก็ไปเลยได้ขยายได้เลยบ่ใจอย่างพ่อเขาทั้งหลายมืนตึกมืนตึกเขาบอกว่าก็น่ะว่าแบบหยังเนี่ยก็งงอยู่เนี่ยซับแต่ละตัวยาวเป็นวาวๆน่ะแต่ถ้าเฮียนมานี่เปิ้นจะคล่องมาเขาสวดมนต์เนี่ยครับชัดเจนครับเปิ้นจะมีหลักวิธีการท่องไว้อย่างไรจะได้จำเนี่ยเปิ้นมีแนวของเปิ้นอย่างถ้าเทียบว่าพวกเขาทั้งหลายถ้าเขาบ่ได้เฮียนเนี่ยเนาะมาให้กินมะม่วงเนี่ยครับกับมะม่วงมากินเลยมันต้องมีลักของมันแล้วก็ถ้าอู้ถึงเรื่องพระวินัยนะครับมะม่วงนี่ไปลักไปโจกของเปิ้นเนอะไปปลูกไปสร้างไปแปลงคนเดียวเนี่ยอันนี้เรียกว่าวินัยครับเดี๋ยวสัมมาอาชีวะถ้าถึงดับพระสูตรว่ามะม่วงนี่เป็นพันธุ์อะไรอย่างมาจากประเทศนั้นประเทศนี้อย่างอันนี้เรียกว่าต้นข้าวต้นเดิมมาจากไหนในเทียบเป็นพระสุตตันตปิฎกถ้าอภิธรรมปิฎกนะเทียบธรรมะบนมะม่วงคืออย่างเอาไปพิสูจน์ถึงขั้นว่ามันประกอบไปด้วยเซลล์กันวิตามินกันเลิกไปกว่านั้นเลิกเป็นยากันแจกแจงนักกว่านั้นถ้าพูดถึงว่านักเคมีนักฟิสิกส์หรือคุณหมอกันประกอบไปด้วยสารกี่ตัวมีอย่างเป็นองค์ประกอบไปหน่อยซึ่งกลายเป็นมะม่วงอย่างพวกเขาชั้นคณะสถานนั่นแหละเอามะม่วงเป็นหน่วยมากินเลยก็ต้องบอกว่าซับพวกนั้นก็ได้ครับอาจารย์พอเข้าใจเนาะว่าเทียบกันมะม่วงเลยนะครับอันนี้ชัดเจนแต่นี่เพิ่งถามแทนมาว่าเขาแปลกำตัวจิตเจตสิกลูกนิพพานเอาจิตก่อนเดี๋ยวเขาจะข้ามไปเรื่องคำถามของตุลุงเนี่ยจิตนี่เป็นยังไงจิตเวลาเขาหันเนี่ยมันเกิดที่ตายนะมันเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะหู้ที่ไหนจิตก็อยู่หันนะ
แล้วที่ว่ากู้กันนะจิตใจเหรออันนี้เป็นภาษาบ้านเฮาก็ได้ภาษาบ้านเฮาแล้วมันฮู้มันฮู้ชั่วขณะหนึ่งแล้วมันดับลงไปอ่ะแล้วมันมีชื่อศัพท์เฉพาะของเขาอ่ะแต่ว่าถ้าเอาบัดได้เฮียนหมู่ศัพท์เฉพาะพวกนี้เขาบอกต้องรู้จักชื่อมันนะครับแค่เขาหันเนี่ยมันต้องเขาพอออกไปได้นี่อันนี้เรียกว่าอันนี้อันอาจตนะภายในนี้ออกไปข้างนอกนะแต่สภาวะธรรมของมันจริงๆเนี่ยอายตนะภายนอกไม่ลูกไม่วิ่งเข้าที่ตาเนี่ยกระทบมาพอก็ดับปุ๊บเลยเอกทุกอายตนะครับพอกระทบแล้วก็ดับเลยจิตมาเกิดตอนนั้นเกิดที่การกระทบมันแล้วก็เขาบัดตันมันมาได้ครับมันเกิดแล้วมันบัดตันทันทีมันบัดตันได้ตรองห้ามปุ๊บก็มาทันทีเลยแล้วก็ตัวกุศลกับอกุศลครับมันจะเกิดพ้องกับที่มันกระทบปุ๊บพอมันรู้ว่ากุศลกับอกุศลกะไม่เกิดขึ้นอันนั้นเรียกว่าเจตสิกครับมันก็มาพร้อมกันเลยมันมาพร้อมกันเกิดพร้อมกันนะก็ดับพร้อมกันนะครับครับรูปคืออย่างเนี้ยเอารูปเอาร่างกายเขาตั้งแต่หัวถึงตีนที่เขาหันนี่นะรูปภายอันนี้เรียกว่าภายในแล้วตั้งนอกทั่วโลกนะก็รูปภายนอกครับถ้าโดยละเอียดคือมีดินน้ำลมไฟกับรูปละเอียดแห่ง28ข้อเอาก็แยกไว้แหมอันเอาไว้แหมวันแล้วเอาหมู่นี้ถ้าหมู่นี้เอาพิจารณาเอาหมู่นี้มาเป็นข้อเดินทางเนาะแล้วก็นิพพานก็จะเกิดตัวนิพพานนี่คือตัวสุดท้ายตัวนี้นี่นะแล้วเปิ้นดับเปิ้นเกิดอย่างไรอันเกิดก่อนเกิดหลังหรืออันนี้เป็นวิชาของครูที่ประหยัดเป็นสอนครับถ้าสำหรับพวกเขาทั้งหลายเขาไปเข้าคอร์สเนาะครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเก่งทั้งอภิธรรมหรือเปิ้นเฮียนทั้งกรรมฐานเนี่ยเปิ้นจะบอกมันก็เอามองไปกินเนี่ยครับมันก็เตียวทั้งเนี้ยครับอย่างถ้าถึงเรื่องรถยนต์ก็เหมือนกันเนาะเขามีรถยนต์ขับไปเลยครับแต่พวกเฮียนเจรุ่นนี้เนี่ยเหมือนกับพวกช่างซ่อมรถยนต์นั่นแหละหัวเครื่องมีไหนคันเร่งมีไหนเบรกอยู่อย่างใดแล้วเปิ้นก็ขับไปตัวเฮียนหู้ตัวแต่เขาเป็นผู้โดยสารก็พอละก็ไปถึงอย่างเดียวกันก็ถึงอย่างเดียวกันบางพ่องนี่เป็นช่างมันฟังเสียงหู้หรอรถนี่ลูกหมากบริเลยเนาะมันอย่างเดียวกันเนาะวิเคราะห์วิจัยออกมาเฮียนเพื่อจะเป็นครูเลยเฮียนเพื่อจะปรารถนาโพธิญาณปรารถนาเป็นอาสีติมหาสาวกต่อไปเบื้องหน้าเพราะนั้นถ้าคนไหนเฮียนอภิธรรมนักเนี่ยเขาจะดูท้ายคัมภีร์ของที่เปิ้นแต่งนะครับโดยอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้แต่งคัมภีร์อภิธรรมนี้ขอข้าพเจ้าได้เป็นหน่อพุทธทางกูลตนได้ตรงนั้นในอนาคตการเบื้องหน้าจะมีอย่างอันส่วนมากพวกใจใหญ่พวกเฮียนนักครับเห็นนี่โยมถามวันก่อนนั้นผมก็ตอบแต่เป็นนอกไมค์โยมก็ว่าใครท่านอาจารย์มาอู้ในรายการสักน้อยหนึ่งแต่อู้เตือนเดียวมันแบบกลมกลอมอ่ะมันแบบจุดๆอ่ะถ้าอู้สองตนเนี่ยมันก็ตัวนั้นเสริมตัวนี้เสริมเนี่ยอภิธรรมนี่ต้องเฮียนบ่เฮียนบ่ได้ต้องเฮียนเนาะต้องศิษย์ต้องมีครูถ้าบ่มีครูมันบ่แตกฉานครับแต่อย่างโยมที่ฟังอยู่เขาก็ฮู้ตัวเองก็พอจะเข้าใจแต่คนเฮียนนี่ก็เข้าใจยิ่งขึ้นเนาะอย่างเทียบบ่ม่วงนะเขาอย่าไปฮู้สารเคมีอยู่ในบ่ม่วงเขาก็บ่ฮู้นี่แต่เขากินแล้วก็ลำอ่ะอิ่มอ่ะมันจะไปวิเคราะห์ก็เห็นว่ามีสารอาหารจะไปเสริมโปรตีนวิตามิน C A Z จังบ่ฮู้แล้วเนาะและคนเรียนอภิธรรมจะฮู้ตรวจธรรมะตัวใดครับเทียบอย่างนั้นฮู้จักจื่อโดยฮู้จักสภาวะโดยฮู้จักวิธีการเดินทางโดยโยมถามว่าที่ว่าพระไตรปิฎกน่ะมันจะมีแต่กอโยมเคยไปนั่งฟังก็บ่เนาะเพิ่นว่าที่ห้ำที่เฮียนมาเนี่ยมันบ่ใจมันบ่ใจออกจากปากพุทธเจ้าไงเนาะแล้วอันอย่างที่มันใจอันสิ่งที่เฮาเฮียนมานี่ก็แปลว่ามันบ่ใจสักอย่างต้องเอาลักษณะตัดสินธรรมวินัยของพุทธเจ้ามาเป็นเกณฑ์เอาอย่างมาตัดสินว่าถ้าเฮาเฮียนไปแล้วกิเลสเฮาโลดก่อนอีกต้องถามตัวกองเฮานี่ว่าถ้าเอากิเลสเฮาเพิ่มขึ้นบ่ใจละความโลภความโกรธความหลงเพิ่มขึ้นไม่ใจละเอาตัวเก่าเป็นเกณฑ์เขาต้องตัวเก่าเป็นเกณฑ์กันว่าเขาห้ามเฮียนมาแล้วก็ทิฏฐิมานะยังมีนักอยู่กันเนี่ยกิเลสอย่างตั้งหลายยังมีนักอยู่กันถ้ามีนักอยู่แสดงว่าไม่ใจละแต่โยมก็สงสัยเนี่ยเฮียนไปกับปกว่าโอ้มันบ่ใจมีในพระไตรปิฎกนะอย่าที่เขาเฮียนกันถึงวันนี่อย่าก็คล้ายๆว่าเขาแค่เหมือนกับคนกินมะม่วงมากับไม่ฆ่ามะม่วง
แล้วเขาอย่าไปหู้สารเคมีอยู่ในบะม่วงมันเป็นเรื่องของไปทำจันอันนั้นต้องระดับคุณหมอหรือนักวิทยาศาสตร์เพิ่นถึงจะหู้เขาเข้ามาถึงได้จะไปพึ่งว่ามันจริงมันเท็จเนาะเอาตราบใดที่เขายังบ่ได้ลงมือปฏิบัติตัวเรียกว่าบาข้ามวิจิกิจฉาดังเลสงสัยอยู่นั่นอยู่แสดงว่าเขาบ่ถึงมันใจแล้วคนที่ตัดได้คือพระอริยเจ้านะครับบ่มีเลยเรื่องนี่มีตัดขาดไปเลยครับแต่พวกเขาทั้งหลายถ้าบ่ถึงพระอริยเจ้าเรานะมันจะมีทุกคนถ้าเขามีนี่แสดงว่าเขาให้ไปชอบคำตอบได้จากไหนเขาขี้จุแล้วก็เขาแสดงว่าเขาขี้จุตัวเก่าเพราะนั้นปุถุชนต้องมีตัวคนจะตัดรากเหง้าของตัวนี่ได้คือต้องอริยเจ้าเท่านั้นตั้งแต่จันพระโสดาบันขึ้นไปอริยบุคคลเบื้องต้นขึ้นไปนอกนั้นหมดมันต้องสงสัยกันต้องสงสัยธรรมดาครับต้องเป็นธรรมดาด้วยนะบ่สงสัยบ่ได้ถ้าข้าพเจ้าบรรลือเสียนะว่าข้าพเจ้ารู้แจ้งสำเร็จแล้วไม่ได้หรอยุ่งเนาะแสดงว่าตัวเองเป็นพระอริยเจ้าละข้ามไปได้ละอย่างครับแต่เขายังมีแสดงว่าเขาเขาก็ต้องจัดรายการต่อไปเพราะโยมสงสัยอยู่เนาะก็ต้องเขาถามได้เลยก็เขาก็สงสัยอยู่เหมือนกันเขาสงสัยอยู่ก็เขาก็ยังเป็นพระอริยเจ้ามาก็ต้องอันครับถามเห็นต่อหนึ่งอันนี้หลังไม้เมื่อแล้วโยมถามทางFacebook แต่ว่าตอบวันใดก็ได้บ่แน่ใจว่าโยมฟังดูบ่ฟังตัววันนี้นะแต่ถ้าฟังก็โทรมาเนาะขันธ์5กับมรรค8เอาขันธ์5ก่อนมันเป็นขันธ์อย่างขันธ์ศีลขันธ์น้ำตาลขันธ์สุมาก็ว่าขันธ์น้ำตาลก็ว่าขันธ์อย่างขันธ์5คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้ถ้าอันนั้นมันเป็นศัพท์ธรรมะที่เลิกไปมันแค่เอาท่องก็ยากแล้วยากเลยแล้วมาจำแล้วมาแม่มันก็ไกลไปเอาง่ายๆคือร่างกายกับจิตใจนี่คือหูบกับน้ำเนี่ยร่างกายกับจิตใจนะเอามาเป็นอุปกรณ์เดินทางขันธ์5นี่มันเหมือนใจบุญเหมือนใจบาปนะมันเป็นอุปกรณ์นะเครื่องอำนวยความสะดวกอุปกรณ์มาให้เอาตัวเนี้ยมาเป็นเครื่องพิจารณาเหมือนรถยนต์ก่อนแล้วกันเอาอุปกรณ์นี่เดินทางโดยย่อก็คือเป็นหูบเป็นน้ำถ้าผมมีตัวนี้ก็ไม่ได้นะแล้วที่เขาท่องเหรอรูปไม่ใช่ตัวตนเนี่ยก็เอาตัวเนี้ยมาพิจารณาว่ามันไม่ใช่เฮาเวทนาไม่ใช่ตัวตนเนี่ยทำวัดเช่านี่คือการทำวัดถ้าเอามีตัวนี้มาเป็นอุปกรณ์การเดินทางมันก็ขาดสติปัฏฐานไปสติปัฏฐานคือกายเวทนาจิตธรรมคือตัวเนี้ยคือขันธ์5เนี่ยมันมีอุปกรณ์นะครับแล้วให้เดินทางไหนมันมีอย่างเนาะมันมีอย่างเป็นที่ตั้งครับกรรมฐานแปลว่าที่ตั้งของการกระทำเอามูเนี่ยมาพิจารณาครับถ้ามีอุปกรณ์มูนี่มันอยู่เปล่าคุโรเปิ้นเที่ยวว่ามันก็เขาอย่าไปถักเนี่ยเกษตรกรนะเขาไปถึงไปแหงนหน้าขึ้นฟ้าว่าโอ้เนี่ยมีสักเส้นมันต้องถักละไปมันก็มาหันอย่างนี้มันไปมองอีกมุมหนึ่งพอเราก้มลงไปครับหญ้ามีเต็มเลอะเปเตอนั่นแล้วก็เข้าอย่างงอกงามที่ไหนก็ที่เขาขุดดินนั่นแหละที่เขาจะปลูกกับดินนั่นแหละเข้ามาอย่างงอกงามขึ้นมาผลิตผลมันก็อย่างงอกงามขึ้นจากดินนั่นแหละครับเขาก็ไปถักไปถังไปเพี้ยวไปเพี้ยวอย่างที่ดินบนแต่ถ้าเขาไปมองอีกมุมหนึ่งเขาแงนขึ้นฟ้าว่ะทุกสิ่งทุกอย่างว่างทุกสิ่งทุกอย่างว่างเปล่าหมดเนี่ยก็ไปใจมันมองไว้อีกมุมหนึ่งครับแล้วมาก8เนาะมรรค8นี่เขาต้องท่องธรรมจักรให้ได้มันจะอยู่ในบทธรรมจักรคือมรรคนี่แปลว่าหนทางมรรคแปลว่าทางไปไหนทางไปพระนิพพานแต่ว่ามรรคตัวนี้เขาท่องโดยปริยัติเนี่ยนะครับมันก็ไขก็ท่องได้หมดแปลข้อเนี่ยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนี่นะท่องธรรมจักรได้ก็ได้ท่องได้หมดแต่ว่าถ้าเขาไปดูวิปัสสนาภูมิเนี่ยอริยสัจตัวเนี่ยมันอย่าเกิดขึ้นตัวท้ายบนถ้าอาจารย์ท่องได้วัดท้ายบทมัทธิกาปัญจขันธ์5เนี่ยรูปขันธ์เวทนาขันธ์5ก่อนนะขันธ์5แล้วก็อายตนะ12แล้วก็ธาตุ18อินทรีย์22แล้วถึงอริยสัจถึงจะเกิดต้องผ่านตาม4ด่านนี้ก่อนถ้าบ่ผ่าน4ด่านนี่บ่เกิดแน่นอนฮู้แบบคุมเครือฮู้แบบจำได้ไหมลูกท่องได้จำได้ได้ว่าได้สุมาโดยงั้นท่านอาจารย์มหาปรริญญาเก้าทั้งหลายประกอบเป็นอรหันต์ตามหมดเลยก็เปิ้นก็เฮียนเนาะเปิ้นเฮียนกันหมดครับเรียกว่าเฮียนแบบปริยัติเรียนแบบปริยัติครับทีนี้เนี่ยจะได้อย่างเฮาเป็นฆราวาสญาติโยมเฮาจะปฏิบัติได้ก็มันเป็นข
ของตั้งตุเจ้าก้ามักแปดก้าอย่างหมูเนี่ยเอาเป็นเจ้าบ้านเฮาอย่ามาพิจารณามันมันจะได้วะก็ถึงบอกว่าศิษย์ต้องมีครูเขาไปต้องเข้าคอร์สหรือเขาต้องไปปฏิบัติกับครูบาอาจารย์ที่เปิ้นแต่ว่าอย่างความรู้ที่ตกผลึกมาแล้วที่เปิ้นเอาคำสอนหมู่นี่มาแม่เป็นข้อปฏิบัติเองเปิ้นกลั่นกรองมาแล้วสืบรุ่นต่อรุ่นมาแล้วพิสูจน์แล้วดีแล้วคัดสรรแล้วถึงเอามาฮื้อแล้วหมู่นี่มันกระด้างคำสอนที่กระด้างคือว่าคำสอนที่มันอยู่เป็นตัวหนังสือครับคำสอนที่มันอยู่ในคัมภีร์คำสอนที่เขามาท่องกันเป็นเพื่อเรียกว่าข้อมูลดิบระวังหลักสูตรอาหารเนาะกับแม่ครัวที่มีเสน่ห์ปลายจังหวะมันต่างกันเนาะหลักสูตรมันอยู่ในตำราแต่เวลาเราลงมือปรุงอาหารเนี่ยเราบางคนเห็นตำราเรื่องอาหารนั้นนะใส่จั่งใส่อย่างกับบรรลัมต้องไม่ครัวหยุ่มใส่ใส่นะโทษอันชำนาญต่างกันหรอกเนาะมันมีเหมือนกันยังไม่อายุ50-60แล้วแก่แค่ล้ำน่ะแล้วที่เฮียนมาเนี่ยเป็นเรื่องกันเนาะเราเปิดกับไปเจ้าว่าตั้งช่างตวงอย่างนั้นเดี๋ยวว่าทักษะคือความชำนาญต่างที่เปิ้นทำมาแล้วเปิ้นหู้มาจากไหนก็ไปเจ้าหู้เองนะครับเฮียนหู้เหมือนกันเฮียนหู้มาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่สอนมาเองเปิ้นก็บอกคือปรุงอย่างอี้ใส่อย่างอี้เครื่องอย่างอี้คำสอนมูนี่เหมือนกันครับอันขัน5มาก8นี่เหมือนกันอันนี้มันเป็นตัวกระด้างไปเป็นตัวปริยัติที่กระด้างมันแม่มาได้ค่อยๆมันมีความมันมีชีวิตของมันนะมันมีชีวิตชีวามันเป็นข้อมูลดิบเนาะแล้วอย่างไรคือความข้อมูลดิบมาเป็นการกรองที่ตกผลึกที่ครูบาอาจารย์เพิ่นนั้นเอาต้องไปมอบศิษย์ต้องมีครูเองครับอ้าวบัดเดี๋ยวเขาต้องนักต้องหนาเขามีครูวัดพระสรีจอมต้องครูบาอาจารย์เขาในหัวในเวียงใกล้เวียงก็ไปวัดลำเปิงเนาะที่ครูบาอาจารย์ที่เป็นการกองกันมาอย่างดีที่เอาปริยัติหมู่เนี่ยปริยัติที่เป็นข้อมูลดิบหมู่เนี่ยเอามาเป็นข้อปฏิบัติได้อย่างไรเองครับต้องใจเวลาแล้วบ่ต้องท่องบ่ต้องอย่างกับยุ่งกับสัมพันยัดหมู่นี้หรือละลงมือปฏิบัติเลยแล้วหมู่นี้มันจะออกมาคนเดียวเขาจะเข้าใจเรียกว่าภาวนามยปัญญาจะเกิดจากการภาวนามันจะพูดขึ้นมาเองครับมากองเปิ้นซับปุ๊บเข้าใจถ้าคนยิ่งได้ปฏิบัตินั่งๆเนี่ยเวลาไปฟังเทศน์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจะเลิกจะเข้าใจเลิกมันจะแจ่มแจ้งจิตละเอียดแล้วลูกจิตละเอียดแล้วได้ว่าแตกเป็นอันดันตะไนมันครับแต่ถ้ามาได้ปฏิบัตินี่กับฟังกี่กันก็เหี่ยวมันกระด้างมานะมันก็ซื่อๆแหละมันม่วนอ่ะโอ้ฟังเทศพวกนี้ม่วนเทศม่วนว่ามันก็ตึงม่วนอ่ะเนาะอย่างเพิ่นว่าเรียกแต่ก่อนเมื่อละออนได้เรียนวิชาดนตรีครูสอนมาเนาะครับดนตรีไม่มีอันตัวอักษรว่าอันระดับเสียงมาโดเรมีฟาซอนโดเรมีฟาซอนลาซีโดน่ะแล้วไม่แต่ว่าเพิ่นเรียกว่ามันจะมีช่องกำหนดว่าเสียงมันเนี่ยเข้าไปในช่องเนี่ยจะมีกี่ตัวจะเอาตัวอย่างเข้าไปใส่แต่ถ้าคนลูกเล่นดีๆน่ะเวลาเพิ่นใส่3ตัวน่ะมันจะใส่5ตัวก็ได้แล้วเพิ่นมี5ตัวไม่ลดได้3ก็ได้แต่จังหวะมันเต้าเก่านี่อันเนี้ยเพิ่นว่าลูกเล่นเทคนิคแต่ถ้าคนบ่จ้างมันกระด้างไปตามชื่อเนาะเพิ่นมีช่องด้วยมี3ตัวมันก็ใช้3ตัวน่ะจังหวะออกมาก็เลยร่วนๆแต่ว่าคนที่ลูกเล่นเก่งๆน่ะช่องเนี่ยเพิ่นมี3ตัวมันใส่5ได้มี3มันลดเหลือตัวเดียวได้แต่มันคือจังหวะมันเต้าเก่าอ่ะอันนี้ว่าลูกเล่นประมาณครูบาอาจารย์เหมือนกันที่เปิ้นห้ามเฮียนกันมาอย่างช่ำชองชำนาญละแล้วเปิ้นจะมีเนี่ยเปิ้นมีเทคนิคหรือมีลูกเล่นกับมูเนี่ยว่าจะเดี๋ยวซับทำอันอย่างว่าลืมไปละว่าจะไปสู้กับมันอย่างไรอ่ะมันต้องมีเหมือนกับนักมวยมีครูมีค่ายครับเอ้ามาที่คำถามแฮมอันกลุ่มหนึ่งอันนี้กลุ่มของตังตุเจ้าเนาะกลุ่มของตังกลุ่มปฏิบัติอันนี้ก็ถามว่าขอคัดอีแม่นี่อยู่สารปีอีแม่โอนเงินไปทำบุญมีคนมาตักว่ามันบ่ได้บุญนะมันเหมือนเขาไปเกณฑ์ขำมือนะมันบ่แล้วใจแล้วไอ้แม่บ่ม่วนใจไปเลยนี่โอนมาหมู่ฮู้กี่เตื้อบ่ลังบ่ได้บุญเหี่ยก็จะไปเนอะก็บ่มีไผไปส่งตุลุงก็ว่าสะดวกมาจังได๋ก็เอาเลขบัญชีอาตมาไปเนี่ย
ยอมก็โอนไปหลายเทื่อแล้วเขามาตรักอย่างนี้ก็เลยบักใครม่วนฮ้อยก็เลยท่านพระครูอย่าว่าจะได้ ถ้าอู้ต่ำบ้านบ้านใต้บ้านเหนือเนาะครับเจตนาเขามันตกไปแล้วเองอะเจตนาตกไปใช้ภาษากลางตกนี่ไปใช้อันนั้นคือใจเขาลิงลู่ไปในกุลแก้วสามอาการแล้วลุดออกจากมือเขาไปน่ะมันเป็นบุญมันเกิดต่อนั้นแล้วเองอะท่านเทียบว่าอ่ะอย่างครูบาอาจารย์ไปกุมบาทอ่ะสถานใหญ่ใจของยาของเลี้ยวของปราณีตของที่เขาแสดงก็ดีของที่เขาชอบก็ดีเขาเปิ้นใส่มาแล้วบุญของเปิ้นได้ต่อนั่นแล้วนะแล้วพอมาที่วัดศาสนามาแยงมาหรอตัวเจ้าไปฉันของเขาก็ฮะนั่นแหละของเขาไปอยู่ตัดใดเปิ้นกินก็มันกินเนี่ยมันเป็นความกังวลของเขาเองไปเป็นวิตกจริตไปทางที่ดีคือแปลงใจว่าบุญสำเร็จด้วยการกระทำที่มันรุดออกจากมือเขาตอนนั้นนะตั้งแต่เขาเริ่มตั้งใจแล้วบุพเพเจตนามันมีแล้วหรอกเขาอย่าตาเนี่ยเนี่ยครับทุกก้าวเดินทุกกำปูทุกความคิดเจตนาเก่าเนาะอันนี้เป็นบุญละตั้งที่ใจบุญแล้วเนาะแล้วก็ตอนที่เขาฮื้อตาน่ะที่รุดออกจากมือเขานะหรือเขาเซนแก๊กออกไปนะครับมันรุดไปแล้วมันรุดแล้วคล้ายๆเหมือนเขาขายตีก็แล้วกันเนาะขายที่เขาเซ็นแก๊กเปิดเอาไปเป็นโรงแรมหรือเอาไปเป็นวัดเนาะเรื่องของเปิ่นไปก็มันหมดสิทธิ์ที่เขาเซ็นให้เปิ่นแล้วเปลี่ยนมือไปแล้วเปลี่ยนมือไปแล้วอ๋อเขาขายที่แล้วเปิ่นเอาไปแปลงโรงแรมเนาะบางที่ของเปิ่นไปเห็นแล้วที่ของเปิ่นอ่ะแล้วแปลงที่เขาขายที่แล้วเปิ่นไปแปลงวัดถ้าให้ไปกังวลอย่างก็เปิ่นอย่าไปแปลงอะไรอย่างก็สตางค์เขาก็ได้มาแล้วตีเขาก็ได้ไปแล้วอย่างอันนี้ถ้าโอ้ถึงแลกบุญเนี่ยนะครับวัตถุครูบาอาจารย์เปิ้นได้วัตถุไปแล้ววัตถุคือเงินทองบุญเขาได้มาแล้วอย่างดังนั้นก็บ่ถ้าไปกังวลกับกรรมเขามาตักมาหยังเราทำก็คือเขามั่นใจในตัวเก่าเขานักๆว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยหนึ่งเขาไม่ได้ไปเบียดเบียนใครปัจจัยที่เขาหามาได้ก็สะอาดบริสุทธิ์ทำด้วยเจตนาของเขาต้องเอาเจตนาเป็นตัวตั้งหรือเป็นตัวเกณฑ์เป็นลักไอ้กะบุพเพเจตนาเขามีบุพเพเจตนาเขาแห้งมองใดครับมูลเจตนาเขาปลื้มใจขนาดไหนครับที่ขณะที่คือตาลครับแล้วก็อัปละภาคาเจตนาเขาหน่วงบุญเขาปลื้มตอนที่มันก็เขาปลื้มตอนที่เขาคือตาลได้ก่อยกะไม่ใช่เขากังวลเนี่ยอัปละภาคาเจตนาเขาบ่ได้นะเขาได้บุญ2 ตอนแล้วคนที่ไปตักนี่ก็บ่ได้ก็ให้มันบ่ได้เกณฑ์นั่นแหละเรื่องของเรื่องที่ว่าบ่ได้นี่นะคือบ่ได้นั่นคือบ่ได้เกณฑ์น่ะเนาะอันนี้มันบ่ได้แน่นอนคือบ่ได้เกณฑ์บางทีเปิ้นว่ามันความมีหน้ามีตาเอกอยากจะให้เปิ้นฮู้จักพ้องว่าเฮาได้กินได้ตาเนี่ยประกาศชื่อออกมาเกณฑ์อันนี้มันสำคัญเหมือนกันนะอาจารย์โอ้สำคัญเหมือนสำคัญนางอย่างก็สาราสุธรรมาเนาะนั่นมีชื่อต้นวนเลยอ่ะอันพระอินทร์กาหมู่กับ33คนนี่น่ะเปิ้นแปลงศาลาแปลงสวนขุดน้ำบ่อก็ศาลาอันนี้ครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาขาดแป้นไปแผ่นที่ดินหน้าศาลาไปขอแม่เฒ่าเนี่ยก็ขอแป้นเพิ่นอย่าเอามาติดศาลานี่เพราะเซาะที่ไหนก็บ่ได้อ่ะมันวิทย์ท่านน้อยขอก็บ่ฮื้อซื้อก็บ่ขายแล้วเนี่ยจะได้บ่ไม่อย่าไปหอมโดยอย่าเอาหอมตาลแต่ว่าไม่สลักชื่อมันเด้อแต่ขอเอาชื่อใส่แต่หมู่นั้นก็จังไม่หยังเอาใส่ไปหรอใส่ไปแล้วก็เขาแปลงเขาของเขาเองเนี่ยแต่ว่าอย่างนั้นน่ะศาลาสุธรรมาไปติดอยู่บนสวรรค์เต้าห่อนมันเดียวบ่เดียวพุทธเจ้าไปเทศที่ฮืออันที่ศาลาสุธรรมาศาลาสุธรรมาต้นปริชัดครับคือต้นปริชาตินั่นน่ะครับกับที่บรรทุกกำพลศิลาอาของพระอินทร์เป็นพระองค์จะเปลี่ยนไป3 ตีครับแต่แสดงธรรม3 ตีศาลาสุธรรมาก็เป็นศาลาสุธรรมาอยู่บนสวรรค์ว่ะครับเป็นเทวสภาไปเลยครับก็ศาลาน้อยๆต้องติดป้ายรูปเนี่ยบ่ได้เพราะได้เจตนาของเปิ้นเนี่ยครับเจตนาในการหอมตาลหอมทำบุญนี่ครับแต่ถ้าคนที่ปฏิตาเนาะครับอย่างอนาถปิฎกะเปิ้นซื้อที่พระเชตวันจะแปลงวัดแล้วจะแปลงวัดเจ้าเชษบอกว่าถ้ามีปัญญาถ้าอยากแปลงก็แปลงหรอแปลงแล้วเอาคำมาปูอ่ะคำมาปูเอาปูได้ตอนแรกเอาไปได้อันบอกหมอกใส่กันไหมเนาะเปิ้นเอาแต่ปูไปกับซื้อไปปูกับซื้อไปจริงๆอ่ะโอ้ตาไผ่บัตราเนาะตาเศรษฐีอ่ะก็แปลงวัดสำเร็จเรียบร้อยตีหน้าวัดบ่ขายเหลือเอาเหลือไว้นี่หน่อยบ่ขายแล้วเนี่ยใดมันปักป้ายมันชื่อมันชื่อว่าอันพระเชตวันก็คือสวนเจ้าเชษนั่นน่ะนั่นนั่นน่ะ
อ๋อแล้วแน่นะถ้าเปิ้นก็บ่น้อยใจก็เปิ้นเป็นพระโสดาบันมันมีความน้อยใจครับโอ้วัดเฮาแปลงตึงวัดเนี่ยชื่อเฮาป้อมมีอ่ะแล้วก็อันขูดด้วยนะโกงราคาแม้หักอ่ะเอาคำมาปลูกเนี่ยโดเพราะมันใกล้เวียงใครจะมีปัญญาเอาได้เนาะโกงราคาขึ้นโกงแล้วเต็มที่อ่ะโธ่อันนี้นี่แผ่นดินทองเสร็จเรียบร้อยไปปักป้ายชื่อมันใหญ่แผ่นดินทองแต่ละนี่แล้วต้องแปลงใจยังอนาถะนี่เนาะเปิ้นก็แปลงใจละพอเปิ้นได้เป็นพระอริยเจ้าบ่ต้องแปลงใจความน้อยใจบ่มีความโกรธความเกลียดก็บ่มีแต่เปิ้นก็ยังพระสูตรก็ยังฮื้ออยู่นะเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตยังวิหารติเชตวันเนนั่นแหละชื่อเชตวันก็สะให้เหมาะแล้วก็นายอนาถาเป็นคนสร้างเนี่ยแต่ว่าชื่อนี่ก็ตีทันตนวนน่ะชื่อเชตวันเจ้าเชตเนี่ยวัดเจ้าเชตเนี่ยไม่ใช่วัดอนาถารามอ่ะใช่อนาถารามซะก็เป็นวัดเจ้าเชตอะไรอย่างถ้าเป็นศรัทธาเขาเห็นน้อยใจว่ะก็บ่ไปเข้าวัดแถมซ้ำก็ไปชอบสลุงมาได้ยังมาเข้าวันมาเด้ออันนี้กรรมผีตายว่าเนาะเพราะนั้นล่าไปเคยเป็นผู้จารคนที่2ของวัดบ้านผมนะอันเพิ่นเล่าว่าวัดใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยเพิ่นจะแปลงวิหารแต่มันมีงูล่อครับแล้วก็ไปลากกันบนดอยป่ะกันหลักไม่หลักอย่างมาแปลงคือแปะมันนักอ่ะมีงูล่อแล้วก็ช่วยกันคนในบ้านเขาช่วยกันเป็นกันน่ะเกณฑ์กันมั้ยเกณฑ์กันมาพอวันปล่อยหลวงฉลองวิหารเพิ่นจะห้ามผู้จารห้ามหรอกห้ามคนนั้นคนนี้จะลืมมันโอ้คนนั้นก็เป็นเจ้าภาพนะคนนั้นก็เป็นเจ้าภาพแล้วมันใจล่อของมันนะคนไม่คนหลวงมาแม้หักครับถ้าชื่อมันบอกเกียรติคือวัดเกียรติคือผู้จารเกียรติคือตัวหลวงไม่ใช่ล่อยางล่อวงลุงล่อเล็กเสริมมาได้ให้มันม่วนที่จริงล้อมันไม้มันก็แบบเล็กพอข้อมไปแล้วมาออกชื่อมันสักคำนั่นน่ะเกียรติคือตัวหลวงเกียรติคือผู้จารเกียรติคือวัดคือวัดเป็น10 กว่าปีโดบ่เข้าวัดเพราะมันมีชื่อบ่มีชื่อเขาเกียรตินั่นอย่างมันก็ปิดหนทางตัวเก่าเลยบ่ได้ทำบุญมาเป็น10 กว่าปีเสียเวลาไปเลยเสียเวลาไปนั่นไงแต่ที่กุศลกรรมที่พ่อคูณก็ไปเสี่ยงไปอย่างพ่ออย่างพ่อน้อยใจตัดช่องน้อยไปอย่างพ่อน้อยใจว่าเปิ้นบ่ได้ออกชื่อตัวเก่าเนาะเราญาติโยมเฮาเนี่ยจะได้ต้องแปลงใจใหญ่แหมน้อยต้องแปลงใจอย่างไหนอนาถาเนี่ยแต่เนี่ยว่าเฮาก็ได้บุญตอนนั้นแล้วมันได้ตอนที่เฮาทำแล้วนั่นแหละแต่คนเฮาบ่ได้มันติดเนาะมันติดเปิ้นว่าฆ่าไผบ่หันฟ้าดินหัวฮับหัวโอ้เทวดาจดชื่อตั้งแต่ออกบ้านแล้วลูกผู้จารย์เพิ่นก็ห้ามว่าสุวรรณรามเงินรามคำมันก็น่ากับเทวดาจดชื่อไปแล้วอย่างแต่มันบ่ได้เทวดาบ่ฮู้กรรมของพุทธองค์มีจริงอ่ะเขาต้องเชื่อในกรรมของพระองค์ที่พระองค์คนเดียวมันบ่ถึงอย่างนั้นมันบ่ออกลำโพงมันบ่ถึงแต่นากามันใหญ่พระเจ้าห้อยอิฐเหมือนกันนะอย่าเนาะเฮาก็ว่ากันไปแปลงที่ใจนะโยมเนาะเอาแถมคำถามเนื่องนี่อยู่บ้านหมอนสันกำแพงเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วมันเป็นอาทิตย์4 เพ็งเนาะอันที่4 เพ็งก็โยมก็ถามว่าไปตานขันเข้าเนี่ยก็ซะเตื้อก็คนเฒ่าอยู่คนเดียวจะด่าครัวเป็นก้อมเป็นย่อยมันก็ยุ่งยากลำบากก็เลยด่าขันก็ด่ารวมไปเหียแกงก็เอาใส่เหียหม้อบางทีก็ส้มก็เอามาให้กิโลนี่นะก็เลยตานก็เอาสวยไว้เหีย10สวยก็ตาน10 คนเฮาสวยนี่เป็นมติได้ก็ตานคนนี้แล้วเวลาเฮาตานไปแล้วเนี่ยโอ้ตานแล้วเขาจะมาลู่กันกินนี่จะได้เนี่ยธรรมะของพระองค์เป็นอัปปมาโนครับเทียบได้ยังมัชฌิยโกสิยะเศรษฐีน่ะเปิ้นแปลงอาจารย์ได้อ่านแล้วเนาะครับเอาหามร่อมเปิ้นแปลงขนมเบื้องถาดเดียวบ่ได้นะพอไปถวายพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันนะพระองค์แจกไปต้องพุทธเจ้าตั้ง 20,000 ตนศรัทธาเป็นแสนๆเท่าเหมือนเปิ้นไทยสำเนาเนาะก็บ่เสี่ยงว่านะต้องถึงเอาไปขว้างที่อันครับที่พระประตูขนมเบื้องยังมีอยู่ด้วยอย่างด้วยพุทธานุภาพขนมถาดเดียวยังแจกคนเป็นถึงวัดได้หมดครับและนี่ธรรมะของพระองค์คืออย่างทานะบารมีนับมากมายนับบ่ได้ประมาณบ่ได้ถ้าเขาเจตนาว่าให้อุทิศหรือไผ่น่ะเพราะนั้นบ่ต้องกลัวว่าธรรมะของพระองค์ว่าผลกินผลตานจะแจกไปบ่เสี่ยงอีน่ะบ่ดึงบ่เสี่ยงปะเลอะปะเตออันนั้นเป็นนามธรรมเป็นบุญไปแล้วยิ่งนักกว่านั้นอีก
ขนาดแค่วัตถุนะครับแค่วัตถุอันนายโกศิยะมัชชิยะเศรษฐีเนี่ยเอาขนมถาดเดียวได้ไปถวายทุกเจ้าถึงวัดยังมาเสี่ยงมันก็แล้วไปทานได้อย่างใดก็จื้อก็ถึงว่าคนขี้จี้แล้วไปทานนี่อย่างเรื่องมันยาวอาจารย์เล่ามาแล้วเล่ามาเจ้าดูก็เอาย่อๆเอาย่อๆหน่อยว่าอันมีปัจจัยคนหนึ่งเปิ้นได้ยินว่าเปิ้นจะกินจะทานอย่างเงี้ยมันก็ปลื้มเนาะปลื้มใจว่าก็ใครทานอย่างเปิ้นพ่องก็ใครจานกับทานคนเดียวมันก็บ่ม่วนก็ไปจวนกะใครจะหอมยังคนนั้นก็หอมนิดหอมหน่อยเนาะนั่นคนละเรื่องอันนั้นเศรษฐีหยุ่มไม่เอาคนละอย่างคนละเรื่องอ๋อเศรษฐีขี้จี้นี่เนาะอันนี้อยู่ในช่วงกรุงราชคฤห์กับเมืองนารันทาที่เป็นของขี้จี้แล้วก่อนเพื่อใครกินขนมนั่นกะที่ทอดขนมนั่นนะคนละเรื่องจะกินก็จี้กับลูกกับเมียไปทอดไก่ตอนแรกทอดเลี้ยงคนหนึ่งซอยนะคนถึงเมืองอย่างใดครับเห็นนี่กับกลัวเพื่อนได้กินแหละถ้าเขาใครอยากก็เขาจะมาขอเนาะทีแต่ทีว่าผลสุดท้ายล่ะตัดสินใจไปทอดอยู่บนปราสาทเจ็ดจันทร์ว่ะโรยขนาดนั้นนะมีตึกเจ็ดจันทร์ก่อนนะครับโอ้แล้วพระองค์อยู่พระเจตวันพระองค์แผ่ขายพระยานมาดามเจ้าแล้วเศรษฐีคนเนี้ยเข้าขายพยานพระองค์ก็บอกพระโมคคัลลานะนะไปโมคคัลลานะก็ไปก็หันเข้าใส่มาเหาะอยู่กันกลางอากาศหันซึ่งหน้าแล้วยังตานเตี้ยยังไม่เชื่อได้พอดอกขนาดเขาผ้าหอกหมอกขืบไหมเนาะโธ่ไหลกันมาถึงเมืองแล้วอันนี้เหาะอยู่อันกลางอากาศอยู่ปองเหาะก็เหาะไปกับข้าเจนปัดใส่ใจเนาะว่าเปิดโซนใจแล้วสุดท้ายตัดสินใจปราบถึง108อย่างมันตอนหลักถึงโยมไหมกะโยมว่าเพราะว่าตัวเก่าว่าถ้าแน่จริงก็แป่งควนได้กะเสียพูดแป่งควนให้มันกลมไม่ประสาทมันถึงยอมอ๋อครับถึงยอมแล้วเอาขนมเบื้องในพัดวายมันจักออกไปมันไปถึงหมู่มาหมดเลยมันจะจักขนมมันจักออกจากถาดตีกับถึงหมู่จนเฮปิเขาปังจนยอมมาเขาบอกกินมาเกินนี้อีกอะถวายให้ทุกเจ้าคนใหญ่อีกครับถ้าพระโมคคัลลานะบอกว่าอาตมามาห้าพระองค์พ่อมกับสาวกทั้งหลายรอฉันอาหารเนาะเอาไปทานให้เปิ่นปุ้นถ้าอย่าไปอย่างใดมาห่อไปจากตีนขั้นใดก็ถึงหมดแล้วจากตีนขั้นใดบ้านไปต่ำวัดหมดเลยไปต่ำวัดหมดเลย300-400 กิโลประมาณนั้นอันนี้ฤทธิ์ของอรหันตฤทธิ์อรหันตฤทธิ์ของท่านโมคคัลลานะพระองค์เตะที่ฟังคำนี้กับปิ๊กมากับกระดานใหญ่แล้วก็เนี่ยนี่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้เลยธรรมะของพระองค์เปลี่ยนแล้วยายแม่นี่เนาะจะถึงว่าเนี่ยก็เพราะธรรมะของพระองค์เป็นอัปปมาโนเทียบว่าขนมถาดเดียวบ่ได้พระองค์ยังเลี้ยงคนได้ถึงว่าอันนั้นเขาเป็นรูปธรรมนะแต่นี่เป็นนามธรรมว่าธรรมะของพระองค์เป็นอัปปมาโนนะสามารถจะกระจายไปทั่วทุกภพทุกภูมิได้หมดหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลไปได้หมดครับโอ้อันคือสบายใจต้องถึงกับขั้นแต่ว่าทานะบารมีแค่เขาสวดมนต์เนี่ยพระสูตรต่างๆของพระองค์ก็แผ่ไปได้หมดไปช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เขาทุกข์ได้ยากได้หมดครับอัปปมาโนพุทโธเขาอย่าประมาณอัปปมาโนธัมโมเนาะเอาละศรัทธาญาติโยมก็พอดีก็เวลา4 โมงพอดีอู้กันมาชั่วโมงแล้วนี่เนาะ3 คำถามก็4 โมงต่อไปนี้ก็จะได้นิมนต์อาจารย์ท่านพระครูเพิ่นได้ฉันน้ำสักกรรมแล้วก็จะได้รับสายอาตมาจะแบ่งไว้ถ้ามีคำถามก็จะรับเพียงแค่3 คำถามถ้าบ่มีคำถามก็จะรับสายหน้าไม้ไปเรื่อยๆญาติโยมโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์0998366322 0998366322จะจะโทรเข้ามาสายก่อนหน้าแต่กี้ก็ดีสายที่ช่วงสนทนาก็ดีตอนนี้เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้โทรมาแล้ว0998366322เจริญปอนครับแสครับ จากทางใดผู้บอยแห่งดงเนอร์ครับอยู่ที่ไหนฟังเดี๋ยวนี้กำลังขี่รถปิกแบนครับโอ้จะปิกบ้านฟังแล้วไปจะได้พ่อง
ครับฟังแล้วก็น้ำกำสอนนี่โอ้ดีนะเนอะครับฟังเรื่องประวัติพุทธประวัติของพุทธเจ้าเนาะมันแผ่แยนบารมีเนาะครับติดตามในรถชัดเจนดีเนาะครับชัดเจนเนอะครับแล้วแต่ว่าฟังไปถึงอำเภอจอมทองนี่ขึ้นบ่ค่อยดีนะครับอ๋อไปหายตัดใดช่วงเข้าอำเภอจอมทองพอดีครับอ๋อจอมทองเนาะก็ถ้าเป็นวันพัดไปทางดอยอินทนนท์นะครับอ๋อในรถมันต้องในรถบ่ค่อยชัดบ่ค่อยชัดนะครับถ้าเป็นฟังที่บ้านในชัดเนาะอ๋อนี่มันแน่ใจนะครับถ้าฟังที่บ้านทั้งหมดนี่แหละโมทนาเนอร์ครับเจริญพรเจริญพรแสต่อไปจากไหนบ้านมาหนองหอยครับท่านอาจารย์ว่าจะได้อ๋อวันนี้ดีใจเนาะท่านพระครูขึ้นมาเนาะชัดเจนดีเนาะครับชัดเจนดีครับฟังตลอดแต่เจ้าแล้วก็ฟังแต่เจ้าแล้วครับท่านอาจารย์ดีแล้วมาถามยังเนาะค่อยถามว่าเวลาเขาสวดมนต์หลังแผ่เมตตาตัวอย่างคล้ายๆก็ตัวเขาลอยอะครับเดี๋ยวรอฟังในวิทยุเนอะครับผมโมทนาสายต่อไปเจริญพรเจริญพรติดแล้ว0998366322เจริญพรครับโซ่สำซ้ายครับผมโซ่หยักเนอแล้วอันนี้เปิ้นเรียกว่าบริบทของสังคมในหมู่บ้านเฮามันต้องมีบางทีเฮาตานวัดใต้วัดเหนือเฮาผมจะถามกันเนาะตัวเจ้าได้อานิสงส์ยังได้กฐินปีนี้ได้ผ้าครบกอเนี่ยไปถามว่ายอดตื้ออย่ามันเป็นอีหรอบางทียังตานพวกกับประกาศยอดนั่นนะบางทีตานพวกกับประกาศยอดอะไรเอาแถมคำถามนึงอันนี้เรื่องแผ่เมตตาอันนี้บ่ผ่านด้วยมาข้ามเด้อเนาะอันนี้มนต่อนี่บ่ขึ้นบ่จาเนาะเขาต้องรู้ว่าเจตนาของการตาไม่ใช่เจตนาผลของการตานเนี่ยเขาจะไปทางใดอีกอ่ะครับไปเรื่อยๆวิทยุออกอยู่เนาะครับตาลเดี๋ยวโอ้แล้วมันไปนะเดี๋ยวเนาะมันจะได้ตามได้ผลของตาลเป็นยังไงผลของตาลแล้วเขาจะเอาอันนี้ส่งอย่างนี้กันสูงสุดครับเรียกว่าปริจาคะครับตาลเพื่อขัดเกลากิเลสถ้าคนไหนมีเจตนาตาลว่าเพื่อจะขัดเกลากิเลสนั่นแหละครับขัดเกลาความโลภความโกรธความหลงออกจากจิตจากใจถือว่าการเป็นการตานะชื่อว่าตานะบารมีครับการสร้างตาลเป็นปริจาคะสูงสุดทัดลงมาหน่อยถ้าเขามีใจถึงก็ขั้นจะขัดเกลาเขายังยุ่งอยู่กับโลกเนี่ยยังฮักครอบฮักครัวฮักปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องเขาขึ้นตื่นถึงเขาก็ตาลแบบจ้างเจตนาว่าเป็นปฏิการะแล้วลึกถึงคุณของบรรพบุรุษนึกถึงคุณของเขาแล้วลดลงมาอีกตาลเพื่ออนุเคราะห์เขานึกถึงคนหลายอย่างเจ้าว่าหมู่ออฟโรดครับหรือหมู่พวกส่งเคราะห์การบริจาคยังมือนี่นะพวกมูลนิธิต่างๆหมู่เก็บศพหมู่อย่างนี้เนี่ยครับนี่เขาประคำนึกถึงร้อนเขาคำนึกถึงคนหมู่หลายพวกหมู่จิตอาสานะครับไปตานวัดตานวาแล้วเอาเขาไปครับไปตังเฮียนก็ขึ้นดอยพวกกันเนี่ยหมู่เนี่ยหมู่จิตอาสานี่แบบอนุเคราะห์แบบสงเคราะห์ถ้าอนุเคราะห์นี่คนดอยกว่าคนที่ต่ำกว่าเขาถ้าเรื่องไปกินประทานอย่างอื่นโมโหไม่ชอบจะหันละเอ็กละอ้อนหรือคนที่ทุกที่อย่างชอบนะให้ตั้งเจตนาว่าให้เอาอันใดครับให้ตามแบบไหนแล้วปนกันก็ไม่ได้นะอันอย่างไปเป็นอย่างไปอย่าโมกพวกจิตอาสาแต่ว่ามันเหมามันต้องไปแบบลุยๆครับผ่านไปเนาะโยมก็ถามเหมือนกันแผ่เมตตาผมก็ว่ารออาจารย์ธรรมครูสุเมธธรรมเสวีเปิ้นมาก่อนเรื่องการแผ่เมตตาโยมถามเรื่องแผ่เมตตาแบบอัปปมัญญาอีกเหรออัปปมัญญามันแผ่จะได้อัปปมัญญานี่การแผ่เมตตาเนี่ยเบื้องต
ต่ำที่สุดเพื่อว่าจิตของเขามันมีอยู่แล้วจิตที่เป็นกุศลจิตที่อ่อนน้อมจิตที่เกื้อกูลเนี่ยมันมีอยู่โดยสัญชาตญาณของสัตว์ทั้งหลายมันมีอยู่แล้วอันที่หนึ่งนี่นะต่ำสุดเกิดมาคนเขามันมีจิตเมตตาอยู่แล้วตามธรรมชาติจิตที่เกื้อกูลจิตที่อินดูเขาอะจิตที่มันหันคนอื่นสุขแล้วมันม่วนเนี่ยอันนี้มันมีอยู่แล้วแต่ถ้าเขาอยากจะเลื่อนจากจิตธรรมดาที่เป็นปกติของคนทั้งหลายนะครับเป็นวิสัยของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเขาเลื่อนคือเป็นผู้ใหญ่ยกขึ้นมาเป็นธรรมของผู้ใหญ่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเพิ่มมา3 ข้อครับถ้าคนไหนมี3 ข้อนี่เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่โดยคุณธรรมครับตัวเองอย่างอายุน้อยอายุนักบอกว่าเกี่ยวกัน ถ้ามีคุณธรรม4 ข้อขึ้นมาครับมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอันนี้เมตตากูอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับกลุ่มนี้แล้วเรียกว่าธรรมของผู้ใหญ่พอธรรมของผู้ใหญ่มีนักอยากจะเลื่อนครับอยากจะเลื่อนก็เอาเมตตานี่มาแผ่เอามาแผ่เอามาเป็นกรรมก่อนครับมันมีเวลาอภยาอานิคาสุขีอัตนามี4นะครับ4นี่ก็แผ่เอาไปปิด12จำพวกแยกไปสัตตาสเปปานาสเปปุดาเป็น12จำพวกแล้วคูณ4ก็เป็น48ข้อลา48ตัวเอา48ยกไว้ข้างก่อนครับเรา48นำไปแผ่ไป10ทิศนั่นแวดมนต์ได้480โด480บวกกัน48ก่อน528ข้อท่องก็เป็นบัญญัติไปก่อนเมื่อท่องเป็นบัญญัตินักเข้าในจิตมันคุ้นครับคุ้นเคยละคุ้นเคยกันนี้สมาธิมันจะเกิดถ้าสมาธิมันจะเกิดครั้งนี้พอเขาแผ่มันเป็นบัญญัติแล้วหรอกปุ๊บไม่ออกจากตัวเขาคืบหนึ่งครับแล้วก็ต้องอนุโลมปฏิโลมนะยับกะเข้าออกเข้ามาเรียกว่าปฏิโลมออกไปว่าอนุโลมพอเข้ามามาหาตัวเขาอันนี้ไม่ใช่ขึ้นเองเอาเองนะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับคราวนี้ออกไปส่องแล้วเข้ามาออกไปวางเข้ามาออกไปทั่วห้องเข้ามาออกไปหมู่บ้านเข้ามาครับออกไปอำเภอเข้ามาออกไปจังหวัดเข้ามาออกประเทศเข้ามากว้างขึ้นจนไปทั่วโลกทั่วจักรวาลอันนี้กลายเป็นอัปปมัญญาของเมตตาอัปปมัญญานักขึ้นเป็นเจโตวิมุตติญาเป็นอรหันตาเจ้าตั้งหลายประเภทคิปปะปิญญาเลยเป็นแพรนี่นะแต่เขาต้องตัวเก่าเขาก่อนกันเขาต้องเอาตัวเก่าก่อนกันเอาตัวเก่าก่อนกันที่เขาย้อนเข้ามานะคือตัวเก่าชาติเข้าไปดิดออกไปชาติเข้ามากับดิดออกไปนี่เรียกว่าอนุโลมปฏิโลมครับนี่คือรักแผ่เมตตาแต่ว่าข้อปีกย่อยก็มีมากมายแล้วแต่อาจารย์ครับและอาจารย์แต่ละอาจารย์ที่ประจักษ์ได้จากครูบาอาจารย์สืบทอดมากันอย่างไรแล้วแต่สำนักแห่งกรรมบทแผ่เมตตาหน้า31ไปเปิดแล้วเนาะเมตตาเจโตวิมุตติยะถ้าคนไหนได้แผ่เมตตาครับเป็นกรรมฐานเบื้องต้นหน้า31ของหนังสือสวดมนต์พิธีเล่มเหลืองของวัดอรุณของสมุเอี่ยมสมุเอี่ยมวรรคที่2ขึ้นไปนะครับเบื้องต้นเอวเมสุตังวัดโอรสารามกะเพราะว่าวัดอรุณราชวรารามครับหลวงพ่อเพิ่นยกเมตตาสูตรมาถ้าคนไหนได้สำเร็จเพราะเมตตาเนี่ยเริ่มต้นจากสมถกรรมฐานของเมตตาสมถกรรมฐานโดยอาศัยพรหมวิหารเลื่อนขึ้นสูงสุดถึงกับขั้นเจโตวิมุตติญาณครับอ้าวโล่งใจสว่างใจเนาะเราจะถึงระดับใดก็นั่นน่ะเฮาก็เอาเนี่ยก็สัพเพสัตตาอันนี้โดยวิสัยของสัตว์โลกนี่มีอยู่แล้วเขาจะเลื่อนขึ้นเป็นผู้ใหญ่เลยกันยกระดับขึ้นมาแทนถ้าเป็นผู้ใหญ่ได้ย่อมพอเอามาเป็นสมาธิเอามาท่องครับท่องเป็นบริกรรมภาวนาไปก่อนครับจะขึ้นมาเกิดหรือมันมีมันไม่ใช่มันต้องฝึกก่อนในบทแผ่เมตตาไปบอกว่าพระหูลีลิกตายะแปลว่าทำขึ้นนักทำใจอันนี้เป็นข้อหลักเลยทำไปเลยยานีกตายะเหมือนกับคนขับรถยนต์คล่องแล้วเนาะมันต้องก้มพอเกียร์แล้วหรอกอันมือตีนไปอัตโนมัติเลยไปอัตโนมัติอันนั้นคล่องเหมือนกับคนขับยานครับสำคัญที่ว่าพระหูลีลิกตายะต้องทำขึ้นนักต้องมีลูกฟุกเด็ดขาดครับโอ้ต้องทำตัวต้องทำเอาสัมภเวสีหลังมอคำว่าสัมภเวสีนี่มันจะได้แล้วก็เขาจะได้เขาจะโพดเขาจะได้เนี่ยมันสัมภเวสีคืออย่างพูดถึงเรื่องภพภูมิก่อนสัมภเวสีนี่อยู่ในภูมิใดอันนี้แยกออกมาจากภพภูมิหนึ่งครับคือว่าภพภูมิมี31จั่นจั่นตามสูตรคือมรหกคือคนทำบาปทำกรรมดังนั้นไอ้คนที่โลภที่ดินวัดอย่างเงี้ยอันเนี้ยอันนี้จะลงนี่เลยเอา
อันอย่างก็แก้ไปได้เพราะหลบเอาของสงฆ์เอาอันนี้เลยหยาดน้ำไปแล้วอันนี้ผมไม่ใช่ว่าเองนะนั่นไปดูเปรตวัตถุพระโมคคัลลาชัดเจนพระโมคคัลลาไปถามมาแล้วไปเนี่ยอย่างถึงมาอยู่ตอนนี้ไปแบกแผ่นดินหล่นขึ้นหล่นล่องแผ่นดินก็เป็นไฟแล้วนะเพราะผมเอาที่ดินวัดไปดูเปรตวัตถุสมัยเดี๋ยวไปแจ้งกันเนอะแม่นมันเลยไอ้ยาชี้แล้วชี้แล้วอันนี้ไปดูเปรตวัตถุอันนี้ตั้งคัมภีร์โดยเฉพาะเลยจากนรกเลื่อนขึ้นมาแถมเป็นเพศก็อยู่จันนรกแล้วโป้นจากพวกภูมินรกมาขึ้นมาเป็นเพศมาใจกรรมให้จันเพศเดี๋ยวว่าเพศไปอยู่มนรกบนใจกันเอาไปแจ้คนละภพภูมิกันเดี๋ยวว่าอย่างที่เขาท่องกันเนี่ยเป็นพันธมาลัยเอาไปแจ้คนละภพละภูมิแต่เขาโป้นมาแล้วแต่กรรมยังไม่เสี่ยงเด้อยกขึ้นมาโป้นจากเพศจากผีมาก็มาเป็นอสุรกายครับมันมีที่เพิ่งอดยากกันเนี่ยครับตายจากเดรัจฉานต้องตายกันนะมาเป็นจัดเดรัจฉานทั้งหลายเป็นงัวเป็นควายเป็นหมูเป็นหมาคือเพิ่นได้คำได้เขครับอดใจกรรมแฮมจ้ำกรรม500เสี่ยงจัดนั่นแต่ครั้นี้เขามีจิตใจเป็นกุศลแล้วเลื่อนขึ้นมาเป็นมนุษย์บางทีเขามาพอเดรัจฉานบางพวกบางตัวมันใจมันดีนะเนาะยังมาบางตัวพัฒนาตัวเองเนาะมันพัฒนาตัวเองมันเฮียนหู้อันนี้แสดงว่าใจตัวมันเป็นมาแต่ใจไม่ใจมันยกขึ้นมาบางตัวยังยอมถามมันไปกินน้ำยาไหนเปิ้นยาน้ำแต่มันกินน้ำยาเปิ้นไปกินไปทานอย่างที่ไหนไปอย่างค้นเหมือนกันตัวไปค้นในใจเป็นหลายอย่างนะใจเป็นเนื้อฉันก็มีใจพูดว่าใจเป็นหมูเป็นมาก็ไหมใจเป็นงูเป็นควายอย่างที่ข่าวออกไปบุ๊บแม่ฆ่าแม่อันนี้ไปใจไปใจเดรัจฉานใจเป็นมโนหกเป็นมโนหกไปเลยไปโลภที่ดินบนเด็กเกี้ยเดี๋ยวเขาจะอธิบายเขาโลภบัดพ่วงกันไปเลยพ่วงเลยบอกพ่วงคำถามที่เป็นโลภที่ดินนะอันนี้อยู่สันทรายเหมือนกันเชียงใหม่เพราะว่าป่ออนุญาตแล้วปงปันเนี่ยปงปันด้วยตัวเองก็รับรู้แล้วแสดงว่าโลภส่งก็อนุโมทนาแล้วโลภเอาของส่งตกมาโลนมามันแปลงไงมันหม้อที่ดินเนี่ยมันเป็นแผ่นดินทองก็มันเกิดจากความโลภมันเนี่ยแล้วผมบอกฮือเลยท่านใครได้ก็มาซื้อเอาแหละก็เป็นตั้งตู้หลวงกับกรรมการมาได้บกพร่องไปบกพร่องเรื่องการเซ็นโอ้มันก็น่าจะแล้วฮะนะกาก็เปิดดานแล้วนะก็เชื่อใจกันนะก็แปลงกำแปลงแล้วนะก็เชื่อใจก็วางใจเสนาสนะก็ลงไว้หมดแล้วนะก็ต้องตู้ลุงก็ต้องเลือกกับแปลงแล้วเนี่ยจะได้จำเป็นต้องคืนก็ใบชนดเป็นของป่อข้าตู้ลุงก็มีพยานหลักฐานอย่างมากนี่ตกคืนแล้วนี่ตกคืนแล้วก็คืนแต่เลยพ่อยอมเพิ่งวาดไปแล้วหยาดน้ำไปแล้วหยาดน้ำหมายตาไปแล้วอันนี้เพราะว่าตัวไปค้นแต่ใจตกภพภูมิที่ต่ำแล้วมันจะแจ้งกันนะมันเป็นในตำราที่พระโมคคัลลานะเป็นไปถามมาแล้วครับอันนี้เขาประเมินจากที่โยมแต่ว่าพฤติกรรมอย่างไรผมเอาบอกนะเอาบอกวันนี้โยมไม่จะใส่ไล่กันก็ได้บอกโหอย่างเขาบอกโหแต่โยมเปิ้นเล่ามาอย่างนี้เขาก็ตอบตามที่โยมเล่ามาอย่างนี้แต่ว่าเรื่องจริงแต่เขาก็บ่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นแต่เขาปูไปตามเนื้อผ้านี้ตามเนื้อผ้าที่โยมเปิ้นเล่ามาอย่างนี้เขาก็บอกโหที่อาจจะที่นั้นอาจจะลูกคนอาจจะบ่ได้ปงปันแต่เนาะเพิ่นยังมีสิทธิ์อยู่ก็ได้เขาก็บ่ฮู้เนาะแล้วคนเหมือนกันนะใจเป็นเทวดาก็มีนะมันอย่างไรก็ห้ามมีความละอายบาปเก่งกลัวบาปบากล้าทำบาปแล้วก็มีศีลมีทานอยู่ตลอดเข้าวัดเข้าวาเป็นคนธรรมะธรรมโมตัวเป็นคนใจเป็นเทวดาไปแล้วน่าใครได้ตีนี่เอาข้าเจ้าจะทานนะอันนี้เพิ่นอย่าแปลงวัดเอาโยกขึ้นเลยเนี่ยอันอบตกันอย่างเปิ้นจะขยายที่เอาเลยขอสัก50 เซนนะข้างละเม็ดนะอีน่ะ